จงพัฒนาตัวเองตั้งแต่ตอนนี้ชีวิตของคุณจะเต็มไปด้วยสีสันคุณจะได้สิ่งต่างๆมากมายผู้คนจะรักคุณมากขึ้นคุณจะมีความสุขมากขึ้นฐานะของคุณก็จะดีขึ้นยิ่งคุณมีทักษะเหล่านี้มากเท่าไรชีวิตคุณก็จะยิ่งมีในสิ่งที่คุณต้องการมากขึ้นเท่านั้น เมื่อคุณเข้าใจกฎเหล่านี้อย่างลึกซึ้งแล้วนำมาฝึกฝนมันจะทำให้สิ่งเหล่านี้กลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตคุณจงฟังมากกว่าหนึ่งครั้งหลังจากที่คุณฟังจบให้คุณฟังอีกครั้งเวลาที่คุณว่างเปิดฟังบ่อยๆแล้วก็ฝึกฝนบ่อยๆพยายามใช้กฎและคำแนะนำเหล่านี้จนกลายเป็นนิสัยจากนั้น คุณก็แค่รอดูปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณนักจิตวิทยาชื่อดังระดับโลกเดลคาร์เนกีได้รวบรวมแนวคิดและประสบการณ์ที่สำคัญที่สุดที่จะช่วยทำให้คุณมีทักษะที่ดีขึ้นในการสื่อสารกับผู้อื่นไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงานออฟฟิศธรรมดาเป็นนักธุรกิจอายุน้อยเป็นแม่บ้านเป็นนักเรียน หรือเป็นใครก็ตาม หากคุณรู้เคล็ดลับเหล่านี้ มันจะทำให้คุณเป็นคนเหนือคน มันจะทำให้คุณสามารถสร้างปาฏิหาริย์ขึ้นมาได้ มันจะช่วยทำให้คุณสามารถแก้ปัญหาในการสร้างความสัมพันธ์กับคนอื่นได้ทำให้คุณโน้มน้าวใจคนอื่นได้ คุณจะมีมุมมองใหม่ๆ มีเส้นทางใหม่ คุณจะเป็นที่รักของคนอื่นๆมากขึ้น คุณจะสร้างมิตรภาพครั้งใหม่ได้ดีขึ้น คุณจะประสบความสำเร็จและร่ำรวยมากขึ้น คนอื่นๆจะยอมรับในตัวคุณมากขึ้น และคุณจะสามารถควบคุมทุกอย่างได้ หนังสือดีเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ในวันนี้มีชื่อว่าจุดอ่อนจุดแข็งของมนุษย์จากเดลคาร์เนกีเขาเป็นนักจิตวิทยาชื่อดังและเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ เขาเป็นนักจิตวิทยาที่เก่งมากๆคนหนึ่งที่สามารถทำให้ทุกคนดึงเอาความชื่นชอบและความหลงใหลของตัวเองออกมาใช้จนทำให้ประสบความสำเร็จในชีวิตได้ถ้าในชีวิตของคุณเคยเจอปัญหาที่ทำให้รู้สึกแย่รู้สึกหดหู่รู้สึกเป็นกังวลและดูเหมือนจะหาทางออกไม่ได้หนังสือเล่มนี้จะช่วยคุณ จุดแข็งของมนุษย์คือการขจัดปัญหาและแก้ปัญหา คนที่มีทัศนคติที่ดี คนที่มีความคิดบวก จะสามารถยอมรับการเปลี่ยนแปลง สามารถแก้ไขปัญหาทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง มันจึงทำให้มนุษย์มีชีวิตอิสระเสรี มีชีวิตเป็นของตัวเองและมีความสุขได้ จุดอ่อนของมนุษย์คือความปรารถนา คือความอยากจะมีและอยากจะได้ อยากเป็นที่รัก อยากเป็นคนสำคัญ คนที่สามารถให้สิ่งเหล่านี้กับคนอื่นได้ จะเป็นคนเหนือคนและจะควบคุมคนอื่นได้4บทเรียนที่จะทำให้คุณเป็นคนเหนือคนได้มีดังนี้ บทเรียนที่1ทักษะพื้นฐานในการปฏิบัติตัวต่อผู้อื่น ถ้าคุณอยากได้น้ำผึ้งอย่าตีรังผึ้งการวิจารณ์คนอื่นจะทำให้คนถูกวิจารณ์ปิดกั้นและปกป้องตัวเองมากขึ้น และจะทำให้พวกเขาพยายามที่จะหาเหตุผลมาอธิบาย พวกเขาจะคิดว่าทุกคนเป็นคนไม่ดี การวิจารณ์เป็นสิ่งที่อันตราย มันเป็นการทำลายความเคารพในตัวพวกเขา และมันจะทำให้พวกเขาต่อสู้กลับ มันเป็นแบบนี้เสมอ เวลาที่มนุษย์เราทำอะไรผิด พวกเขามักจะชอบต่อว่าคนอื่น และไม่เคยมองมาที่ตัวเอง สิ่งนี้คือความเป็นมนุษย์ คือความเป็นมนุษย์ที่ทุกคนมีเหมือนกัน ดังนั้นอย่าไปต่อว่าใคร ก่อนจะต่อว่าใครจงคิดก่อนว่า ถ้าเราเป็นพวกเขาและอยู่ในสถานการณ์แบบนั้น เราจะทำแบบเดียวกันกับพวกเขาหรือเปล่า จงจำเอาไว้ว่า เวลาที่คุณจะต่อว่าใครสักคน อย่าลืมว่าคำวิจารณ์ของเราก็เหมือนกับนกพิราบบ้าน เพราะสุดท้ายพวกมันก็จะกลับมาหาเรา การวิจารณ์จะเป็นจุดเริ่มต้นของชนวนที่สามารถทำให้ระเบิดได้
และมันจะทำให้คุณตายในที่สุดพวกคนโง่จะเอาแต่ต่อว่าแล้วก็บ่นด่าคนอื่นแต่คนที่ดีจะสามารถควบคุมตัวเองได้เรียนรู้ที่จะให้อภัยคนอื่นและเข้าใจคนอื่นได้คนฉลาดจะรู้จักพูดแต่สิ่งดีๆของคนอื่นอยู่เสมอจุดอ่อนที่สำคัญของมนุษย์ที่มีแรงกระตุ้นที่สูงที่สุดคือการได้เป็นคนสำคัญที่สุดสำหรับคนอื่นทุกคนอยากได้คำชื่นชมทุกคนอยากได้รับการยอมรับจากคนอื่นถ้าคุณสามารถมอบมันให้กับพวกเขาได้คุณก็จะสามารถควบคุมพวกเขาได้คนส่วนใหญ่ 95% จะคิดถึงแต่ตัวเองสิ่งที่คุณควรจะทำตอนนี้คือหยุดคิดถึงแต่เรื่องของตัวเองก่อนแล้วพยายามคิดถึงข้อดีของคนอื่นจากนั้นก็ชื่นชมพวกเขาด้วยความจริงใจอย่าคิดถึงแต่สิ่งที่ตัวเองต้องการเท่านั้นลองพยายามมองหาข้อดีของคนอื่นจากนั้นก็ชื่นชมพวกเขาให้กำลังใจพวกเขาอย่างจริงใจหลายปีผ่านไปคุณอาจจะลืมในสิ่งที่คุณพูดชื่นชมพวกเขาแต่ทว่าสำหรับคนที่ได้ฟังคำชื่นชมนั้นจะจดจำมันไปทั้งชีวิตคนที่รู้จักคิดเพื่อคนอื่นจะไม่จำเป็นต้องกังวลถึงอนาคตของตัวเองเพราะเคล็ดลับของความสำเร็จคือคุณจะต้องรู้ว่าคนอื่นต้องการอะไรคุณจะต้องรู้ว่ามุมมองของเขาเป็นอย่างไรและสามารถมองเห็นได้จากตำแหน่งของพวกเขามันเป็นอะไรที่ง่ายมากๆและทุกคนก็สามารถเรียนรู้ได้แต่90%ของทุกคนในโลกนี้ไม่สามารถคิดแทนคนอื่นได้เพราะพวกเขาเอาแต่อยากได้จากคนอื่นเพราะพวกเขาเป็นคนที่เห็นแก่ตัวถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จคุณต้องช่วยเหลือคนอื่นการคิดเพื่อคนอื่นจะทำให้คุณประสบความสำเร็จถ้าคุณไม่ต้องการให้ลูกคุณสูบบุหรี่คุณไม่จำเป็นต้องทะเลาะกับพวกเขาหรือบังคับเขาแค่คุณบอกกับพวกเขาว่าการสูบบุหรี่อาจจะทำให้เขาไม่สามารถเข้าร่วมกับทีมเบสบอลที่เขาชื่นชอบได้ทำให้เขาไม่สามารถชนะการวิ่ง100เมตรได้หรือการสูบบุหรี่เป็นอันตรายต่อทุกคนที่เขารักวิธีที่ดีที่สุดในการโน้มน้าวคนอื่นคือทำให้พวกเขารู้สึกต้องการทำในสิ่งที่คุณแนะนำคุณต้องไม่พูดถึงสิ่งที่ตัวเองต้องการแต่ให้คุณพูดถึงสิ่งที่พวกเขาต้องการการรู้จักคิดแทนคนอื่นมันจะทำให้คุณรู้ว่าพวกเขารู้สึกและต้องการอะไรคนที่ไม่รู้จักเห็นอกเห็นใจคนอื่นไม่เคยใส่ใจคนอื่นชีวิตจะต้องพบกับปัญหาใหญ่คุณควรรู้เอาไว้ว่าการใส่ใจคนอื่นอย่างจริงใจจะทำให้คุณสร้างมิตรภาพที่ดีและมีเพื่อนแท้ได้บทเรียนที่2 6วิธีที่จะทำให้คนอื่นชื่นชอบคุณถ้าคุณอยากเป็นที่รักของคนอื่นกฎข้อแรกที่คุณต้องมีคือใส่ใจคนอื่นอย่างจริงใจจงรักษาจิตใจของตนเองให้ดีอยู่เสมอจงกล้าหาญจริงใจและมองโลกในแง่ดีการมีจิตใจที่ดีจะช่วยให้คุณเป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์มนุษย์เราสร้างวัฒนธรรมขึ้นมาจากความฝันของพวกเราเองทั้งนั้น ถ้าคุณภาวนาอย่างตั้งใจความฝันของคุณจะกลายเป็นจริงจงมีความสุขเข้าไว้และจงยิ้มให้คนอื่นอยู่เสมอเพราะการกระทำสำคัญกว่าคำพูดความหมายของรอยยิ้มบนใบหน้าของคุณนั้นมันจะบ่งบอกคนที่เห็นรอยยิ้มของคุณว่าคุณชอบเขาเขาทำให้คุณมีความสุขและคุณดีใจที่ได้พบเขา แต่ทว่าถ้ารอยยิ้มของคุณไม่จริงใจมันจะเกิดอะไรขึ้นรอยยิ้มไม่สามารถโกหกได้ไม่มีใครต้องการรอยยิ้มเสแสร้งรอยยิ้มที่จริงใจเท่านั้นที่มีคุณค่าต่อความรู้สึกถ้าคุณอยากให้คนอื่นชื่นชอบคุณจงยิ้มอย่างจริงใจและยิ้มจากหัวใจของคุณรอยยิ้มสามารถทำให้คนในครอบครัวมีความสุข และยังสามารถช่วยให้เราทำธุรกิจได้ มันสร้างความเชื่อใจ สร้างมิตรภาพ มันดีกว่าคำพูดสวยหรูหลายเท่า มันคือสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าได้พักผ่อน
ในเวลาที่คุณเหนื่อยล้ามันช่วยให้แสงสว่างในเวลาที่คุณหลงทางมันก็จะเป็นเหมือนเวทมนต์คุณไม่สามารถใช้เงินซื้อรอยยิ้มที่จริงใจได้ไม่สามารถหยิบยืมจากคนอื่นได้และไม่สามารถขโมยมันจากคนอื่นได้เช่นกันในวันที่คุณยุ่งและเหนื่อยล้ามากเกินไปแค่คุณยิ้มคุณก็จะกลายเป็นที่รักของคนอื่นๆได้ ดังนั้นถ้าคุณอยากให้คนอื่นชื่นชอบคุณถ้าคุณอยากเป็นที่รักของคนอื่นกฎข้อที่สองคือจงยิ้มและยิ้มอย่างจริงใจเดลคาร์เนกีมีศิลปะในการเป็นผู้นำที่ดีเขามีพรสวรรค์ตั้งแต่ยังเด็กตอนที่เขาอายุ10ขวบเขาค้นพบว่าทุกคนให้ความสำคัญกับชื่อของตัวเอง มีคนมากมายที่พยายามหาเหตุผลให้ตัวเองเวลาจำชื่อคนอื่นไม่ได้แท้จริงแล้วพวกเขาแค่ไม่อยากเสียเวลาไปจำแค่นั้นเองการที่เราจะเป็นคนที่ดูสุภาพได้นั้นเกิดจากการเสียสละเล็กๆน้อยๆการจำชื่อของคนอื่นอาจจะทำให้คุณเสียเวลาแต่มันเป็นสิ่งสำคัญมากๆสำหรับการทำธุรกิจและการเข้าสังคม วิธีที่ง่ายที่สุดในการทำให้คนอื่นรู้สึกดีกับคุณคือการจำชื่อของทุกคนให้ได้เพราะมันจะทำให้พวกเขารู้สึกว่าเขามีความสำคัญดังนั้นถ้าคุณอยากให้คนอื่นชื่นชอบคุณถ้าคุณอยากเป็นที่รักของคนอื่นกฎข้อที่3คือจงจำชื่อของทุกคนที่คุณเคยคุยด้วยให้ได้บางครั้ง การรับฟังคนอื่นก็เป็นวิธีที่ดีที่สุดในการให้ความเคารพพวกเขา ถ้าคุณไม่อยากถูกหัวเราะเยาะไม่อยากให้ใครไปจากคุณหรือดูถูกคุณ คุณก็ควรเป็นผู้ฟังที่ดี เวลาที่คนอื่นคุยกันอยู่ คุณอาจรู้สึกว่าคุณมีความรู้มากกว่าพวกเขาในบางครั้ง แต่ทว่าผู้คนที่คุณคุยด้วยนั้น จะให้ความสนใจในสิ่งที่เขาเป็นมากกว่าสิ่งที่คุณเป็น ถ้าคุณอยากเป็นที่รักของคนอื่น คุณต้องเรียนรู้ที่จะรับฟังคนอื่น คุณจะต้องให้ความสนใจกับพวกเขาก่อน คุณจะต้องตั้งคำถามในสิ่งที่พวกเขาชื่นชอบและอยากจะตอบ คุณจะต้องเชียร์ให้พวกเขาพูดในสิ่งที่พวกเขาอยากจะพูด เพราะเคล็ดลับที่สำคัญในการทำธุรกิจคือตั้งใจฟังคนคนหนึ่งพูดอย่างจริงใจ ดังนั้นถ้าคุณอยากเป็นที่รักของคนอื่นกฎข้อที่4คือเป็นผู้ฟังที่ดีบทสนทนาที่จะเป็นความทรงจำไม่มีวันลืมคือบทสนทนาที่คุณให้คนที่คุณคุยด้วยได้พูดถึงสิ่งที่พวกเขามีความรู้เกี่ยวกับมันเป็นอย่างดี คุณต้องรู้ว่าสิ่งที่พวกเขาสนใจคืออะไร เพื่อจะได้เตรียมตัวเตรียมหัวข้อเอาไว้สำหรับคุยกับพวกเขา ถ้าคุณอยากเป็นที่ชื่นชอบของคนอื่นมากพอจนทำให้พวกเขาช่วยเหลือคุณได้กฎข้อที่5คือเวลาคุยกับใครต้องให้เขาได้พูดในสิ่งที่พวกเขาสนใจ ถ้าคุณเริ่มต้นได้ด้วยการหาจุดเด่นของคนอื่น มันจะทำให้คุณรู้ว่าพวกเขามีจุดเด่นอะไร จากนั้นคุณก็แค่ชื่นชมพวกเขาจากใจจริง คุณจะต้องทำให้พวกเขารู้สึกว่าพวกเขาเป็นคนสำคัญ คนเราคาดหวังจะให้คนอื่นๆรอบตัวให้การยอมรับ คนเราอยากที่จะให้ตัวเองเป็นที่สนใจของคนอื่น ไม่มีใครต้องการให้คนอื่นมาเสแสร้งทุกคนต้องการให้คนอื่นมีความจริงใจกับตัวเองทั้งนั้น คนเราทุกคนต่างก็คาดหวังว่าจะมีเพื่อนที่จริงใจ มีเพื่อนแท้ที่รักและปรารถนาดีต่อกันจริงๆ ดังนั้นสิ่งที่คนเราทุกคนต้องการจากคนอื่นก็ต้องรู้จักที่จะมอบให้คนอื่นด้วย ถ้าจะถามว่าจะต้องทำเมื่อไหร่และทำที่ไหนคำตอบก็คือทำได้ทุกที่ทุกเวลา ถ้าคุณอยากทำให้คนอื่นจดจำคุณได้ คุณจะต้องทำให้พวกเขารู้สึกว่าพวกเขามีความสำคัญกับคุณ และรู้สึกได้ว่าคุณมีความจริงใจให้กับพวกเขา ถ้าคุณอยากมีชีวิตที่มีความสุข ก็อย่าต่อว่าใครมากเกินไป ในทางกลับกัน
คุณควรจะชื่นชมคนอื่นด้วยความจริงใจถ้าอยากเป็นที่ชื่นชอบของคนอื่นจนชนะใจพวกเขาได้กฎข้อที่6คือทำให้พวกเขารู้สึกว่าพวกเขาเป็นคนสำคัญสำหรับคุณบทเรียนที่3วิธีที่จะทำให้คนอื่นเห็นด้วยกับคุณไม่สามารถเอาชนะคนอื่นได้ด้วยการโต้เถียงเพราะเวลาที่คุณโต้เถียงกับใครสักคนคุณจะไม่ได้อะไรเลยไม่ว่าคุณจะชนะหรือแพ้ทั้งสองฝั่งก็จะยืนหยัดอยู่ในจุดยืนของตัวเองมากขึ้นกว่าเดิมลองเปรียบเทียบดูว่าคุณอยากจะเถียงชนะหรือว่าอยากทำให้คนอื่นรู้สึกดีกับคุณในพระพุทธศาสนาของเราบอกว่าความเกลียดจะทำให้คุณพ่ายแพ้ความรักเท่านั้นที่จะยับยั้งความเกลียดชังได้ลินคอล์นบอกว่าถ้าคุณอยากได้อะไรที่ยิ่งใหญ่คุณต้องเลิกใส่ใจสิ่งเล็กๆน้อยๆการโต้เถียงกับคนอื่นมันเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆแต่มันจะทำให้คุณสูญเสียการควบคุมตัวเองไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณควรจะรู้จักถ่อมตัวกับคนอื่นก่อนเสมอการหลีกเลี่ยงการโต้เถียงคือทางเลือกเดียวที่จะทำให้คุณได้รับชัยชนะอย่างยิ่งใหญ่ที่สุดไม่มีใครชอบให้คนอื่นมาชี้ข้อผิดพลาดของตัวเองหากมีใครมาต่อว่าหรือบอกว่าความคิดของเราผิดเราจะหาเหตุผลเพื่อปกป้องความคิดของเราเสมอเราจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อปกป้องตัวเองยิ่งมีใครพยายามกดดันเราก็จะยิ่งไม่ยอมรับคุณต้องรู้วิธีในการจัดการกับคนอื่นและกับตัวเองวิธีในการจัดการกับตัวเองข้อแรกคือต้องไม่โต้เถียงเวลาที่คนอื่นมาชี้ข้อผิดพลาดของคุณต้องถ่อมตัวเวลาที่แสดงความคิดเห็นของตัวเองหากคุณทำได้การเปลี่ยนแปลงนี้จะทำให้คุณมีทักษะในการสื่อสารมันจะทำให้คุณให้ความเคารพความคิดเห็นของคนอื่นและมันจะทำให้คุณไม่ต่อว่าคนอื่นการไม่ต่อว่าคนอื่นการไม่ทำให้คนอื่นโกรธการไม่ทะเลาะกับคนอื่นและการให้ความเคารพคนอื่นนั้นเป็นทักษะสำคัญในการเข้าสังคมมันคือวิธีที่จะทำให้คุณสามารถหลีกเลี่ยงการสร้างศัตรูได้คนโง่เขลาจะโต้เถียงเพื่อปกป้องตัวเองเมื่อทำผิดแต่คนที่กล้าหาญจะยอมรับความผิดพลาดของตัวเองและจะได้รับการให้อภัยการยอมรับความผิดพลาดของเราอย่างซื่อสัตย์เป็นทักษะที่สำคัญในการเข้าสังคมเมื่อคุณทำผิดคุณจะต้องยอมรับความผิดพลาดของตัวเองและแสดงความรับผิดชอบให้รวดเร็วที่สุด บทเรียนที่4วิธีทำให้คนอื่นรับฟังคุณ ถ้าคุณอยากให้คนอื่นยอมรับในตัวคุณก็ควรที่จะเป็นเพื่อนที่ดีของเขาก่อน เวลาที่คุณโมโหและตะคอกใส่ใครสักคน มันจะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น แต่มันจะเกิดอะไรขึ้นกับคนที่คุณตะคอกใส่ เขาจะรู้สึกเศร้าเสียใจหรือโกรธแค้นคุณไหม วิธีการที่รุนแรง มันจะยิ่งทำให้สถานการณ์แย่ลงไปอีก แต่วิธีการที่จริงใจและคำพูดที่นุ่มนวลคือโอกาสที่ทำให้พวกเขายอมรับคุณได้ จงจำเอาไว้ว่าความอ่อนโยนนั้นมีพลังเหนือกว่าความรุนแรง หากคุณจำเป็นต้องวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น สิ่งที่คุณต้องทำเป็นอันดับแรกคือ คุณต้องชื่นชมพวกเขาอย่างจริงใจ การชื่นชมคนอื่นก่อนที่จะพูดถึงข้อผิดพลาดของเขาเป็นสิ่งที่ดี เพราะการที่คนเราได้ยินสิ่งดีๆก่อนที่จะรู้ถึงข้อผิดพลาดของตัวเอง มันจะทำให้รู้สึกดีและมีกำลังใจที่จะแก้ไขข้อผิดพลาดของตัวเอง สิ่งที่คุณต้องจดจำไว้อีกอย่างคืออย่าชี้ข้อผิดพลาดของคนอื่นตรงๆเพราะมันจะเป็นการทำลายความเคารพในตัวเองของพวกเขาคุณต้องใช้วิธีพูดอ้อมๆทำให้พวกเขาเข้าใจคุณพวกเรามาดูตัวอย่างจากคุณชเวเบิร์กกันในวันที่เขาเข้าไปเยี่ยมชมโรงงานเหล็กมีคนงานกลุ่มหนึ่งกำลังสูบบุหรี่ในที่ห้ามสูบบนกำแพงก็ยังมีป้ายบอกว่าห้ามสูบบุหรี่คุณชเวเบิร์กไม่ได้ต่อว่าพนักงานแต่เขาส่งบุหรี่ให้กับคนงานของเขาและพูดว่าทุกคนไม่ต้องขอบคุณที่ผมให้บุหรี่
แต่ถ้าเกิดว่าพวกคุณออกไปสูบบุหรี่ข้างนอกโรงงานผมจะดีใจมาก การไม่ชี้ข้อผิดพลาดของคนงานตรงๆของคุณชเวเบิร์กทำให้ไม่มีคนงานสูบบุหรี่ในที่ที่มีป้ายห้ามสูบอีกเลย ถ้าคุณอยากให้ใครทำอะไรให้กับคุณอย่าใช้วิธีออกคำสั่งแต่ควรขอให้พวกเขาทำให้ เจ้านายทุกคนจำเป็นต้องรู้ถึงความสำคัญในการรักษาหน้าคนอื่นเพื่อที่จะได้ไม่ทำลายความรู้สึกของคนอื่นอย่าต่อว่าใครต่อหน้าคนอื่นโดยไม่คิดถึงหน้าของพวกเขาเพราะคนที่เก่งจริงจะไม่สนใจแต่เพียงความสำเร็จของตัวเองเท่านั้นแต่จะรู้จักรักษาหน้าของคนอื่นด้วยจุดแข็งของมนุษย์คือการขจัดและแก้ปัญหา คนที่มีทัศนคติที่ดี คนที่มีความคิดบวก จะสามารถยอมรับการเปลี่ยนแปลง สามารถแก้ไขปัญหาทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง มันจึงทำให้มนุษย์มีชีวิตอิสระเสรีเป็นของตัวเองและมีความสุข กุญแจสำคัญที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณคือทำสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ก่อน อย่าเพิ่งไปกังวลถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง จงใช้ชีวิตของคุณในวันนี้อย่างอิสระเต็มที่ คุณจะมีอำนาจทุกอย่างในชีวิตของคุณเอง เพียงแค่คุณใช้ชีวิตของคุณในวันนี้อย่างมีอิสระเต็มที่ เพียงแค่นี้ก็จะทำให้การเดินทางของคุณนั้นปลอดภัย ในการเดินทางชีวิตของคุณนั้น คุณจะพบว่าในแต่ละส่วนมีความแตกต่างกัน เมื่อคุณตัดเรื่องราวของเมื่อวานนี้ออกไป และหยุดความกังวลเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดขึ้นในพรุ่งนี้ คุณก็จะปลอดภัย เพราะว่าคุณมีวันนี้สำหรับตัวเองแล้ว จงลืมอดีตทั้งหมดแล้วตัดทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเมื่อวานออกไป อย่าแบกรับเรื่องราวหนักๆในอดีตพวกนั้นไว้ เพราะมันจะส่งผลกระทบกับคุณในวันนี้ คุณควรจะเก็บสิ่งที่แย่ๆพวกนั้นเอาไว้นอกประตู อนาคตของคุณเองก็ขึ้นอยู่กับวันนี้ อย่าคาดหวังมากจนเกินไปสำหรับวันพรุ่งนี้ ถึงแม้ว่าคุณจะต้องปกป้องโลก แต่มันก็ยังต้องขึ้นอยู่กับวันนี้ของคุณ อย่าเสียเวลาเป็นกังวลกับอนาคต จงเปลี่ยนแปลงสไตล์การใช้ชีวิต และใช้ชีวิตของคุณในวันนี้อย่างอิสระเต็มที่ คุณต้องรวบรวมสติปัญญาและความหลงใหลของคุณเข้าด้วยกัน เพื่อทำให้สิ่งที่คุณต้องทำในวันนี้ออกมาให้สมบูรณ์แบบ สิ่งที่รบกวนจิตใจคนเรามากที่สุดคือความกังวล มันจะทำให้เกิดความเครียดและเกิดปัญหาต่างๆตามมา คุณจะต้องขจัดมันออกไป วิธีที่จะช่วยให้คุณขจัดความกังวลมี3ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนแรก สงบนิ่งเวลาวิเคราะห์ปัญหา ขั้นตอนที่2ยอมรับผลลัพธ์ที่แย่ที่สุดให้ได้ ขั้นตอนสุดท้าย ใช้พละกำลังและเวลาเพื่อเปลี่ยนแปลงและปรับปรุงแก้ไข การยอมรับสิ่งที่คุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ มันจะทำให้คุณสามารถก้าวข้ามผ่านปัญหาต่างๆไปได้ มีคนมากมายที่เอาแต่ปฏิเสธไม่ยอมรับผลลัพธ์ที่แย่ที่สุดในชีวิต เพราะพวกเขาไม่ต้องการที่จะรักษาสิ่งที่พวกเขามีเอาไว้ให้ได้มากที่สุด พวกเขาไม่อยากแม้แต่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ การทำให้จิตใจสงบในการเผชิญสถานการณ์ที่แย่ที่สุดได้ มันจะเป็นจุดเริ่มต้นของการมีชีวิตใหม่ เพราะมันไม่มีอะไรที่จะต้องสูญเสียไปมากกว่านี้อีกแล้ว ดังนั้นเวลาที่คุณกังวลจงถามตัวเองว่าผลลัพธ์ที่แย่ที่สุดคืออะไร จากนั้นก็ยอมรับผลลัพธ์ที่แย่ที่สุดนี้ แล้วก็เตรียมพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมัน ใจเย็นๆและค่อยๆคิด พยายามหาทางออกที่ดีที่สุดเพื่อที่จะแก้ปัญหาให้ได้ ถ้าคุณสละเวลาวิเคราะห์ความจริง คุณก็จะมีสติปัญญาที่สามารถแก้ไขปัญหาและความกังวลของคุณได้ ชีวิตของคนเรานั้นสั้นมาก แต่เวลาส่วนใหญ่ของคนเราก็หมดไปกับการกังวลกับสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา เรามักจะถูกรบกวนโดยสิ่งเล็กๆน้อยๆและมันก็ทำให้ทุกวันของเราไม่มีความสุข เพราะว่าเราไปให้ความสำคัญกับมันมากเกินไป ชีวิตของเรานั้นสั้นมาก
อย่าให้สิ่งเล็กๆน้อยๆมาทำให้คุณต้องเป็นทุกข์ความกังวลและความเสียใจของคนเราทั้งหมดไม่ได้มาจากความเป็นจริงแต่ล้วนมาจากการจินตนาการของคุณเองทั้งนั้น คุณควรลืมความกังวลของคุณไปก่อนที่มันจะทำร้ายคุณ คุณควรทำตัวให้เหมือนกับต้นไม้ที่โอนอ่อนไปตามสายลม ทำตัวเหมือนน้ำที่เปลี่ยนรูปไปตามภาชนะที่ใส่ คุณควรที่จะมีความสุขและยอมรับความจริง ความจริงที่คุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงมันได้ คุณควรจะรู้ว่าชีวิตของคุณนั้นเต็มไปด้วยสีสัน ทุกคนควรมีทัศนคติบวกในการเผชิญสิ่งต่างๆ เพราะความคิดของเราสร้างชีวิตให้กับเรา ความคิดของคุณสามารถเปลี่ยนนรกให้กลายเป็นสวรรค์ และในขณะเดียวกันก็สามารถเปลี่ยนสวรรค์ให้กลายเป็นนรกได้เช่นกัน เราต้องรีบตัดความคิดแย่ๆทิ้งไปให้เร็วที่สุด เพราะว่ามันเลวร้ายเสียยิ่งกว่าเนื้องอกในร่างกายของคนเสียอีก ไม่ว่าสภาพแวดล้อมภายนอกจะเป็นอย่างไร ก็ไม่สามารถทำร้ายตัวคุณได้เท่ากับความคิดของคุณเอง เวลาที่เราเปลี่ยนความคิด มันจะส่งอิทธิพลในอีกรูปแบบหนึ่งกลับมาสู่เรา เวลาที่เราเปลี่ยนความคิดให้ไปในทางที่ดีขึ้น ชีวิตของเราก็จะดีขึ้น เมื่อคุณมีความคิดที่มีความสุขและทำให้ตัวเองมีความสุข ความสุขที่แท้จริงก็จะมาหาคุณเอง ความรู้สึกโกรธและเกลียดชังนั้นมันจะทำให้คุณนอนไม่หลับ กินไม่ลงและรู้สึกกดดัน มันเป็นการทำร้ายร่างกายของคุณเอง มันจะทำให้คุณสูญเสียความสุข อย่าใช้เวลาที่มีค่าของคุณไปคิดถึงคนที่คุณไม่ชอบ การทำแบบนั้นมันจะทำให้คุณเป็นทุกข์ การที่เราไม่รู้วิธีโกรธและเกลียดชังนั้นเป็นสิ่งที่โง่ แต่การที่เราไม่เคยโกรธและเกลียดชังนั้นเป็นสิ่งที่ฉลาด มีผู้คนมากมายบนโลกใบนี้ที่รู้สึกเดียวดาย รู้สึกไม่มีใครสนใจ จึงทำให้พวกเขารู้สึกกังวล พวกเขาคาดหวังว่าจะได้รับความรัก แต่ก็เอาแต่ขอให้คนอื่นมารัก หากอยากได้ความรัก จงมอบความรักให้กับคนอื่นโดยไม่มีเงื่อนไข และไม่คาดหวังว่าจะได้รับสิ่งตอบแทนกลับมา วิธีเดียวที่จะทำให้คุณมีความสุขคือ อย่าคาดหวังว่าคนอื่นจะให้สิ่งตอบแทนกับคุณ คุณควรรู้สึกมีความสุขเวลาที่คุณได้เป็นผู้ให้กับคนอื่น สิ่งดีๆในชีวิตคนเรามีมากถึง 90% และอีก 10% คือสิ่งที่ไม่ดี ถ้าคุณอยากมีความสุข คุณต้องให้ความสำคัญกับสิ่งดีๆ 90% นั้น และลืมสิ่งไม่ดี 10% ที่เหลือไป คนเราไม่เคยนึกถึงสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว แต่ชอบนึกถึงสิ่งที่เราไม่มีอยู่บ่อยๆ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่แย่มาก แล้วมันก็ทำให้เราต้องรู้สึกเจ็บปวดมากกว่าสิ่งอื่นใด ถ้าคุณอยากมีความสุขจงจำเอาไว้ว่า ไม่ต้องเหมือนใครแค่เป็นตัวของตัวเอง การเรียนรู้สามารถเปลี่ยนแปลงคุณได้ ถ้าคุณเรียนรู้จากหนังสือเล่มนี้จนเข้าใจอย่างท่องแท้ แล้วนำมาฝึกฝนและพัฒนาตัวเองจนกลายเป็นนิสัย มันจะสร้างปาฏิหาริย์ให้กับชีวิตของคุณ คุณจะได้สิ่งต่างๆมากมาย คุณจะมีรายได้เพิ่มขึ้น คุณจะเป็นที่รักและชื่นชอบของคนอื่น และคุณจะสามารถควบคุมทุกสิ่งได้ ขอบคุณหนังสือดีๆเล่มนี้ จุดอ่อนจุดแข็งของมนุษย์ สมองของคุณคือเครื่องมือสร้างสรรค์ที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาล มันคือก้อนไขมันหนัก 1.4 กิโลกรัมที่ฝังตัวอยู่ใต้กะโหลกของคุณเอง และเมื่อคุณได้เรียนรู้ที่จะเป็นนายของอุปกรณ์อันแสนมหัศจรรย์นี้ คุณจะพบว่าตัวเองมีรายได้เพิ่มขึ้น มีความสัมพันธ์กับคนรอบข้างดีขึ้น มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานรวดเร็วขึ้น ปล่อยวางได้ดีขึ้น สมหวังในความรัก มีครอบครัวที่อบอุ่น มีชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุข และได้มาในสิ่งที่ปรารถนาอย่างรวดเร็วจนตัวเองตกใจ ทุกๆความลับของชีวิต และทุกๆทางออกของปัญหา มีซ่อนอยู่แล้วในสมองอันปราดเปรื่องของคุณเอง หนังสือเล่มนี้
เป็นเพียงกุญแจดอกใหญ่ที่จะไขเอาประสิทธิภาพสูงสุดในสมองของคุณออกมาใช้เพื่อเปลี่ยนชีวิตและโชคชะตาของคุณไปตลอดกาลหนังสือดีเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ในวันนี้มีชื่อว่ากรรมตามสมองเขียนโดยคุณขุนเขาสินธุเสนโชคชะตาคุณจะเปลี่ยนทันทีเมื่อคุณรู้วิธีเปลี่ยนสมองของตัวเองคนเราไม่รู้จักสมองและจิตใจของตัวเองดีพอ สิ่งใดที่เราไม่รู้จักสิ่งนั้นเราจะควบคุมไม่ได้และสิ่งใดที่เราควบคุมไม่ได้สิ่งนั้นย่อมมีอำนาจเหนือเราพลังที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่งวันนี้ทุกคนมีพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอยู่ในตัวเพราะสมองและจิตใจของเรามีพลังมหาศาลไร้ขีดจำกัดแต่ทว่า พวกเราส่วนใหญ่กลับขาดความรับผิดชอบ พวกเรามีสมองแต่ไม่เคยสนใจจะศึกษาว่ามันทำงานอย่างไร พวกเรามีจิตใจแต่ก็ไม่เคยใยดีที่จะดูแลมัน แทนที่พวกเราจะเป็นฝ่ายใช้พลังมหาศาลที่ไร้ขีดจำกัดนี้ สร้างสรรค์ความสุขและความสำเร็จ กลับถูกมันใช้สร้างความโลภความโกรธความหลงและความทุกข์ หนำซ้ำยังส่งต่อพิษร้ายเหล่านี้ให้เพื่อนมนุษย์และโลกของเราต้องตกอยู่ในสภาพโกลาหลและร้อนรุ่มอย่างทุกวันนี้สมองและจิตใจคือไม้กายสิทธิ์ที่สามารถบันดาลทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณได้ถ้าคุณรู้จักใช้และบริหารมันอย่างถูกวิธีศาสตร์แห่งการปั้นแต่งสมองและเปลี่ยนโชคชะตา คือโครงสร้างทุกส่วนและเส้นประสาทในสมองทุกเส้น มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา เปลี่ยนตามความคิด คำพูด และการกระทำของเราเอง นอกจากนั้น สิ่งที่เราได้ยิน ได้เห็น ได้กลิ่น ได้สัมผัสและได้ลิ้มรสล้วนมีส่วนสำคัญในการเปลี่ยนแปลงสมองของเราทั้งสิ้น สมองคือเครื่องมือสำคัญที่สุด ที่คอยออกแบบชีวิตและกำหนดโชคชะตาของเรา แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือทุกๆความคิด ทุกๆคำพูดและทุกๆการกระทำล้วนมีส่วนสำคัญในการกำหนดโครงสร้างของสมองเราด้วยเช่นกันเนื้อสมองของเรานั้นมีความยืดหยุ่นไม่ต่างจากเนยแข็งหรือดินน้ำมันจึงถูกปั้นแต่งได้อย่างง่ายดายมาก มนุษย์ทุกคนเป็นสถาปนิกของสมอง เป็นผู้ปั้นแต่ง และเป็นผู้สร้างชะตากรรมของตัวเองอย่างแท้จริง สมองของคนเราปรับเปลี่ยนสภาพไปตามการใช้งานและพฤติกรรม สมองของคนติดกัญชาจะมีเส้นประสาทน้อยกว่าปกติ เนื่องจากการสูบกัญชาทำให้ระบบประสาทถูกทำลาย สมองส่วนที่ใช้ควบคุมนิ้วของนักเปียโนและนักกีตาร์ ก็จะมีขนาดใหญ่กว่าคนปกติอย่างเห็นได้ชัด นอกจากนั้นนักวิจัยยังพบว่าเส้นประสาทในสมองของหนูทดลองจะซับซ้อนและคิดอยู่ตลอดเวลา ถ้ามันต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยปัญหาและอุปสรรค ซึ่งจะแตกต่างกับสมองของหนูที่อยู่สบายๆ สมองของหนูเป็นเช่นไร สมองของคนก็เป็นเช่นนั้น การคิดร้าย คิดลบและคิดสกปรกต่อผู้อื่นจะส่งผลให้สมองของเราเต็มไปด้วยเรื่องร้ายและเรื่องลบ การคิดร้ายกับคนอื่นจะทำให้ร่างกายเราหลั่งสารพิษออกมา และถ้าเราคิดร้ายบ่อยๆ เราก็จะเครียด จะทุกข์และปวดหัว จนทำให้ตัวเองป่วยได้ เวลาที่เรานึกเกลียดใคร คนที่ได้รับผลเสียทันทีก็คือตัวเราเอง เพราะสารพิษต่างๆ และสารเคมีแห่งความเครียดที่เรียกว่าคอร์ติซอลจะหลั่งไหลออกมามากมายในสมองทำให้เราต้องเป็นทุกข์ ในทางตรงกันข้าม เวลาที่เรานึกให้อภัยใคร คนที่โชคดีทันทีก็คือตัวเราเอง เพราะสารเคมีแห่งความสุขที่เรียกว่าเอนโดรฟินและเซโรโทนินจะหลั่งไหลออกมามากมายในสมองทำให้เรามีความสุข เมื่อคุณคิดถึงอะไรมากๆ ทำอะไรมากๆ หรือเชื่ออะไรมากๆ สมองของคุณก็จะยิ่งกลายเป็นสิ่งนั้นมากขึ้น กฎเหล็กของสมองมีอยู่2ข้อคือ
เส้นประสาทส่วนใดทำงานร่วมกันส่วนนั้นจะพัฒนาจนแข็งแกร่งไปด้วยกันเส้นประสาทส่วนใดไม่ถูกใช้งานส่วนนั้นจะค่อยๆตายไปช้าๆด้วยเหตุนี้เองเมื่อความคิดบวกรวมกับคำพูดและการกระทำมันจะยิ่งส่งผลต่อสมองและชะตาชีวิตของเรามากขึ้นซึ่งนั่นก็หมายความว่า หากเราคิดดีเส้นประสาทที่เกี่ยวข้องกับสิ่งดีๆก็จะเชื่อมต่อกันจนแข็งแกร่งอย่างรวดเร็วทำให้เส้นประสาทที่เกี่ยวข้องกับความคิดแย่ๆตายลงอย่างช้าๆแต่หากเราคิดร้ายนอกจากสมองและร่างกายจะหลั่งสารพิษออกมาระรานตัวเราเองแล้วเรายังส่งผ่านสารพิษนั้นไปสู่สิ่งแวดล้อมและคนอื่นด้วยถ้าลองสังเกตดูให้ดีจะพบว่าคนขี้กังวล จะขี้กังวลอยู่ตลอดแม้แต่เรื่องที่ไม่น่ากังวลคนขี้หงุดหงิดก็จะหงุดหงิดตลอดแม้แต่เรื่องที่ไม่น่าหงุดหงิดและคนที่เป็นโรคอมทุกข์ก็มักจะหาเรื่องให้ตัวเองต้องทุกข์จนได้แม้จะมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นแทนที่จะมีความสุขที่ถูกหวยแต่กลับเป็นทุกข์เพราะกลัวว่าจะมีคนมาขโมยเงินวิตกกังวลว่าโจรจะขึ้นบ้าน หรือรู้สึกเศร้าใจว่าน่าจะถูกรางวัลที่ใหญ่กว่านี้ในทางตรงกันข้ามคนที่มีความสุขง่ายก็จะดูเหมือนพบความสุขอยู่เสมอแม้จะต้องเจอสถานการณ์ที่เลวร้ายแทนที่จะเป็นทุกข์เพราะบ้านถูกไฟไหม้แต่กลับยังยิ้มได้เพราะรู้สึกว่าอย่างน้อยตัวเองก็รอดตายหรือถึงแม้ว่าจะโดนโจรปล้นทรัพย์แต่ก็ไม่นั่งร้องไห้ฟูมฟาย เพราะคิดว่าตัวเองโชคดีเหลือเกินที่ไม่ถูกทำร้ายร่างกาย ความจริงนี้สอนให้รู้ว่าคนที่มีสมองแห่งความสุขจะเต็มไปด้วยเส้นประสาทที่เกี่ยวข้องกับการใช้ปัญญา การมองโลกในแง่ดี การมีทัศนคติเชิงบวก และการมองเห็นโอกาสในทุกวิกฤตทำให้สามารถคิด พูดและทำอย่างผู้ชนะได้ในทุกสถานการณ์ คนที่มีสมองแห่งความเสื่อมจะเต็มไปด้วยเส้นประสาทที่เกี่ยวข้องกับความคิดที่ดึงชีวิตให้ตกต่ำจะมองโลกในแง่ลบและมีทัศนคติของผู้แพ้แม้ว่าทุกอย่างจะเป็นไปได้ด้วยดีก็ยังจะมองหาแต่วิกฤตในทุกโอกาสทำให้ชีวิตผิดพลาดและล้มเหลวอยู่เสมอดังนั้นจงลงมือสร้างสมองแห่งความสำเร็จและความสุข เพราะหากเรามีสมองแห่งความสำเร็จและความสุขไม่ว่าเราจะเจอกับอะไรไม่ว่าจะเกิดเรื่องราวเลวร้ายแค่ไหนเราก็จะมีความสงบสุขมากกว่าความทุกข์ทรมานเพราะสมองของเรามันจะหาทางสร้างสิ่งต่างๆให้เราเห็นตามสิ่งที่เราเป็นอยู่ภายในเสมอคนเรามักพร่ำบ่นว่า สิ่งต่างๆรอบตัวนั้นช่างไม่ได้อย่างใจ มีลูกก็ไม่เชื่อฟัง มีแฟนก็ไม่เข้าท่า มีสามีก็นิสัยแย่ มีภรรยาก็ไม่เอาไหน หัวหน้าก็ไม่ดี ลูกน้องก็ไม่ได้เรื่อง เพื่อนร่วมงานก็ไม่ถูกใจและอื่นๆอีกมากมาย ปัญหาเหล่านี้แท้จริงแล้วไม่ได้อยู่ที่คนอื่น แต่มันอยู่ที่เรา มันอยู่ข้างในของเราเอง คนที่เป็นแบบนี้ ต่อให้สามารถเปลี่ยนบางสิ่งให้เป็นอย่างที่ต้องการได้ สุดท้ายก็จะมีบางอย่างที่ทำให้จิตใจไม่สงบอยู่ดี หากยังไม่เริ่มเปลี่ยนแปลงแก้ไข หากยังไม่รีบออกแบบสมองให้ดี โอกาสที่จะรู้สึกเจ็บปวดทรมานจากความทุกข์ก็จะมีมากขึ้น เพราะคนที่มีจิตใจขุ่นมัวและมีสมองชั่วร้ายจะไม่มีทางมีความสุข สมองคืออวัยวะที่ซับซ้อนและมหัศจรรย์ที่สุดในจักรวาลที่มนุษย์รู้จัก สมองเป็นอวัยวะเดียวในร่างกายที่ไม่อาจผ่าตัดเปลี่ยนกับคนอื่นได้ และสมองก็ไม่มีของเทียม เพราะฉะนั้นจงดูแลมันให้ดี จงใช้อำนาจที่มีในการเปลี่ยนแปลงสมองและเส้นประสาทด้วยความคิดด้วยคำพูดและการกระทำของตัวคุณเอง ลองถามตัวเองดูว่าทำไมบางครั้งการขัดใจหรือฝืนใจตัวเองถึงเป็นเรื่องยากเย็นทำไมบางครั้งที่เราตั้งใจจะลดน้ำหนักแต่ก็ทำไม่สำเร็จ
ทำไมบางครั้งที่เราสัญญากับตัวเองว่าจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่ จะเลิกนอนตื่นสาย เลิกขี้เกียจ เลิกเที่ยวเตร่เลิกเหล้าบุหรี่และเลิกเล่นการพนัน แต่ก็กลับล้มเหลวไม่เป็นท่าในเวลาไม่กี่วัน หลายครั้งที่เราก็รู้ว่าอะไรทำให้เราทุกข์ แต่เราก็ควบคุมความคิดและพฤติกรรมของตัวเองไม่ได้ สาเหตุที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าสมองของมนุษย์มีหลักการพัฒนาและเจริญเติบโตจากภายในสู่ภายนอก สมองส่วนในสุดจะทำหน้าที่ควบคุมสิ่งสำคัญที่สุด ก้านสมองคือส่วนในสุดของสมอง เป็นส่วนที่จำเป็นต่อการหายใจ การเต้นของหัวใจ การย่อยอาหาร และการปรับอุณหภูมิของร่างกายเป็นต้น ถัดมาคือส่วนที่เกี่ยวข้องกับสัญชาตญาณในการดำรงชีวิต เช่นความหิว ความง่วง การขับถ่ายและการรักษาพลังงาน สมองชั้นต่อมาคือสมองส่วนกลาง สมองส่วนกลางเป็นที่อยู่ของจิตใต้สำนึก ทำงานเกี่ยวกับอารมณ์ การเอาตัวรอดและการสืบพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นความโกรธ ความกลัว ความทรงจำที่ฝังใจ การปกป้องตัวเอง ความต้องการทางเพศ และความรัก ชั้นสุดท้ายคือสมองชั้นนอกสุด มันคือชั้นของทักษะการคิดสูง สมองส่วนนี้มีแต่มนุษย์เท่านั้นที่สามารถพัฒนาได้ ไม่ว่าจะเป็นการวางแผน การยับยั้งชั่งใจ การคิดโดยใช้เหตุผลและการจินตนาการเป็นต้น สมองชั้นสุดท้ายนี่เองที่ทำให้มนุษย์แตกต่าง ทำให้มนุษย์มีความฉลาดและมีอำนาจเหนือกว่าสัตว์ชนิดอื่นทั้งหมดบนโลกใบนี้ ส่วนที่น่าสนใจที่สุดคือสมองส่วนกลาง ซึ่งเป็นส่วนของอารมณ์ความรู้สึกและจิตใต้สำนึก ความคิดที่อยากจะทำให้ตัวเองดีขึ้นอยู่ในสมองส่วนนอกหรือสมองชั้นนอกสุด แต่อารมณ์ความรู้สึกที่ไม่อยากจะทำอยู่ในสมองชั้นกลาง มันจึงทำให้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผล การขัดใจและฝืนใจเป็นอารมณ์ความรู้สึกจึงเป็นเรื่องที่ทำได้ยาก อันที่จริงสมองส่วนนอกสุดของเรามีน้ำหนักคิดเป็น 85% ของสมองทั้งหมด ดังนั้นหากเราตั้งใจฝึกฝนสมองส่วนนอกจริงๆ มันก็จะมีอำนาจเหนือสมองส่วนในได้ทั้งหมด และสามารถใช้เป็นเครื่องมืออันทรงพลังในการสร้างสรรค์ชีวิตในแบบที่เราปรารถนาได้ ในการเอาชนะใจตนเอง อาวุธลับที่สำคัญที่สุดของสมองชั้นนอกคือสติ ถ้ามีสติเสียอย่างอารมณ์หรือความหลงผิดใดๆก็ครอบงำเราไม่ได้ เพราะเราจะรู้ตัวอยู่เสมอ มีแต่มนุษย์เท่านั้นที่สามารถพัฒนาสติได้ มนุษย์เป็นสัตว์ชนิดเดียวที่สามารถพิจารณาถึงการดำรงอยู่ของความคิดตนเอง เราจึงสามารถเลือกได้ว่าจะระงับอารมณ์ต่างๆที่เข้ามา หรือแค่สังเกตการดำรงอยู่ของมันแล้วก็ปล่อยมันผ่านไป ทุกๆอารมณ์ที่เข้ามาอาศัยอยู่ในจิตก็ไม่ต่างจากสิ่งมีชีวิตทั่วไป มันมีอายุขัย มันเกิดได้และมันก็ดับได้ ถ้าเราฝึกตัวเองให้แข็งแกร่งพอ อารมณ์ต่างๆก็จะตายหรือย้ายออกจากจิตเราได้ เพราะทุกสิ่งที่เกิดขึ้นก็ย่อมตั้งอยู่และดับไปตามกฎของจักรวาล อารมณ์ไม่ใช่สิ่งเลวร้าย แต่สิ่งที่เลวร้ายคือการเป็นทาสของอารมณ์ สมองของมนุษย์ถูกสร้างขึ้นมาให้ใช้อารมณ์เหนือเหตุผล แต่การฝึกสติเป็นเครื่องมือที่ดีที่สุดในการบริหารอารมณ์และเอาชนะตัวเอง การฝึกสติสามารถทำได้ด้วยการฝึกสมาธิทุกวัน การฝึกสมาธิจะทำให้เรารู้สึกตัวและมีสติอยู่เสมอ ไม่จำเป็นต้องทำนาน แต่ให้ทำบ่อยๆ ทำจนเป็นนิสัย ทำจนสามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลาที่สะดวกและปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นการนั่งสมาธิ การออกกำลังกาย การพัฒนาสติ การเอาชนะใจตัวเอง การออกแบบสมองและการฝึกจิตล้วนต้องอาศัยการทำอย่างสม่ำเสมอทั้งสิ้น ความคิดเป็นเพียงขบวนพาเหรดและขบวนรถไฟ
ที่วิ่งผ่านมาแล้วก็ผ่านไปในสมองของเราหากเราไม่หลงเดินตามขบวนพาเหรดหรือขึ้นขบวนรถไฟเหล่านั้นความคิดก็จะทำอันตรายเราไม่ได้เลยและหากเผลอหลงไปเราก็สามารถเลือกที่จะเดินออกมาได้ยิ่งหลงบ่อยก็จะรู้ตัวว่าหลง การรู้ตัวว่าหลงและเดินออกมาได้บ่อยๆถือเป็นการฝึกสติที่ดี ถ้าอยากเปลี่ยนสมองก็ต้องเริ่มต้นลงมือทำ ไม่ใช่เอาแต่ฝึกปรือด้วยการนั่งคิดอย่างเดียว คนเรามักมองข้ามการเสพติดพฤติกรรม พฤติกรรมที่ทำร้ายสมองและทำลายชีวิตของตัวเอง โดยทั่วไปแล้ว คนเราสามารถเสพติดได้ตั้งแต่ละคร เกม มือถือ ทีวี อินเทอร์เน็ต การเที่ยวกลางคืน การช็อปปิง การกินของที่ไม่ดีต่อสุขภาพ การผัดวันประกันพรุ่งและการนอนดึก การเสพติดที่ร้ายกาจที่สุดคือการเสพติดอารมณ์หรือความคิดลบ ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ ความเครียด ความหงุดหงิด ความเสียใจ และความกังวลใจที่มากเกินความจำเป็น การเสพติดพฤติกรรมทั้งหมดนี้เราเรียกมันว่านิสัย นิสัยที่ติดตัวมานานมันจะแก้ยาก และนิสัยที่แก้ยากนี่แหละที่จะเป็นตัวกำหนดชะตาชีวิตของเรา หลายคนชอบบ่นว่าตัวเองไม่มีวินัยจึงไม่สามารถทำอะไรได้สำเร็จ แท้จริงแล้วคนทุกคนมีวินัยในตัวเองอย่างล้นเหลือ อย่างคนที่สูบบุหรี่พวกเขามีวินัยในการสูบบุหรี่ได้ทุกวัน อย่างคนที่ติดการพนันพวกเขาก็มีวินัยในการทำทุกอย่างให้ตัวเองเล่นพนันต่อได้ คนขี้เกียจก็มีวินัยในการกดปิดนาฬิกาปลุกได้ทุกเช้าไม่เคยขาด คนทุกคนมีวินัยชั้นดี แต่ถ้าว่ากลับใช้มันในทางที่ผิด การเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนและได้ผลจริง ต้องเริ่มต้นจากความอยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ดังนั้นขั้นตอนแรกที่สำคัญที่สุดในการเปลี่ยนแปลงนิสัยคือการสร้างความต้องการที่จะเปลี่ยนนิสัยให้มากพอ เราต้องบอกสมองให้ได้อย่างชัดเจนว่าสิ่งที่อยากจะเปลี่ยนนั้นมันดีต่อเราอย่างไร หากสมองรู้ชัดว่าสิ่งนั้นดีจริง มีประโยชน์จริงและสามารถสร้างความสุขให้กับชีวิตได้จริงๆ ทุกอย่างมันจะกลายเป็นเรื่องง่ายทันที การที่หลายคนไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้สำเร็จไม่ใช่พวกเขาตั้งใจหรือพยายามไม่มากพอ แต่พวกเขาไม่ทราบหลักการทำงานของสมอง สมองต้องการเป้าหมายก่อนวิธีการเสมอ ยิ่งเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนและสำคัญมากเท่าไหร่โอกาสที่เราจะทำสำเร็จก็ยิ่งมีมากขึ้นเท่านั้น จริงๆแล้วสิ่งเสพติดบนโลกใบนี้มีอยู่ชนิดเดียว นั่นก็คือสารความสุขในสมองของเราเอง ตัวหลักๆมีชื่อว่าโดพามีน เอนโดรฟินและเซโรโทนิน ไม่ว่าจะเป็นการติดนิสัยหรือสารเสพติดชนิดใด เราก็ติดมันเพราะจิตใจของเรา จิตใจของเราจะถูกผลักดันด้วยระบบเส้นทางในสมอง ซึ่งถูกเรียกว่าเส้นทางแห่งรางวัล เส้นทางแห่งรางวัลมีไว้ใช้สร้างนิสัย มันคือการจดจำพฤติกรรมต่างๆที่เราทำแล้วเกิดความสุขเอาไว้ ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงนิสัยที่ยั่งยืนและได้ผลที่สุดคือการออกแบบสมองให้หลั่งสารความสุข เราต้องเปลี่ยนความสุขจากนิสัยที่กำลังทำลายชีวิตเป็นความสุขจากนิสัยอื่นที่สร้างสรรค์ชีวิตแทน หากเราตั้งใจฝึกฝนนิสัยที่สร้างสรรค์อย่างสม่ำเสมอไม่นานนิสัยใหม่ที่ดีๆก็จะกลายมาเป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายดายโดยไม่ต้องใช้ความพยายามการมีสติรู้ตัวจะช่วยให้เราตัดสินใจทำอะไรจากสิ่งที่จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นสมองของเราเป็นอวัยวะที่ถูกสร้างมาให้รักษาพลังงานฉะนั้นอะไรก็ตามที่ดูมากไปเยอะไปยากไปก็มักจะทำให้มันยอมแพ้ก่อนเวลาอันสมควรเสมอฉะนั้นเคล็ดลับก็คือการหลอกสมอง
ในเมื่อสมองไม่ชอบอะไรที่ยากไปมากไปและเยอะไปเราต้องหลอกสมองด้วยการเปลี่ยนทีละเล็กละน้อยแต่เปลี่ยนทุกๆวันถึงแม้ว่าจะสะดุดบ้างล้มบ้างช้าบ้างแต่ตราบใดที่เรารู้ว่าจุดหมายอยู่ที่ไหนและตราบใดที่เราไม่หยุดเดินเราก็จะไปถึงเส้นชัยได้ในที่สุดและนั่นคือนิยามของความสำเร็จที่แท้จริงหนึ่งในสาเหตุสำคัญที่ทำให้เราไม่อาจเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่อาจแก้ไขนิสัยแย่ๆและไม่อาจเลิกจากสิ่งเสพติดชนิดต่างๆได้คือการตีโพยตีพายความโกรธเคืองและความท้อแท้เวลาทำผิดพลาดดังนั้นเมื่อใดที่เกิดความพลั้งพลาดขอให้จำเอาไว้ว่าอย่าตีโพยตีพายอย่าโกรธเคืองและอย่าท้อแท้แต่ให้ใช้อดีตเป็นบทเรียนและเริ่มเดินหน้าต่อไปอย่างมุ่งมั่นอย่ากลัวความล้มเหลวอย่ากลัวปัญหาอย่ากลัวอุปสรรคและความยากลำบากเพราะมันจะทำให้สมองของเราปราดเปรื่องและล้ำเลิศมันจะทำให้สมองของเรามีเส้นประสาทมากกว่าคนอื่นจงหมั่นฝึกสติเพื่อสร้างสมองแห่งความสุขและความสำเร็จอยู่เสมอมันจะทำให้คุณทุกข์น้อยลงเรื่อยๆทำให้คุณแก้ปัญหาเก่งขึ้นเรื่อยๆและฟื้นตัวจากความเจ็บปวดต่างๆได้เร็วขึ้นเรื่อยๆหนึ่งในความเข้าใจผิดที่ร้ายแรงที่สุดของคนเราคือการคิดว่าเรารับรู้สิ่งต่างๆจากโลกภายนอกเพราะแท้จริงแล้วไม่ว่าจะเป็นการมองเห็นการได้ยินได้กลิ่นได้สัมผัสและได้ลิ้มรสล้วนเป็นผลพวงมาจากการสังเคราะห์ของเส้นประสาทในสมองเพื่อให้จิตของเรารับรู้เท่านั้นปัจจัยภายนอกมีหน้าที่เพียงกระตุ้นประสาทสัมผัสของร่างกายทำให้มีการสร้างความรู้สึกภายในขึ้นมาในสมองเพื่อให้จิตรับรู้และประมวลผลเราคิดว่าเรารับรู้สิ่งต่างๆบนโลกนี้อย่างที่มันเป็นแต่จริงๆแล้วเรารับรู้สิ่งต่างๆอย่างที่เราเป็นต่างหากคนหนึ่งคนรถหนึ่งคันธนบัตรหนึ่งใบหรือหนังสือหนึ่งเล่มจะเป็นยังไงนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าสมองของเรามีความจำความคิดและความรู้สึกต่อสิ่งเหล่านั้นอย่างไรมันจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมใบหน้าของคนคนเดียวกันสามารถทำให้เกิดความรู้สึกที่แตกต่างกันในแต่ละคนได้ดังนั้นสิ่งที่เรารับรู้จากภายนอกกับสิ่งที่สมองของเราจินตนาการขึ้นมาเองจึงเป็นสิ่งเดียวกันการใช้จินตนาการคือการสร้างโลกอีกใบขึ้นมาในใจสร้างขึ้นมาก่อนที่มันจะกลายเป็นความจริงคนที่รู้จักใช้จินตนาการอย่างถูกต้องจะมีความสุขและประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนาอัลเบิร์ตไอน์สไตน์กล่าวเอาไว้ว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้ฮิวแลเบลล็อกกล่าวเอาไว้ว่าของขวัญล้ำค่าที่สุดที่คุณได้รับจากธรรมชาติก็คือจินตนาการของคุณนั่นเองการจินตนาการจะเปลี่ยนแปลงได้แค่สิ่งที่อยู่ในตัวเราเท่านั้น ถ้าเราต้องการปัจจัยภายนอกอย่างเงินทองและความสำเร็จเราจำเป็นต้องลงมือทำไปพร้อมๆกันการที่เราจะไปสู่เป้าหมายที่เรียกว่าความสำเร็จต้องอาศัยทั้งจินตนาการและการฝึกฝนควบคู่กันไปเปรียบได้กับการเดินด้วยขาทั้งสองข้างที่จะพาเราก้าวไปได้อย่างมั่นคงเหมือนอย่างพี่น้องตระกูลไรท์ที่ฝันอยากเห็นมนุษย์บินได้ ก็ต้องพยายามเฟ้นหาทางประดิษฐ์สิ่งที่จะช่วยให้มนุษย์บินได้ถึงจะทำให้จินตนาการเป็นความจริงขึ้นมาได้เหล่าผู้นำและคนที่ประสบความสำเร็จทุกคนล้วนเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์การมีวิสัยทัศน์คือความสามารถในการมองเห็นได้ไกลกว่ามองเห็นได้กว้างกว่าและมองเห็นได้ชัดเจนกว่าคนอื่น ซึ่งการมองเห็นที่ว่านี้คือการมองเห็นในจินตนาการนั่นเอง พวกเขารู้จักใช้เครื่องมือที่เรียกว่าจินตนาการเพื่อนึกถึงอนาคตในแบบที่ต้องการ สร้างภาพของสิ่งแวดล้อมที่พวกเขาปรารถนา แก้ปัญหาล่วงหน้าในความคิด
และหมั่นจินตนาการถึงความสำเร็จที่มุ่งหวังจนมันเกิดเป็นภาพที่ชัดเจนและกว้างไกลกว่าคนอื่นเสมอจินตนาการทำงานเหมือนกล้ามเนื้อยิ่งคุณใช้มันมากเท่าไหร่มันก็จะยิ่งแข็งแรงมากขึ้นเท่านั้นอยู่ที่คุณจะเลือกใช้จินตนาการส่วนไหนในแต่ละวันส่วนที่ทำให้คุณล้มเหลวและเป็นทุกข์ หรือส่วนที่ช่วยให้คุณมีความสุขและประสบความสำเร็จ หากคุณเลือกที่จะใช้ในส่วนที่ช่วยให้คุณมีความสุขความสำเร็จ จากนี้ไปทุกเช้าที่ตื่นและทุกคืนก่อนเข้านอน คุณต้องฝึกจินตนาการภาพตัวเองในลักษณะที่คุณต้องการจะเป็น หากคุณต้องการผอมก็ให้จินตนาการภาพตัวเองในหุ่นที่ผอมเพรียว หลับตานึกภาพในสมองว่าตัวเองกำลังยืนส่องกระจก และยิ้มอย่างภาคภูมิใจกับรูปร่างที่เป็นดังต้องการ หรือถ้าหากคุณต้องการเป็นคนที่มีคนรักและชื่นชม ก็ให้จินตนาการภาพตัวเองได้รับคำชื่นชม และได้รับการยอมรับจากคนรอบข้าง สร้างภาพคนรอบข้างและบรรยากาศทุกอย่างให้ชัดเจนในจินตนาการ ยิ่งภาพที่คุณเห็นในใจชัดเจนมากเท่าไหร่ภาพแห่งความเป็นจริงก็จะมาถึงได้อย่างรวดเร็ว และตรงตามความปรารถนามากขึ้นเท่านั้น เพราะนี่มันคือกฎสากลของจิตใจและจักรวาล ภาพในจินตนาการที่ชัดเจนจะช่วยให้ร่างกายมีเป้าหมายในการเปลี่ยนแปลง ภาพในจินตนาการที่ชัดเจนจะทำให้จิตไม่ไขว้เขวจนกว่าจะทำทุกอย่างได้บรรลุผล มันจะทำให้เราเกิดความตั้งใจที่จะสร้างสรรค์ให้สิ่งที่อยู่ในจินตนาการมีความสอดคล้องกับสิ่งที่เห็นในความจริง อย่าย่อขนาดความฝันในอนาคตให้เล็กเท่าตัวตนในปัจจุบัน แต่จงสร้างตัวตนในปัจจุบันให้ยิ่งใหญ่คู่ควรกับความฝันในอนาคต วิธีที่ดีที่สุดในการได้มาซึ่งสิ่งที่คุณต้องการก็คือการสร้างชีวิตให้คู่ควรกับการได้รับมัน เพราะถ้าคุณไม่คู่ควรกับมันคุณก็จะสูญเสียมันไปอย่างรวดเร็ว เมื่อคุณตั้งใจสร้างตัวเองจนได้รับสิ่งที่คู่ควร คุณก็จะไม่มีทางสูญเสียสิ่งนั้นไปง่ายๆ เพราะมันคือสิ่งที่คุณเป็นไม่ใช่สิ่งที่คุณได้มาโดยบังเอิญ ถ้าคุณอยากร่ำรวย คุณต้องหมั่นสะกดจิตตัวเองว่าคุณเป็นคนสู้งานไม่ท้อถอย ถ้าคุณอยากมีชีวิตคู่ที่ยอดเยี่ยม คุณต้องหมั่นจินตนาการว่าตัวเองเป็นคนดีมีคุณภาพ พร้อมกันนั้นก็พยายามสร้างคุณค่าให้กับตัวเองอยู่เสมอ เชื่อเถอะว่าเงินทองและคู่ครองที่คุณปรารถนาจะมาปรากฏให้คุณเห็นตรงหน้าในไม่ช้าอย่างแน่นอน จักรวาลถูกออกแบบอย่างดีและเหมาะสมแล้ว การได้อะไรมาด้วยความพยายาม ความตั้งใจและหยาดเหงื่อแรงกายของตัวเอง คือรางวัลแห่งความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะมันจะนำมาซึ่งสิ่งที่ไม่มีวันถูกขโมย และไม่มีวันหายไปไหน ดังนั้นหากต้องการสวดมนต์ขอพร อย่าขอแค่ให้ตัวเองได้รับสิ่งที่ต้องการ แต่จงขอให้ตัวเองมีชีวิตและจิตใจอันยิ่งใหญ่คู่ควรแก่การได้รับสิ่งที่ต้องการ คนที่ประสบความสำเร็จทุกคนจะมีความสุขจากการเห็นความสำเร็จ2ครั้ง ครั้งแรกคือตอนเห็นด้วยจิต และครั้งที่2คือเห็นด้วยตา หลายคนอาจสงสัยว่า คนที่มีจินตนาการเหมือนกัน อยากมีความสุขและประสบความสำเร็จเหมือนกัน แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีความสุขและประสบความสำเร็จได้ สำหรับคนที่ยังไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการนั้น ผู้เขียนบอกว่า ลองถามตัวเองดูว่า ความฝันและจินตนาการของคุณนั้นชัดเจนพอหรือยัง หากความฝันของคุณชัดพอ คุณจะไม่ต้องง้อนาฬิกาปลุกเพื่อลุกขึ้นมาสร้างมันให้เป็นจริง หากความฝันของคุณชัดพอ คุณจะไม่ต้องรอให้คนอื่นเอาเงินมาล่อหรือเอาไฟมาลนก้นให้ทำงาน หากความฝันของคุณชัดพอ คุณจะไม่ท้อ ไม่ถอย และไม่ปล่อยให้คำปฏิเสธมาหยุดคุณ หยุดคุณอยู่ณจุดที่ต่ำกว่าความต้องการของคุณ หากความฝันของคุณชัดพอ คุณจะไม่ต้องบนบานเพื่อร้องขออะไรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหนือธรรมชาติ เพราะจิตของมนุษย์ทุกคนเป็นสิ่งที่ทรงพลังมากที่สุด
มันจะค่อยๆสรรสร้างความปรารถนาของคุณให้เป็นจริงขึ้นมาเอง ลองถามตัวเองดูอีกครั้งว่าความฝันของคุณชัดพอหรือยังสมองเป็นอวัยวะเดียวในร่างกายที่ยิ่งถูกใช้มากเท่าไหร่ยิ่งเสื่อมช้าลงเท่านั้นถ้าคุณอยากชะลอวัยให้กับสมองของคุณต้องศึกษาหาความรู้อยู่เสมอจากนั้นคุณก็ต้องใช้ความรู้ที่คุณมี วิธีการใช้ความรู้ที่ดีที่สุดในโลกนี้คือการให้ความรู้กับคนอื่น ผู้เขียนหวังเป็นอย่างยิ่งว่าข้อมูลในหนังสือเล่มนี้จะถูกนำไปใช้สร้างสมองที่สวยงามเพื่อทุกคนจะได้นำสมองนั้นไปสร้างสังคมที่งดงามต่อไปอย่าเอาความรู้ที่มีไปกดขี่ข่มเหงแย่งชิงหรือเอาเปรียบคนอื่นโลกของเราจะงดงามและอบอุ่นยิ่งขึ้น หากเราช่วยกันสร้างสมองและสังคมที่ดีด้วยการให้และการแบ่งปันสิ่งดีๆที่ตัวเองมีให้กับคนอื่นความสวยงามที่สุดอย่างหนึ่งของการเป็นมนุษย์คือความจริงที่ว่าการเติมความสุขให้กับคนอื่นมักจะทำให้เราเต็มเสียเองขอบคุณหนังสือดีๆเล่มนี้กำตามสมอง ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นคือคติพจน์ประจำใจของผู้คนมากมายการทุ่มเททำปัจจุบันให้ดีที่สุดแล้วรอให้ชีวิตดีขึ้นอย่างที่หวังไว้สักวันไม่ว่าจะรอให้รวยขึ้นเก่งขึ้นหรือประสบความสำเร็จมากขึ้นแต่ทว่าบางคนต้องรอถึง10ปี20ปี30ปีหรือที่แย่กว่านั้นคือต้องรอไปตลอดชีวิต แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าคุณสามารถเร่งความสำเร็จจากอนาคตให้เกิดขึ้นได้ตั้งแต่วันนี้เลย หนังสือดีเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ในวันนี้มีชื่อว่าวิธีขโมยความสำเร็จจากอนาคต หนังสือเล่มนี้จะเผยกฎแห่งความสำเร็จ 25 ข้อ จากผู้เชี่ยวชาญด้านความสำเร็จอันดับหนึ่งของโลก ที่เรียบง่ายใช้ได้จริงและช่วยเปลี่ยนชีวิตคนมาแล้วนับล้านๆ ไม่ว่าสิ่งที่คุณวาดฝันไว้จะเป็นอะไร แค่นำกฎเหล่านี้ไปใช้ คุณจะเห็นตัวเองประสบความสำเร็จเร็วขึ้น ราวกับกำลังนั่งทายแมชชีนไปในอนาคตเลยทีเดียว หนังสือเล่มนี้เขียนโดยแจ็คแคนฟิลด์เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความสำเร็จ และการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานชั้นนำของโลก ตลอดระยะเวลา 30 ปีที่ผ่านมา เขาได้ช่วยเหลือผู้คนนับแสนให้บรรลุความฝันของตัวเอง หนังสือของเขาติดอันดับขายดีของหนังสือพิมพ์ The New York Times มากถึง 11 เล่ม เขามาจากครอบครัวที่มีฐานะขัดสน ชีวิตวัยรุ่นของเขามีเงินแทบไม่พอยาไส้ แต่เขาใช้สองมือเปล่าพลิกชีวิตที่กระเสือกกระสนของคนธรรมดา ให้กลายเป็นชีวิตที่รุ่งโรจน์ระดับมหาเศรษฐีพันล้าน มีลูกศิษย์ลูกหาในทุกวงการทั่วโลก เขามีครอบครัวที่อบอุ่น เขาทำได้อย่างไรพวกเรามาเรียนรู้ไปด้วยกัน มันไม่สำคัญว่าเป้าหมายของคุณคืออะไร เพราะกฎเหล่านี้จะเป็นเข็มทิศนำทาง และช่วยให้เป้าหมายในใจคุณกลายเป็นจริงได้ในที่สุด ถ้าคุณเรียนรู้ ซึมซับ และนำไปประยุกต์ใช้อย่างจริงจังทุกวัน ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างที่คุณไม่เคยนึกฝันมาก่อน จิมรอนเขาบอกว่า คุณจ้างคนอื่นให้วิดพื้นแทนคุณไม่ได้ คุณจะต้องทำด้วยตัวเอง เพราะไม่มีใครทำสิ่งเหล่านี้ให้คุณได้ หนังสือเล่มนี้จะให้แผนที่นำทางกับคุณ แต่คุณต้องขับรถไปเอง หนังสือเล่มนี้จะสอนกฎต่างๆให้คุณ แต่คุณต้องนำไปประยุกต์ใช้เอง ถ้าคุณเลือกที่จะทุ่มเทความพยายาม ผู้เขียนสัญญากับคุณได้เลยว่า ผลตอบแทนนั้นจะคุ้มค่าอย่างแน่นอน การฝึกฝนตามกฎแห่งความสำเร็จในหนังสือเล่มนี้ เป็นการฝึกแบบก้าวกระโดด เพราะฉะนั้นจงอดทน จงพยายามและทำต่อไป อย่าล้มเลิกแล้วคุณจะผ่านมันไปได้ในที่สุด เพราะกฎเหล่านี้ใช้ได้ผลเสมอ กฎข้อที่1รับผิดชอบต่อชีวิตของคุณ 100% การรับผิดชอบ 100% หมายความว่า คุณต้องยอมรับว่าคุณเป็นคนสร้างทุกสิ่งทุกอย่างของคุณขึ้นมาเอง คุณต้องเข้าใจว่า คุณคือต้นเหตุของประสบการณ์ชีวิตของคุณทั้งหมด
ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จหรือความล้มเหลวมันคือเรื่องราวที่ต้องเกิดขึ้นการยอมรับว่าคุณเป็นคนสร้างทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมาเองทั้งหมดคือสิ่งที่จะช่วยให้คุณสามารถควบคุมการสร้างอนาคตที่คุณปรารถนาได้กฎข้อที่2เข้าใจให้ชัดเจนว่าทำไมคุณถึงอยู่ตรงนี้คุณเกิดมาบนโลกนี้เพื่ออะไรถ้าคุณไม่มีจุดมุ่งหมายในชีวิตการเดินทางของคุณอาจออกนอกลู่นอกทางได้ไม่ยากชีวิตของคุณจะตุปัดตุเปและล่องลอยไปได้อย่างง่ายๆโดยแทบจะไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องใดๆเลยแต่ถ้าคุณมีจุดมุ่งหมายสักอย่างหนึ่งทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณจะเข้าที่เข้าทางการเดินไปตามจุดมุ่งหมายหมายถึงคุณกำลังทำในสิ่งที่คุณรักที่จะทำในสิ่งที่คุณทำได้ดีและทำสิ่งที่สำคัญต่อคุณให้สำเร็จเมื่อคุณเดินไปตามจุดมุ่งหมายได้จริงๆผู้คนทรัพยากรและโอกาสต่างๆที่คุณต้องการมันจะถูกดึงดูดเข้ามาหาตัวคุณเองโดยธรรมชาติแล้วโลกใบนี้ก็จะได้รับประโยชน์ไปพร้อมๆกันเพราะเมื่อคุณทำในสิ่งที่สอดคล้องกับจุดมุ่งหมายที่แท้จริงในชีวิตการกระทำทุกอย่างของคุณจะสนับสนุนผู้อื่นไปโดยอัตโนมัติกฎข้อที่3ตัดสินใจว่าคุณต้องการอะไรหนึ่งในเหตุผลหลักที่คนส่วนใหญ่ไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการคือพวกเขายังตัดสินใจไม่ได้ว่าต้องการอะไรพวกเขายังไม่ได้กำหนดความปรารถนาของตนให้มีรายละเอียดและดึงดูดใจมากพอวิธีที่ง่ายที่สุดวิธีหนึ่งในการเริ่มต้นอธิบายสิ่งที่คุณต้องการจริงๆคือเขียนสิ่งต่างๆที่คุณต้องการทำ30อย่างสิ่งต่างๆที่คุณต้องการมี30อย่างและสิ่งต่างๆที่คุณต้องการจะเป็นก่อนตายอีก30อย่างจากนั้นคุณก็แค่ตัดสินใจลงมือทำกฎข้อที่4เชื่อว่าเป็นไปได้นโปเลียนฮิลเคยพูดไว้ว่าคุณสามารถเป็นอะไรก็ได้ที่คุณต้องการจะเป็นเพียงแค่คุณมีความเชื่อมั่นและลงมือทำตามศรัทธาของคุณสิ่งใดก็ตามที่สมองสามารถเข้าใจและเชื่อได้มันจะทำให้สำเร็จได้ที่จริงแล้วสมองเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่สามารถมอบสิ่งที่คุณต้องการให้คุณได้เพียงแต่คุณต้องเชื่อว่าสิ่งที่คุณต้องการนั้นเป็นไปได้กฎข้อที่5เชื่อในตัวคุณเองถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จในการสร้างชีวิตในฝันของคุณต้องเชื่อว่าคุณมีความสามารถที่จะทำให้มันเกิดขึ้นคุณต้องเชื่อว่าคุณมีดีพอและสามารถดึงมันออกมาใช้ได้ทุกเมื่อคุณต้องเชื่อในตัวคุณเองทั้งหมดนี้ล้วนเป็นความเชื่อลึกๆจากก้นบึ้งของจิตใจว่าคุณมีความสามารถมีทักษะมีพรสวรรค์และมีจิตใจซึ่งจะนำพาคุณไปสู่ผลลัพธ์ที่พึงปรารถนาได้ถ้าคุณต้องการประสบความสำเร็จคุณต้องเลิกพูดคำว่าฉันทำไม่ได้เพราะคำว่าฉันทำไม่ได้มันจะดูดพลังในตัวคุณออกไปมันจะทำให้คุณอ่อนแอลงเรื่อยๆเวลาที่คุณพูดมันออกมาสมองของคุณถูกออกแบบมาให้แก้ปัญหาและไปให้ถึงยังเป้าหมายที่กำหนดไว้ถ้อยคำต่างๆที่คุณคิดและพูดออกมามันจะส่งผลกระทบต่อร่างกายและจิตใจของคุณอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นคุณต้องยืดอกรับผิดชอบในการกำจัดคำว่าฉันทำไม่ได้ออกไปจากพจนานุกรมของคุณกฎข้อที่6จงหวาดระแวงในทางบวกแทนที่จะเชื่อว่าโลกกำลังวางแผนเพื่อทำอันตรายคุณให้คุณเชื่อว่าโลกรอบตัวกำลังวางแผนมอบสิ่งดีๆให้คุณแทนที่จะมองปัญหาหรือเหตุการณ์ลำบากในทางลบให้คุณถามตัวเองว่าจะใช้เหตุการณ์นี้ให้เกิดประโยชน์กับตัวเองได้อย่างไรกฎข้อที่7ปลดปล่อยพลังแห่งการตั้งเป้าหมายเมื่อคุณรู้จุดมุ่งหมายในชีวิตและกำหนดวิสัยทัศน์เพื่อทำสิ่งที่คุณต้องการและปรารถนาอย่างแท้จริงให้กระจ่างชัดแล้วคุณต้องแปลงมันให้อยู่ในรูปของเป้าหมายและจุดประสงค์ที่เฉพาะเจาะจงและวัดผลได้จากนั้นก็ลงมือทำไปตามนั้นด้วยความแน่ใจว่าคุณจะทำมันได้สำเร็จสมองเป็นกลไกหนึ่งของการเสาะหาเป้าหมายไม่ว่าคุณจะกำหนดเป้าหมายใดให้กับจิตใต้สำนึกของคุณสมองมันจะทำงานหามรุ่งหามค่ำเพื่อทำเป้าหมายนั้นให้เป็นจริงกฎข้อที่8แบ่งให้เล็กลง
ในบางครั้งเป้าหมายชีวิตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณอาจดูยากเกินกว่าจะทำได้จริงในความเป็นจริงแล้วคุณสามารถแบ่งเป้าหมายขนาดใหญ่ให้เป็นงานที่เล็กลงแล้วทำมันให้สำเร็จไปทีละชิ้นได้มันเป็นวิธีที่สามารถทำให้เป้าหมายใหญ่ๆกลายเป็นความจริงขึ้นมาได้จงแบ่งเป้าหมายของคุณให้เล็กลงด้วยการกำหนดขั้นตอนการทำในแต่ละขั้นแล้วลงมือทำมันให้สำเร็จ กฎข้อที่9ความสำเร็จทิ้งร่องรอยไว้สิ่งที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งในการมีชีวิตอยู่ในโลกแห่งโอกาสและความมั่งคั่งเฉกเช่นปัจจุบันนี้คือมีใครบางคนได้ทำแทบทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการจะทำไปหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นธุรกิจการมีอิสรภาพทางการเงินการลดน้ำหนักการวิ่งมาราธอนหรือการดูแลสุขภาพ สิ่งเหล่านี้ล้วนมีใครบางคนทิ้งร่องรอยของความสำเร็จเอาไว้ทิ้งเอาไว้ในรูปแบบของหนังสือของคู่มือของรายการวิทยุและโทรทัศน์ทิ้งเอาไว้ในรูปแบบของหลักสูตรออนไลน์การฝึกอบรมและอื่นๆอีกมากมายหน้าที่ของคุณคือเสาะหาร่องรอยความสำเร็จพวกนั้นร่องรอยของคนที่ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการจะทำ จากนั้นก็นำข้อมูลไปเรียนรู้และใช้ประโยชน์แล้วคุณจะค้นพบว่าชีวิตเป็นเพียงแค่เกมลากเส้นต่อจุดเท่านั้นและจุดทุกจุดได้ถูกผู้อื่นลากสำเร็จไว้มาก่อนแล้วสิ่งที่คุณต้องทำก็คือเดินตามพิมพ์เขียวใช้ระบบหรือทำตามโปรแกรมที่พวกเขาให้มากฎข้อที่10ปล่อยเบรกมือ คุณเคยขับรถและจู่ๆก็นึกขึ้นได้ว่ายังดึงเบรกมือเอาไว้อยู่หรือเปล่า ถ้าเคยแล้วคุณทำอย่างไร คุณเหยียบคันเร่งหนักขึ้นหรือคุณปล่อยเบรกมือ แน่นอนอยู่แล้วว่าคุณต้องปล่อยเบรกมือ เพราะมันเป็นวิธีที่ง่ายและทำให้รถเดินหน้าไปได้เร็วขึ้น ผู้คนส่วนใหญ่ขับรถไปตามเส้นทางโดยที่ดึงเบรกมือเอาไว้ในใจ พวกเขายึดติดกับภาพตัวเองในเชิงลบ หรือทนทุกข์อยู่กับประสบการณ์แย่ๆ พวกเขาบ่มเพาะความรู้สึกผิดและความสงสัยในตัวเองเอาไว้ เปรียบเสมือนคุกที่สร้างไว้กักขังตัวเอง การปล่อยเบรกมือคือการปล่อยวางความเชื่ออันคับแคบของตัวเอง สามารถทำได้3วิธีดังนี้ 1. กล่าวคำยืนยันและพูดกับตัวเองในเชิงบวกว่าฉันมีในสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันทำในสิ่งที่ฉันต้องการและฉันเป็นในแบบที่ฉันต้องการ 2. สร้างภาพในใจอันทรงพลังว่ามีแล้วทำแล้วและเป็นในสิ่งที่ต้องการแล้ว 3. เปลี่ยนพฤติกรรมกฎข้อที่11มองให้เห็นสิ่งที่ต้องการแล้วคุณจะได้รับในสิ่งที่คุณมองเห็น เมื่อคุณนึกภาพเป้าหมายของคุณราวกับว่ามันได้บรรลุผลสำเร็จแล้วความไม่สอดคล้องจะถูกสร้างขึ้นมาในระดับจิตใต้สำนึกของคุณระหว่างภาพที่คุณมองเห็นกับสิ่งที่คุณมีอยู่จริงในปัจจุบันการนึกภาพความสำเร็จทุกวันจะทำให้จิตใต้สำนึกเยียวยาความไม่สอดคล้องนั้นมันจะกำหนดระบบประสาทที่ทำให้จิตใต้สำนึกตื่นตัวเพื่อเปิดรับบางสิ่งบางอย่างที่จะช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายมันจะกระตุ้นจิตใต้สำนึกของคุณให้สร้างทางออกเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายที่คุณต้องการคุณจะตื่นขึ้นมาในตอนเช้าพร้อมกับความคิดใหม่ๆคุณจะพบว่าตัวเองคิดอะไรใหม่ๆออกในขณะที่กำลังอาบน้ำเดินเล่นและขับรถไปทำงานและมันจะเพิ่มแรงจูงใจของคุณจะเริ่มสังเกตเห็นว่าตัวเองทำสิ่งต่างๆเพื่อไปสู่เป้าหมายได้โดยที่คุณไม่ได้คาดคิดเอาไว้ทั้งหมดจะเกิดขึ้นแบบทันทีทันใดนักจิตวิทยาบางคนกล่าวอ้างว่าการนึกภาพเพียง1ชั่วโมงมีค่าเท่ากับการลงมือทำ7ชั่วโมงอาจเป็นคำกล่าวอ้างที่ฟังดูเกินจริงแต่ก็มีประเด็นสำคัญที่แฝงอยู่นั่นก็คือการนึกภาพ เป็นหนึ่งในเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในกล่องเครื่องมือแห่งความสำเร็จของคุณจงแน่ใจว่าคุณได้นำมันมาใช้ให้เกิดประโยชน์คุณไม่จำเป็นต้องนึกภาพความสำเร็จในอนาคตทั้งชั่วโมงแค่10 ถึง 15นาทีก็มากพอแล้วกฎข้อที่12ปฏิบัติตัวราวกับว่า
หนึ่งในสุดยอดกลยุทธ์สู่ความสำเร็จคือจงปฏิบัติตัวราวกับว่าคุณได้อยู่ในจุดที่คุณต้องการแล้วซึ่งหมายถึงการคิดการพูดการแต่งกายการปฏิบัติตัวและรู้สึกเหมือนเป็นคนที่บรรลุเป้าหมายนั้นแล้วจริงๆการทำเช่นนี้จะส่งคำสั่งอันทรงพลังไปยังจิตใต้สำนึกของคุณเพื่อหาวิธีการอันสร้างสรรค์เพื่อบรรลุเป้าหมายให้ได้ โดยมันจะตั้งโปรแกรมให้ระบบประสาทที่ทำให้จิตใต้สำนึกตื่นตัวในสมองของคุณเริ่มสังเกตสิ่งใดก็ตามที่จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จและมันจะส่งข้อความอันหนักแน่นไปสู่จักรวาลว่าเป้าหมายนี้คือสิ่งที่คุณต้องการจริงๆกฎข้อที่13ลงมือทำผู้คนมากมายไม่ลงมือทำเพราะกลัวความล้มเหลวในทางตรงกันข้าม คนที่ประสบความสำเร็จจะตระหนักรู้ว่าความล้มเหลวนั้นเป็นสิ่งสำคัญของกระบวนการเรียนรู้ พวกเขารู้ว่าความล้มเหลวเป็นเพียงวิธีหนึ่งที่เราจะได้เรียนรู้จากการทดลองและความผิดพลาด นอกจากจะต้องเลิกกลัวความล้มเหลวแล้ว เรายังต้องเต็มใจที่จะล้มเหลวหรือกระตือรือร้นที่จะล้มเหลวด้วยซ้ำโลกไม่ได้ให้ผลตอบแทนกับสิ่งที่คุณรู้แต่ให้ผลตอบแทนกับสิ่งที่คุณทำ สัจธรรมแห่งความสำเร็จอันเที่ยงแท้คือจักรวาลตอบแทนให้กับการกระทำมันเป็นกฎที่เรียบง่ายและเป็นจริงมันน่าประหลาดใจที่ผู้คนจำนวนมากจมปลักอยู่กับการวิเคราะห์การวางแผนและการจัดระบบทั้งที่สิ่งเดียวที่พวกเขาควรจะทำที่สุดคือการลงมือทำต่างหากเมื่อไหร่ที่คุณลงมือทำมันจะเป็นการจุดชนวนให้สิ่งต่างๆ มันจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ มันจะทำให้คนรอบข้างรู้ว่าคุณเอาจริงเอาจังกับสิ่งที่ตั้งใจไว้ ผู้คนจะเริ่มเข้าใจและสนใจคุณ ผู้คนที่มีเป้าหมายเดียวกันจะกลายมาเป็นแนวร่วมของคุณ คุณจะเริ่มเรียนรู้สิ่งต่างๆจากประสบการณ์ของคุณ ซึ่งไม่อาจเรียนรู้ได้จากการรับฟังจากผู้อื่นหรือจากการอ่านหนังสือ คุณจะเริ่มได้รับข้อมูลป้อนกลับว่าต้องทำอย่างไรให้ดีขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น และรวดเร็วยิ่งขึ้น สิ่งที่ครั้งหนึ่งดูเหมือนว่าสับสนมันจะเริ่มชัดเจน สิ่งที่ครั้งหนึ่งคุณเคยมองว่ายากมันจะเริ่มง่าย คุณจะเริ่มดึงดูดผู้คนที่สนับสนุนและให้กำลังใจคุณเข้ามา สิ่งดีๆทั้งหมดจะเริ่มไหลหลากเข้ามาหาทันทีที่คุณลงมือทำกฎข้อที่14สัมผัสถึงความกลัวแล้วลงมือทำ ความกลัวนั้นเป็นเรื่องธรรมชาติ เมื่อใดก็ตามที่คุณเริ่มต้นโครงการใหม่ ออกเดินทางครั้งใหม่หรือออกไปเผชิญโลกกว้าง ความกลัวจะปรากฏขึ้นเสมอ น่าเสียดายที่คนส่วนใหญ่ปล่อยให้ความกลัวหยุดยั้งไม่ให้พวกเขาทำสิ่งที่จำเป็นเพื่อให้ฝันเป็นจริง ในทางตรงกันข้าม คนที่ประสบความสำเร็จจะไม่ปล่อยให้ความกลัวฉุดรั้งพวกเขา จากการทำอะไรก็ตามที่พวกเขาต้องการจะทำหรือต้องทำ ความกลัวนั้นเป็นสิ่งที่ต้องรับรู้ เป็นสิ่งที่ต้องประสบพบเจอและมีอยู่ตลอดการเดินทาง จงสัมผัสถึงความกลัวแล้วลงมือทำ กฎข้อที่15ขอขอขอ การร้องขอเป็นกฎแห่งความสำเร็จที่ทรงพลังที่สุดข้อหนึ่ง หากคุณกลัวการร้องขอ คุณอาจกำลังถ่วงตัวเองเอาไว้ การไม่ขอข้อมูล ไม่ขอความช่วยเหลือ ไม่ขอแรงสนับสนุน ไม่ขอเงินและไม่ขอเวลาที่คุณต้องการ อาจทำให้ความฝันของคุณไม่เป็นจริง จงเริ่มต้นร้องขอตั้งแต่ตอนนี้ เพราะในประวัติศาสตร์นั้นเต็มไปด้วยตัวอย่างของความร่ำรวยอันเหลือเชื่อ และประโยชน์อันน่าตกตะลึงที่ผู้คนได้รับมาอย่างง่ายดายจากการร้องขอกฎข้อที่16อย่ายอมรับการถูกปฏิเสธ เคล็ดลับแห่งความสำเร็จคือการไม่ล้มเลิกความพยายาม เมื่อผู้พันแซนเดอร์ออกจากบ้านพร้อมกับหม้อทอดความดันสูงและไก่ทอดสูตรพิเศษ เขาถูกปฏิเสธมากกว่า300ครั้งก่อนที่จะพบคนที่เชื่อในความฝันของเขา เพราะเขาไม่ยอมรับการถูกปฏิเสธมากกว่า300ครั้ง ปัจจุบันนี้เขาจึงมีร้าน KFC มากกว่า 10,000 สาขาในกว่า 80 ประเทศทั่วโลก ถ้าคนคนหนึ่งตอบปฏิเสธคุณ อย่าจมปลักอยู่กับความกลัวหรือขุ่นข้องหมองใจ จงเข้าไปหาบุคคลต่อไป
จงจำเอาไว้ว่าจะต้องมีใครสักคนในที่ใดที่หนึ่งที่จะตอบตกลงกับคุณกฎข้อที่17ใช้ข้อมูลป้อนกลับให้เป็นประโยชน์เพื่อให้ไปถึงเป้าหมายได้รวดเร็วขึ้นคุณจะเป็นต้องเปิดใจยอมรับและรวบรวมข้อมูลป้อนกลับทั้งหมดที่สะท้อนมาหาคุณซึ่งเรามักจะชอบข้อมูลป้อนกลับเชิงบวกมากกว่าเชิงลบเพราะมันจะทำให้เรารู้สึกดีขึ้น มันบอกเราว่าเส้นทางที่เราเดินและสิ่งที่เราทำนั้นถูกต้อง อย่างไรก็ตาม ข้อมูลป้อนกลับเชิงลบเป็นประโยชน์มากพอกับข้อมูลป้อนกลับเชิงบวก เพราะมันจะบอกเราว่าเราอยู่นอกเส้นทาง เรากำลังมุ่งหน้าไปผิดทาง เราต้องทำให้ถูกต้องเพื่อที่เราจะไปถึงจุดหมายและบรรลุความฝันของเราในที่สุดกฎข้อที่18 มุ่งมั่นที่จะปรับปรุงต่อเนื่องอย่างไม่มีที่สิ้นสุดผู้ที่ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะอยู่ในแวดวงธุรกิจกีฬาหรือศิลปะแขนงใดๆล้วนมุ่งมั่นที่จะปรับปรุงอย่างต่อเนื่องถ้าคุณต้องการประสบความสำเร็จมากขึ้นคุณจำเป็นต้องเรียนรู้และถามตัวเองว่าฉันจะทำสิ่งนี้ให้ดีขึ้นได้อย่างไรฉันจะทำมันอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นได้อย่างไร ฉันจะเรียนรู้ทักษะใหม่ๆและพัฒนาความสามารถได้อย่างไร การถามตัวเองเช่นนี้คือการเริ่มต้นที่จะเดินไปตามเส้นทางของการปรับปรุงตลอดชีวิต ซึ่งจะรับประกันความสำเร็จของคุณได้อย่างแน่นอนกฎข้อที่19ฝึกความอดทน ความเพียรพยายามน่าจะเป็นสิ่งที่พบได้มากที่สุดในคนที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง พวกเขาอดทนและไม่ล้มเลิก ยิ่งมีความเพียรพยายามมากเท่าไหร่ก็ยิ่งมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จมากเท่านั้น และถ้าพยายามได้นานพอก็จะไปถึงเป้าหมายในที่สุดกฎข้อที่20ฝึกฝนกฎแห่งเลข5กฎแห่งเลข5คือในทุกๆวันเราจะทำสิ่งเฉพาะเจาะจง5อย่างที่จะช่วยให้เป้าหมายของเราเสร็จสมบูรณ์ถ้าคุณทำไปทีละเล็กละน้อยเป็นจำนวน5อย่างทุกวัน40ปีข้างหน้า ชีวิตคุณจะเป็นอย่างไร ถ้าคุณเขียนวันละ5หน้า มันจะกลายเป็นเอกสาร 73,000 หน้า ซึ่งเท่ากับหนังสือหนา300หน้าจำนวน243เล่ม ถ้าคุณออมเงินวันละ5บาท มันจะกลายเป็นเงิน 73,000 บาท ถ้าคุณลงทุนในดอกเบี้ยทบต้นที่ได้เพียง 6% ต่อปีวันละ5บาท ในปลายปีที่40คุณจะสะสมมรดกกองเล็กๆไว้ 350,000 บาท ลองทำดู แล้วคุณจะรู้ว่ากฎแห่งเลข5เป็นกฎเล็กๆที่ทรงพลัง กฎข้อที่21ห้อมล้อมตัวเองด้วยผู้คนที่ประสบความสำเร็จ ถ้าคุณต้องการประสบความสำเร็จ คุณต้องเริ่มคบหาสมาคมกับบุคคลที่ประสบความสำเร็จ คุณต้องอ่านในสิ่งที่พวกเขาอ่าน ต้องคิดในแบบที่พวกเขาคิด และต้องทำในแบบที่พวกเขาทำ จงพยายามล้อมรอบตัวเองด้วยคนที่คิดเชิงบวก คนที่เกื้อหนุนและเติมพลังให้กับคุณ จงมองหาผู้คนที่เชื่อมั่นในตัวคุณ ที่จะคอยกระตุ้นคุณให้เดินตามความฝันของตัวเอง กฎข้อที่22ขจัดความยุ่งเหยิงและความไม่สมบูรณ์ของคุณ สิ่งที่รบกวนจิตใจของคุณในชีวิตประจำวัน สามารถสร้างความเสียหายให้กับความสำเร็จของคุณได้ ดังนั้นคุณต้องกำจัดมันออกไป จดสิ่งต่างๆที่กวนใจและสร้างความรำคาญใจให้กับคุณ แล้วจัดการขจัดมันออกไปทีละอย่างกฎข้อที่23พัฒนานิสัยแห่งความสำเร็จขึ้นมาใหม่ปีละ4อย่าง การศึกษาและวิจัยในปัจจุบันพบว่า ถ้าคุณทำพฤติกรรมใดซ้ำๆกันเป็นเวลา13สัปดาห์ พฤติกรรมนั้นๆจะอยู่กับคุณไปตลอดชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการทำสมาธิ20นาทีต่อวัน หรือการทบทวนเป้าหมาย การเพิ่มพฤติกรรมหนึ่งๆเข้าไปอย่างมีระบบ จะปรับปรุงรูปแบบการใช้ชีวิตของคุณได้อย่างมหาศาลกฎข้อที่24พุ่งเป้าไปที่พรสวรรค์หลักของตัวคุณ มนุษย์เรามีพรสวรรค์ซ่อนอยู่ในตัวเอง ซึ่งหมายถึงสิ่งที่คุณรักที่จะทำและทำออกมาได้ดีมาก มันเป็นสิ่งที่แทบไม่ต้องใช้ความพยายาม และมอบความสนุกให้กับคุณได้อย่างมากมาย
ถ้าคุณสามารถหาเงินจากมันได้คุณก็จะมีงานที่สร้างรายได้ให้คุณไปตลอดชีวิตจงเริ่มต้นทำในสิ่งที่ตัวเองรักแล้วเงินจะตามมาเองกฎข้อที่25ลงมือทำเริ่มต้นเดี๋ยวนี้เลยสำหรับการเริ่มต้นแล้วไม่มีเวลาไหนที่เป็นเวลาที่ดีที่สุดกุญแจสู่ความสำเร็จก็คือให้นำความรู้จากหนังสือเล่มนี้ไปลงมือปฏิบัติคุณไม่สามารถทำทั้งหมดได้ในครั้งเดียวแต่คุณสามารถเริ่มต้นได้ในหนังสือเล่มนี้มีกฎ25ข้อเริ่มต้นทำตามกฎที่นำเสนอทีละข้อพัฒนาตัวเองต่อไปทีละเล็กละน้อยทุกวันเมื่อเวลาผ่านไปสักระยะนิสัยของคุณจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีและคุณจะมีวินัยในตัวเองมากขึ้นจงจำไว้ว่าสิ่งใดก็ตามที่มีคุณค่าล้วนต้องอาศัยเวลาทั้งนั้นไม่มีความสำเร็จใดเกิดขึ้นได้ชั่วข้ามคืนผู้เขียนเองต้องใช้เวลาหลายปีในการเรียนรู้และปฏิบัติตามกฎทั้งหมดในหนังสือเล่มนี้จงใช้ประโยชน์จากประสบการณ์ของเขาซึ่งได้ทิ้งร่องรอยไว้ทุกสิ่งที่คุณต้องการเพื่อพาตัวเองขึ้นไปอีกระดับนั้นอยู่ที่นี่หมดแล้วจริงอยู่ว่ายังมีสิ่งต่างๆที่คุณยังต้องเรียนรู้เพิ่มเติมแต่กฎพื้นฐานในด้านต่างๆถูกกล่าวถึงอย่างครอบคลุมแล้วจงให้คำมั่นที่จะเริ่มต้นตั้งแต่ตอนนี้และใช้กฎเหล่านี้เพื่อสร้างชีวิตในแบบที่คุณฝันขอบคุณหนังสือดีๆเล่มนี้วิธีขโมยความสำเร็จจากอนาคตผู้ให้คือผู้ที่ครองทั้งตำแหน่งต่ำสุดและตำแหน่งสูงที่สุดของบันไดแห่งความสำเร็จแล้วคุณเป็นผู้ให้ที่ครองตำแหน่งไหนเพียงคุณรู้วิธีให้คนรับได้เท่าไหร่คนให้จะได้มากกว่าการให้แต่ละครั้งคือโอกาสที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณเมื่อคุณเลือกที่จะเป็นผู้ให้ที่ประสบความสำเร็จคุณจะได้สิ่งที่ล้ำค่าในระยะยาวไม่ว่าจะเป็นมิตรภาพการเงินและการได้รับการสนับสนุนกับคนรอบข้างคุณต้องตัดสินใจว่าจะเดินในแสงสว่างแห่งความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่หรืออยู่ในเงามืดแห่งความเห็นแก่ตัวหนังสือดีเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ในวันนี้มีชื่อว่า Give and Take พลังแห่งการให้และรับเขียนโดยอดัม แคลนต์พลังแห่งการให้และรับไม่ใช่แค่ผู้รับเท่านั้นที่จะได้ประโยชน์แต่ผู้ให้ก็ได้รับประโยชน์ด้วยเช่นกันแถมยังได้มากกว่าในทุกๆด้านเพราะยิ่งคุณให้มากเท่าไหร่คุณก็จะยิ่งประสบความสำเร็จมากขึ้นเท่านั้นคนส่วนใหญ่เชื่อว่าทุกคนที่ประสบความสำเร็จอย่างถล่มทลายมีปัจจัย3อย่างที่เหมือนกันคือแรงจูงใจความสามารถและโอกาสถ้าอยากประสบความสำเร็จเราต้องขยันขันแข็งบ่มเพาะความสามารถและอาศัยโชคช่วยเล็กน้อยแท้จริงแล้วมันยังมีปัจจัยที่4ซึ่งมีความสำคัญแต่มักถูกมองข้ามนั่นก็คือวิธีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นในการปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นทุกครั้งคุณต้องเป็นคนตัดสินใจเลือกว่าจะตักตวงผลประโยชน์ให้ตัวเองหรือจะหยิบยื่นผลประโยชน์ให้คนอื่นการให้การรับและการแลกเปลี่ยนคือรูปแบบพื้นฐานของการปฏิสัมพันธ์ทางสังคมทุกคนในสังคมก็ล้วนเป็นทั้งผู้ให้ผู้รับและผู้แลกเปลี่ยนอับราฮัม ลินคอล์นผู้ให้ที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ของสหรัฐอเมริกาเขาให้ความเป็นธรรมกับผู้อื่นตอนเป็นทนายด้วยการปฏิเสธการว่าความให้กับผู้ที่มีความผิดจริงเขาให้ประชาชนมีผู้นำที่ดีในวุฒิสภาโดยการถอนตัวจากการชิงตำแหน่งสมาชิกวุฒิสภาครั้งแรกเพื่อช่วยให้ลิแมน ทรัมบูคว้าเก้าอี้ไปครองแทนที่จะเป็นแมท เทสันผู้ไม่โปร่งใสและฉ้อโกงลินคอล์นคือผู้ที่ทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมอย่างแท้จริงผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์รัฐศาสตร์และจิตวิทยาต่างก็ระบุว่าลินคอล์นเป็นผู้ให้อย่างเห็นได้ชัดต่อให้พบกับความลำบากมากแค่ไหนเขาก็จะทำทุกวิถีทางเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นเมื่อได้ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดี
เขาก็มุ่งมั่นที่จะให้ความสำคัญกับผลประโยชน์ของประเทศชาติมากกว่าความต้องการของตัวเอง การเป็นผู้ให้ของเขาส่งผลให้เขากลายเป็นมหาบุรุษผู้เลิกทาสและประกาศหลักการระบบประชาธิปไตยใหม่อย่างสมบูรณ์ การเป็นผู้ให้ของเขาส่งผลให้เขาได้เป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่และมีชื่อเสียงในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาอับราฮัมลินคอล์นชายบนธนบัตร$5ประธานาธิบดีสหรัฐคนที่16เจ้าของวลีรัฐบาลของประชาชนโดยประชาชนและเพื่อประชาชนผู้ให้จะให้ความสำคัญกับทีมเวิร์กการพึ่งพาคนอื่นคือแหล่งกำเนิดความเข้มแข็งมันคือวิธีใช้ทักษะของหลายๆคนให้เป็นประโยชน์เพื่อทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่การให้ความสำคัญกับการพึ่งพาอาศัยกันมีอิทธิพลอย่างมากผู้ให้จะตระหนักได้ว่าการช่วยเหลือคนในทีมได้อย่างเต็มที่จะทำให้ทุกคนทำงานได้ดีขึ้นการให้ความสำคัญกับทีมก่อนตัวเองคือปัจจัยสำคัญที่จะช่วยให้ประสบความสำเร็จเมื่อผู้ให้สนใจประโยชน์ของกลุ่มมากกว่าตัวเองคนอื่นจะรับรู้ได้ว่าเป้าหมายหลักคือการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมโดยเหตุนี้จึงทำให้ได้รับความนับถือจากเพื่อนร่วมงานยูจีนคิมและเทเรซากลอมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยมินนิโซตาค้นพบว่าคนที่มีความสามารถสูงมักทำให้คนอื่นรู้สึกอิจฉาจึงมีความเสี่ยงที่จะถูกเกลียดถูกคว่ำบาตรและถูกหาเรื่องแต่ผู้ให้จะไม่ถูกเป็นเป้าโจมตีเพราะเป็นคนที่คอยให้ความช่วยเหลือคนในกลุ่มการอาสาทำงานที่คนอื่นไม่อยากทำโดยการแสดงความสามารถของตัวเองออกมาย่อมไม่ทำให้คนอื่นรู้สึกอิจฉาตาร้อนการช่วยเหลือคนอื่นด้วยการแสดงความสามารถของตัวเองออกมาจะทำให้เพื่อนร่วมงานเชื่อมั่นในความสามารถและมองว่าไม่ได้ทำเพื่อประโยชน์ของตัวเองผู้ให้จะแบ่งปันความดีความชอบให้กับคนอื่นเสมอพวกเขาจะเชื่อว่าความสำเร็จมีมากพอสำหรับทุกคนและพวกเขาก็จะก้าวหน้าไปพร้อมกับคนอื่นๆในทีมด้วยผู้ให้จะเชื่อว่าความมานะอดทนคือโอกาสในการฝึกฝนให้เก่งขึ้นเชื่อว่าทุกคนมีศักยภาพในการทำงานจึงให้โอกาสกับทุกคนแต่หากมีใครที่เข็นไม่ขึ้นจริงๆผู้ให้ก็พร้อมจะปล่อยวางผู้ให้จะใช้การสื่อสารที่อ่อนน้อมและเน้นประโยชน์ของผู้ร่วมสนทนามันเป็นการสื่อสารแบบเปิดรับที่ไม่อยู่เหนือผู้อื่นจึงทำให้เข้าถึงได้ง่ายเพราะไม่ข่มผู้อื่นตัวอย่างการสื่อสารที่อ่อนน้อมที่ผู้ให้ใช้คือการขอคำแนะนำฝ่ายตรงข้ามจะไม่มีอคติกับคนที่มาขอคำแนะนำการถูกมองว่าอ่อนแอไม่ได้ทำให้ผู้ให้รู้สึกลำบากใจเพราะไม่ค่อยสนใจเรื่องศักดิ์ศรีมากเท่าไหร่ผู้ให้ขอคำแนะนำจากคนอื่นเพราะอยากจะเรียนรู้จริงๆการขอคำแนะนำจะทำให้เกิดการเรียนรู้และเปิดรับมุมมองใหม่ๆเมื่อเราสละเวลาแรงกายและความรู้เพื่อช่วยเหลือคนอื่นการขอคำแนะนำจึงเป็นวิธีที่แนบเนียนในการขอให้ใครสักคนช่วยเหลือเราเมื่อพวกเขาสละเวลาให้คำแนะนำแก่เราก็จะยินดีที่จะช่วยเหลือต่อไปให้มากขึ้นการขอคำแนะนำจากคนอื่นเป็นการแสดงความเคารพนับถือและชื่นชมในความสามารถของพวกเขามันจึงทำให้พวกเขากระตือรือร้นและให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดีการสื่อสารที่อ่อนน้อมคือภาษาที่ผู้ให้ใช้อยู่เป็นประจำมันเป็นปัจจัยสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จการแสดงจุดอ่อนการตั้งคำถามการพูดในเชิงไม่แน่ใจและการขอคำแนะนำจะช่วยเปิดโอกาสให้เราโน้มน้าวใจคนอื่นได้มันจะส่งผลต่อสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราทั้งในด้านการสร้างความสัมพันธ์และความร่วมมือกับคนอื่นด้วยผู้ให้ที่สามารถขึ้นสู่จุดสูงสุดของบันไดแห่งความสำเร็จ
คือผู้ให้ที่คำนึงถึงผลประโยชน์ส่วนตัวและคำนึงถึงผลประโยชน์ของผู้อื่นการคำนึงถึงผลประโยชน์ส่วนตัวหมายถึงการแสวงหาอำนาจและความสำเร็จขณะที่การคำนึงถึงผลประโยชน์ของผู้อื่นหมายถึงความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และการให้ความช่วยเหลือคนส่วนใหญ่ทึกทักเอาเองว่าผลประโยชน์ส่วนตัวและผลประโยชน์ต่อผู้อื่นอยู่กันคนละขั้ว แท้จริงแล้วคุณสามารถมีแรงจูงใจทั้งสองแบบได้ในเวลาเดียวกันเหมือนที่บิลเกตกล่าวไว้ในการประชุมเวทีเศรษฐกิจโลกว่าแรงผลักดันอันยิ่งใหญ่ของมนุษย์มีอยู่สองแบบได้แก่การคำนึงถึงผลประโยชน์ส่วนตัวและการคำนึงถึงผลประโยชน์ของผู้อื่นและผู้คนจะประสบความสำเร็จมากที่สุด คือผู้ที่ได้รับแรงผลักดันจากแรงขับเคลื่อนแบบผสม ถ้าผู้รับคือคนเห็นแก่ตัว ผู้ให้ที่ล้มเหลวคือคนที่ไม่นึกถึงตัวเอง ผู้ให้ที่ประสบความสำเร็จก็คือผู้ให้ที่นึกถึงใจเขาใจเรา คนกลุ่มนี้จะให้ความสำคัญกับการทำเพื่อประโยชน์ของผู้อื่น ขณะเดียวกันก็มีความทะเยอทะยานในการทำเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองเช่นกัน การให้แบบไม่นึกถึงตัวเองจะทำให้คุณล้มเหลวได้อย่างง่ายดายการนึกถึงใจเขาใจเราหมายถึงการเป็นฝ่ายให้มากกว่าฝ่ายรับผู้ให้ที่ประสบความสำเร็จจะเลือกว่าจะให้เมื่อไหร่ให้ที่ไหนให้อย่างไรและให้ใครแทนที่จะมองผลประโยชน์ส่วนตัวและผลประโยชน์ของผู้อื่นเป็นขั้วตรงข้ามกันผู้ให้จะนำทั้งสองอย่างมาผสมผสานกันเพื่อให้ตัวเองได้ช่วยเหลือคนอื่นและประสบความสำเร็จไปพร้อมกันผู้ให้ที่มีแนวโน้มจะอยู่ในจุดต่ำสุดของบันไดแห่งความสำเร็จคือผู้ให้ที่ไม่รู้จักหลีกเลี่ยงหลุมพรางของการให้คนที่ทุ่มเทเวลาให้เพื่อนร่วมงานหรือคนในเครือข่ายความสัมพันธ์มากเกินไปจะส่งผลเสียต่อพลังงานของตัวเองผู้ให้ที่ยกความดีความชอบให้คนอื่นมากเกินไปผู้ให้ที่ใช้การสื่อสารที่อ่อนน้อมมากเกินไปจะกลายเป็นคนหัวอ่อนและถูกเอาเปรียบได้อย่างง่ายดายการสละเวลาให้กับทุกคนที่มาขอความช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามจะทำให้ไม่มีเวลาทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการท้ายที่สุดแล้วจะลงเอยด้วยการไปอยู่ในจุดต่ำที่สุดของบันไดแห่งความสำเร็จผู้ให้ที่ไม่นึกถึงตัวเองจะทำผิดพลาดด้วยการไว้ใจคนอื่นตลอดเวลาส่วนผู้ให้ที่นึกถึงใจเขาใจเราจะเริ่มต้นด้วยความไว้ใจแต่ก็พร้อมจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองเพื่อรับมือกับคนที่แสดงออกถึงการเป็นผู้รับผ่านการกระทำการนึกถึงใจเขาใจเราหมายถึงการใส่ใจผลประโยชน์ของตัวเองพร้อมกับเฝ้าระวังคนอื่นด้วยแม้ภรรยาของลินคอล์นจะบอกว่าทรัมป์บูเป็นคนทรยศแต่ลินคอล์นไม่โทษอีกฝ่ายเขากลับแสดงความศรัทธาในตัวของทรัมป์บูโดยกล่าวว่าความพยายามใดๆก็ตามที่จะสร้างความบาดหมางระหว่างคุณกับผมเป็นเพียงสายลมพัดผ่านถึงผมจะไม่รู้สึกเคลือบแคลงสงสัยในตัวคุณแต่ผมก็ยังต้องต่อสู้กับข่าวลือที่ลอยมาเข้าหูอยู่ตลอดเวลาการแสดงทักษะของผู้ให้ในแบบเฉพาะตัวของลินคอล์นทำให้เขาได้รับความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่เพราะคนที่ได้รับโอกาสจากเขาจะกลายมาเป็นผู้สนับสนุนให้เขาได้รับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ขึ้นจงให้แล้วคุณจะได้รับจงฝึกเป็นผู้ให้ความช่วยเหลือ5นาทีคุณควรเต็มใจช่วยเหลือใครก็ตามที่จะทำให้คุณเสียเวลาไม่เกิน5นาทีอดัม ริปกินคือคนที่จุดประกายให้เกิดพฤติกรรมตอบแทนที่ทรงพลังเขาพุ่งเป้าไปที่การเพิ่มคุณค่าแทนที่จะเป็นการแลกเปลี่ยนคุณค่าการให้ของเขาเป็นไปตามกฎอันเรียบง่ายซึ่งก็คือการช่วยเหลือ5นาทีการยอมเสียสละเล็กๆน้อยๆเพื่อให้คนอื่นได้ประโยชน์เมื่อริปกินให้ความช่วยเหลือคนอื่นเพียง5นาที
เขาไม่ได้ช่วยเหลือคนอื่นเพื่อหวังผลตอบแทนเป้าหมายของเขาคือปลูกฝังคุณค่าของการให้โดยไม่มีการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ริปกินอยากให้ใครก็ตามที่เขาช่วยเหลือเป็นฝ่ายให้ความช่วยเหลือแก่ผู้อื่นด้วยถ้าผู้คนได้ประโยชน์จากคำแนะนำของเขาเขาก็อยากให้คนเหล่านั้นช่วยเหลือผู้อื่นต่อเขาอยากให้ทุกคนส่งต่อความช่วยเหลือกันเป็นทอดๆการให้อย่างเสมอต้นเสมอปลายของริปกินสร้างความเปลี่ยนแปลงต่อผู้คนมันทำให้การให้เป็นพฤติกรรมที่แพร่ระบาดจากคนหนึ่งไปสู่อีกคนหนึ่งได้ในปี 2012 เจ้าหน้าที่สรรหาบุคลากรของ LinkedIn ชื่อสเตฟานีเธอถูกขอให้ระบุรายชื่อคน3 คนที่มีอิทธิพลต่อหน้าที่การงานของเธอมากที่สุดอดัม ริปกินคือหนึ่งในนั้นเขาถึงกับตกตะลึงเมื่อได้รู้เรื่องนี้เพราะทั้งคู่เคยเจอกันแค่ครั้งเดียวเมื่อหลายเดือนก่อนตอนนั้นสเตฟานีกำลังหางานทำและได้รู้จักกับริปกินผ่านทางเพื่อนของเพื่อนเขาให้คำแนะนำเธอผ่านข้อความทางโทรศัพท์มือถือและช่วยเธอหางานได้สำเร็จเธอจึงส่งอีเมลหาเขาเพื่อแสดงความขอบคุณและเสนอที่จะทำบางอย่างเป็นการตอบแทนสเตฟานีไม่ได้เสนอตัวช่วยเหลือเฉพาะอดัม ริปกินเท่านั้นเธอยังเข้าร่วมการประชุมของกลุ่ม106ไมล์ของอดัม ริปกินด้วยเธอช่วยริปกินให้คำแนะนำแก่บรรดาผู้ประกอบการแห่งซิลิคอนวัลเลย์เมื่ออยู่ในห้องประชุมสเตฟานีจะแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับแนวความคิดของพวกเขาจะเสนอตัวทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ต้นแบบและเปิดโอกาสให้พวกเขาได้สานสัมพันธ์กับคนที่จะมาเป็นนักลงทุนหรือหุ้นส่วนในอนาคตด้วยบทเรียนสำคัญที่สเตฟานีได้เรียนรู้จากริปกินคือคุณสามารถเป็นคนมีน้ำใจและประสบความสำเร็จไปพร้อมๆกันได้ทุกครั้งที่ริปกินแบ่งปันความเชี่ยวชาญหรือข้อมูลเขากำลังส่งเสริมให้ผู้คนในกลุ่มทำตัวเป็นผู้ให้เมื่อริปกินขอความช่วยเหลือจากคนอื่นส่วนใหญ่แล้วเขามักนำความช่วยเหลือนั้นไปช่วยอีกคนต่ออีกทอดการกระทำดังกล่าวทำให้ผู้คนในกลุ่มของเขาหันมาเพิ่มคุณค่าแทนที่จะแลกเปลี่ยนคุณค่าซึ่งเปิดโอกาสให้ทุกคนได้รับประโยชน์จากคนที่พวกเขาไม่เคยช่วยเหลือหรือพบเจอมาก่อนเมื่อริปกินสร้างบรรทัดฐานของการเพิ่มคุณค่าขึ้นมาเขาก็ได้เปลี่ยนการให้ที่ต้องมีฝ่ายหนึ่งได้ฝ่ายหนึ่งเสียเป็นการให้ที่ทุกฝ่ายต่างก็ได้ผลประโยชน์แทนนี่คือแง่มุมใหม่ๆของพฤติกรรมการตอบแทนเช่นเดียวกับวิศวกรชื่อบ๊อบซึ่งได้พบกับริปกินที่บาร์แห่งหนึ่งในปี 2009 ทั้งคู่พูดคุยกันและริปกินได้รู้ว่าบ๊อบเพิ่งตกงานเขาจึงแนะนำให้บ๊อบรู้จักกับใครบางคนจนได้งานแต่ต่อมาบริษัทแห่งนั้นเลิกกิจการริปกินจึงช่วยให้บ๊อบได้งานที่บริษัทตั้งใหม่แห่งหนึ่งซึ่งถูก Google เข้าซื้อกิจการใน6 เดือนต่อมาทุกวันนี้บ๊อบเป็นวิศวกรที่ประสบความสำเร็จของ Googleและส่งต่อความช่วยเหลือที่ตัวเองเคยได้รับไปยังคนในกลุ่ม106ไมล์นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับอดัม ริปกินและความช่วยเหลือ5 นาทีของเขาชื่อเสียงของเขาในฐานะผู้ให้แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วเขาแทบไม่ต้องใช้เวลาในการระดมทุนเพื่อก่อตั้งบริษัทของตัวเองนี่คือผลตอบแทนจากสิ่งที่เขาทำความเชื่อมโยงระหว่างความสำเร็จส่วนตัวและส่วนรวมปรากฏให้เห็นในเรื่องราวของผู้ให้ที่ประสบความสำเร็จทุกคนผู้ประกอบการอย่างอดัม ริปกินสร้างเครือข่ายความสัมพันธ์ของตัวเองขึ้นมาด้วยการพยายามช่วยเหลือทุกคนที่พบเจอก่อนจะก่อตั้งบริษัทที่ประสบความสำเร็จและช่วยเหลือให้เพื่อนร่วมงานหลายพันคนมีงานทำอดัม ริปกินสามารถสร้างธุรกิจที่ทำผลงานได้อย่างน่าทึ่งด้วยการเป็นผู้ให้การให้คือความสุขเราทุกคนให้ได้โดยไม่จำกัดแต่จะต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานของศีลธรรมให้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์
และทำให้ผู้อื่นได้ประโยชน์การให้ไม่จำเป็นต้องมีทรัพย์สินเงินทองมากมายเพียงแค่มีเจตนาที่ดีและบริสุทธิ์ใจจงให้ด้วยความปรารถนาดีให้ในสิ่งที่ดีให้ในสิ่งที่สามารถให้ได้ให้โดยที่เราสบายใจที่จะให้อภัยและให้โอกาสการให้ที่ปราศจากเงื่อนไขให้โดยไม่หวังผลตอบแทนให้ด้วยความเต็มใจจะทำให้คุณมีความสุขและประสบความสำเร็จขอบคุณหนังสือดีๆเล่มนี้พลังของการให้และรับหนังสือดีเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ในวันนี้มีชื่อว่าคิดใหญ่ไม่คิดเล็กเขียนโดยเดวิดเจชวอตความสำเร็จนั้นไม่ได้ถูกกำหนดโดยขนาดของสมองแต่ถูกกำหนดโดยขนาดของความคิดไม่ว่าจะเป็นขนาดของบัญชีเงินในธนาคารขนาดของความสุขและขนาดของความพึงพอใจโดยทั่วไปของคุณล้วนถูกกำหนดโดยขนาดของความคิดของคุณความมหัศจรรย์ของความคิดใหญ่จากหนังสือเล่มนี้มาจากบรรพชนที่ได้รับความสำเร็จสูงสุดมาจากจิตใจที่คิดดีและคิดใหญ่ที่สุดอย่างเช่นศาสดาเดวิดผู้ซึ่งเขียนบอกไว้ว่าคนที่คิดอะไรอยู่ในใจเขาจะเป็นอย่างนั้นอย่างเช่นอีเมอร์สันผู้ซึ่งพูดว่าผู้ยิ่งใหญ่คือคนซึ่งมองเห็นว่าความคิดเป็นสิ่งที่ครองโลกการที่คุณเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นสิ่งที่แสดงว่าคุณสนใจในความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ขึ้นคุณต้องการที่จะทำความปรารถนาของคุณให้เป็นจริงคุณต้องการที่จะมีมาตรฐานความเป็นอยู่ที่สูงขึ้นคุณต้องการให้ชีวิตนี้ให้สิ่งดีๆทั้งหมดแก่คุณและครอบครัวตามที่ควรจะได้รับการสนใจในความสำเร็จเป็นคุณสมบัติมหัศจรรย์ที่คุณมีและเครื่องมือที่จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนานั้นก็คือการคิดใหญ่เพราะการคิดใหญ่จะทำให้คุณมีชีวิตที่ใหญ่ขึ้นคุณจะมีชีวิตที่ใหญ่ในด้านความสุขคุณจะมีชีวิตที่ใหญ่ในด้านความสำเร็จในหน้าที่การงานใหญ่ในด้านของรายได้ใหญ่ในด้านของเพื่อนฝูงและใหญ่ในการที่จะได้รับการยอมรับและยกย่องก้าวแรกที่จะนำคุณไปสู่ความสำเร็จซึ่งเป็นพื้นฐานที่คุณจะหลีกเลี่ยงไม่ได้คือคุณต้องเชื่อในตัวเองคุณต้องเชื่อว่าคุณทำได้หลัก3ประการที่จะสร้างและทำให้พลังแห่งความเชื่อของคุณแข็งแกร่งคือ 1. คิดว่าต้องสำเร็จอย่าคิดว่าจะล้มเหลวไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องครอบครัวคุณต้องคิดว่าตัวเองจะประสบความสำเร็จเมื่อไหร่ที่เจอปัญหาคุณต้องคิดว่าจะชนะเมื่อคุณต้องแข่งกับคนอื่นจงคิดว่าตัวเองเก่งเท่าๆกับคนที่เก่งที่สุดเพื่อให้จิตใจส่วนที่คิดว่าจะสำเร็จชี้นำความคิดของคุณความคิดที่เชื่อว่าจะสำเร็จมันจะควบคุมจิตใจของคุณให้คิดแผนการและกลยุทธ์ที่จะนำคุณไปสู่ความสำเร็จได้ 2. เตือนตัวเองอยู่เสมอว่าคุณเก่งกว่าที่คุณคิดความสำเร็จไม่จำเป็นต้องอาศัยหัวสมองที่ดีเลิศและก็ไม่มีอะไรมหัศจรรย์เกี่ยวกับความสำเร็จความสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชคชะตาแต่ขึ้นอยู่กับการพัฒนาความเชื่อมั่นในตัวเองและทำตามนั้นอย่ายอมรับหรือแสดงให้คนอื่นเห็นว่าคุณไม่ใช่คนเก่งเป็นอันขาด 3. คิดใหญ่ขนาดของความสำเร็จถูกกำหนดโดยขนาดของความเชื่อของคุณหากคุณคิดอะไรเล็กๆคุณก็จะประสบความสำเร็จเพียงเล็กน้อยแต่หากคุณคิดการใหญ่ความคิดของคุณก็จะนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในขณะที่คุณคิดเพื่อนำไปสู่ความสำเร็จจงศึกษาคนที่ประสบความสำเร็จอย่างรอบคอบศึกษาว่าอะไรทำให้เขาประสบความสำเร็จแล้วนำมาใช้กับชีวิตคุณเองคนที่ประสบความสำเร็จสูงนั้นมักจะเป็นคนที่ไม่นิยมการแก้ตัวรูปแบบที่แย่ที่สุดของการแก้ตัวคือเรื่องสุขภาพความเฉลียวฉลาดอายุและโชคข้ออ้างที่ว่าสุขภาพของฉันไม่ดี
วัคซีนที่ดีที่สุดที่จะป้องกันข้อแก้ตัวเรื่องสุขภาพก็คืออย่าพูดเรื่องสุขภาพของคุณเพราะยิ่งคุณพูดถึงเรื่องความเจ็บป่วยมากเท่าไหร่คุณก็จะยิ่งรู้สึกว่ามันหนักขึ้นดังนั้นอย่าเป็นทุกข์หรือหนักใจกับสุขภาพของคุณจงรู้สึกยินดีอย่างจริงใจที่สุขภาพของคุณดีเท่ากับของคนอื่นดังสุภาษิตเก่าแก่ที่ว่า ฉันรู้สึกสงสารตัวเองเพราะฉันมีแต่รองเท้าขาดจนกระทั่งฉันพบคนคนหนึ่งซึ่งไม่มีเท้าการพอใจในสุขภาพที่เป็นอยู่จะเป็นวัคซีนที่มีประสิทธิภาพที่จะต่อต้านความเจ็บป่วยและโรคที่จะเกิดขึ้นมาใหม่ได้ดังนั้นจงเตือนตัวเองอยู่บ่อยๆว่าชีวิตเป็นของคุณที่จะสนุกสนานอย่าปล่อยให้เสียโอกาสไปอย่างไร้ประโยชน์ อย่าปล่อยให้ชีวิตผ่านไปโดยการคิดถึงแต่ห้องผู้ป่วยในโรงพยาบาลข้ออ้างเรื่องความเฉลียวฉลาดคือต้องหัวดีถึงจะประสบความสำเร็จคนเราส่วนใหญ่เข้าใจผิด2ประการหลักๆเกี่ยวกับเรื่องความฉลาดคือประเมินหัวสมองของตัวเองต่ำเกินไปและประเมินหัวสมองของคนอื่นสูงเกินไปสิ่งที่เป็นสาระจริงๆมันไม่ใช่คุณฉลาดแค่ไหน แต่มันคือคุณใช้สิ่งที่คุณมีอยู่อย่างไร เพราะความคิดที่ชี้นำสมองของคุณนั้นสำคัญกว่าความฉลาดของคุณ จงอย่าประเมินสมองของคุณต่ำเกินไป และอย่าประเมินสมองของคนอื่นสูงเกินไป จงยึดมั่นกับสิ่งที่คุณมีและค้นให้พบความสามารถพิเศษที่คุณมีอยู่ จงเตือนตัวเองบ่อยๆว่าทัศนคติสำคัญกว่าสมอง จงฝึกตัวเองให้มีทัศนคติเป็นบวกทั้งที่บ้านและที่ทำงาน อย่าหาเหตุผลว่าทำไมคุณถึงทำไม่ได้ แต่ให้หาเหตุผลว่าทำยังไงคุณถึงจะทำได้ เพื่อให้ความสามารถของคุณหาทางไปสู่หนทางที่จะชนะ ข้ออ้างเรื่องอายุคือไม่มีประโยชน์หรอก ฉันแก่เกินไปเสียแล้ว มันคือข้ออ้างที่ปิดโอกาสของผู้คนจำนวนมหาศาล เพราะคิดว่าแก่เกินไปแล้วจึงทำให้ไม่สนใจแม้แต่จะลองทำลองมองอายุของคุณในแง่บวกโดยการคำนวณเวลาที่คุณยังสามารถทำงานได้อย่างขยันขันแข็งอย่าลืมว่าคนอายุ30ปียังมีเวลาที่จะทำงานถึง 80% และคนอายุ50ปีก็ยังคงเหลือเวลาที่จะทำงานอีกถึง 40%จากนั้นก็ใช้เวลาที่เหลือทำในสิ่งที่คุณต้องการจริงๆเลิกคิดว่าเราควรจะเริ่มตั้งนานแล้วแต่ให้คิดว่าเราจะเริ่มทำเดี๋ยวนี้ข้ออ้างเรื่องโชคคือกรณีของฉันไม่เหมือนคนอื่นฉันโชคไม่ดีนักปราชญ์ที่สอนเรามาหลายชั่วอายุคนบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดแต่เหตุไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยไม่มีสาเหตุ แม้กระทั่งเรื่องของลมฟ้าอากาศก็ไม่ใช่เหตุที่เกิดโดยบังเอิญแต่เป็นผลของเหตุการณ์เฉพาะเช่นเดียวกับชีวิตของคนเราที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชคชะตาอะไรทั้งสิ้นหากคุณลองพิจารณาดูคุณจะเห็นว่าโชคดีของคนอื่นไม่ใช่เรื่องของดวงแต่เป็นเรื่องของการเตรียมการวางแผนและความคิดที่มุ่งสู่ความสำเร็จซึ่งเป็นเรื่องที่มาก่อนโชคลาภ อย่าคิดให้เปลืองสมองและอย่าฝันถึงวิธีประสบความสำเร็จโดยไม่ต้องทำอะไรเลยเพราะความสำเร็จมาจากการกระทำและการเรียนรู้อย่างลึกซึ้งถึงหลักการต่างๆที่ทำให้เกิดความสำเร็จดังนั้นจงพัฒนาคุณสมบัติต่างๆในตัวเองเพื่อทำให้คุณประสบความสำเร็จเมื่อคุณกำจัดข้ออ้างออกไปจากชีวิตได้แล้วคุณต้องสร้างความเชื่อมั่นในตนเอง เพื่อทำลายความหวาดกลัว ความกลัวส่วนใหญ่เป็นเรื่องของจิตใจ ความวิตก ความเครียด ความประมาทและความตื่นตกใจ ซึ่งเกิดจากความผิดพลาดในการจัดการความคิดที่เป็นลบ วิธีที่จะแก้ปัญหาเรื่องความกลัวได้คือการลงมือทำทันที คุณคงเคยได้ยินมาบ้างว่าการยิ้มจะช่วยให้กำลังใจดีขึ้น การยิ้มเป็นยาขนานเยี่ยมสำหรับคนที่ไม่มั่นใจในตนเอง การยิ้มอย่างเปิดเผยจะให้ความมั่นใจแก่คุณ
การยิ้มอย่างเปิดเผยเอาชนะความกลัวได้ ขจัดความวิตกได้ และเอาชนะความทุกโศกได้ จงใช้พลังของการยิ้มเพื่อสร้างความสำเร็จให้กับคุณ นักจิตวิทยาเชื่อว่าท่าทางการเคลื่อนไหวและการเดินช้ามีความสัมพันธ์กับทัศนคติที่ไม่รื่นรมของตนเองและคนรอบๆตัว คุณสามารถเปลี่ยนแปลงทัศนคติของคุณ โดยการเปลี่ยนท่าทางและความเร็วของการเคลื่อนไหวของคุณได้ ลองใช้เทคนิคการเดินเร็วขึ้น 25% สร้างความมั่นใจของคุณ เงยหน้าของคุณ ยืดไหล่ของคุณและเดินให้เร็วขึ้น แล้วคุณจะรู้สึกว่าตัวเองมีความมั่นใจมากขึ้น อีกหนึ่งเทคนิคสำคัญในการสร้างความมั่นใจและทำลายความกลัวคือการสบตา โดยปกติแล้วการไม่ยอมสบตาแสดงให้เห็นถึงสิ่งหนึ่งสิ่งใดต่อไปนี้ รู้สึกว่าตัวเองอ่อนแอเมื่อเทียบกับคนอื่น รู้สึกต่ำต้อยกว่าคนอื่น กลัวคนอื่น หรือไม่ก็รู้สึกผิดต่อคนอื่น คนที่ไม่ยอมสบตากับคนอื่น คือคนที่กลัวคนอื่นจะอ่านใจออกว่ากำลังคิดอะไรอยู่ การเลี่ยงที่จะสบตากับคนอื่น ก็หมายถึงการแสดงให้คนอื่นเห็นว่ากลัวและขาดความมั่นใจ ดังนั้นจงเอาชนะความกลัวนี้ด้วยการมองสบตาคนอื่น จงสบตาคนอื่นเพื่อจะบอกว่า คุณจริงใจ คุณเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณกำลังพูด คุณไม่กลัวและคุณมีความมั่นใจ เป็นเวลานับพันปีที่นักปราชญ์ได้ให้คำแนะนำที่ดีว่า จงรู้จักตนเอง แต่คนส่วนมากดูเหมือนว่าจะแปลความหมายของคำแนะนำนี้ว่า รู้จักเฉพาะสิ่งที่เป็นลบของตนเอง การพิจารณาตนเองของคนส่วนใหญ่ ประกอบด้วยรายการที่แสดงถึงความผิดพลาด ความล้มเหลวและความไม่เอาไหนของตนเอง มันเป็นสิ่งดีที่เราจะรู้จุดอ่อนของตนเอง เพราะจะทำให้สามารถปรับปรุงตนเองได้ แต่ถ้าเรารู้เฉพาะคุณสมบัติทางด้านลบ คุณค่าของตัวเราก็จะน้อยลง จงจำเอาไว้ว่า การคิดใหญ่ดีกว่าในทุกทาง วิธีที่จะทำให้คุณคิดใหญ่คือใช้คำของคนคิดใหญ่ ซึ่งก็คือคำพูดที่ให้สัญญาว่าจะชนะ ให้ความหวัง ให้ความสุขและให้ความรื่นเริง หลีกเลี่ยงคำที่พ่ายแพ้และล้มเหลว คุณต้องเอาชนะความรู้สึกดูถูกตัวเอง คุณต้องรู้ว่าคุณดีกว่าที่คุณคิด คุณต้องมองอนาคตให้ไกลขึ้น คุณต้องฝึกเพิ่มคุณค่าให้กับสิ่งต่างๆทั้งกับคนอื่นและตัวคุณเอง คุณต้องมีวิธีคิดและวิธีฝันอย่างสร้างสรรค์ การคิดสร้างสรรค์หมายถึง การค้นพบวิธีการที่ใหม่และดีขึ้นในการทำสิ่งต่างๆ เป็นสิ่งที่ตอบแทนความสำเร็จทุกประเภท ไม่ว่าจะในบ้าน ที่ทำงานหรือชุมชน ขึ้นอยู่กับการหาวิธีที่จะทำสิ่งต่างๆให้ดีขึ้น สิ่งที่จะช่วยพัฒนาและสร้างความแข็งแกร่งให้กับความสามารถในการคิดสร้างสรรค์ของเราคือ ต้องเชื่อว่ามันเป็นไปได้ เมื่อคุณเชื่อ จิตใจของคุณก็จะหาวิธีทำ การเชื่อว่าสิ่งใดเป็นไปได้ จะเปิดทางให้กับคำตอบที่สร้างสรรค์ต่างๆ การเชื่อว่าสิ่งใดเป็นไปได้ เท่ากับทำลายความคิดต่างๆตั้งแต่ยังไม่เกิด หลักการนี้ประยุกต์ได้กับทุกสถานการณ์ทั้งใหญ่และเล็ก ผู้นำทางการเมืองที่ไม่เชื่อมั่นอย่างจริงใจในสันติภาพที่ถาวรของโลก จะไม่สามารถนำสันติภาพนั้นมาได้ เพราะว่าจิตใจของเขาถูกปิดกั้นจากความคิดสร้างสรรค์ที่จะนำมาซึ่งสันติภาพ นักเศรษฐศาสตร์ที่เชื่อว่าเศรษฐกิจตกต่ำเป็นสิ่งที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ จะไม่สามารถพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ที่จะเอาชนะวัฏจักรของเศรษฐกิจได้ ในทำนองเดียวกัน คุณสามารถหาวิธีการมากมายที่จะชอบคนคนหนึ่ง ถ้าคุณคิดว่าคุณสามารถทำได้ คุณสามารถที่จะหาทางออกให้กับปัญหาชีวิต ถ้าคุณเชื่อว่าคุณทำได้ คุณสามารถที่จะหาทางซื้อบ้านใหม่และใหญ่กว่าเดิม ถ้าคุณเชื่อว่าคุณทำได้ ความเชื่อจะกระตุ้นสมองของคุณ ปล่อยความคิดสร้างสรรค์ออกมา จงเปิดใจของคุณ เพื่อให้จิตใจของคุณได้รับการกระตุ้น
จงถามและฟังแล้วคุณจะตัดสินใจได้ถูกต้องจงถามตัวเองว่าเราจะทำให้มากขึ้นได้อย่างไรการถามตัวเองด้วยคำถามนี้จะส่งสัญญาณให้จิตใจคุณทำงานมันจะหาวิธีตัดทอนงานต่างๆที่ไม่จำเป็นออกไปและทำในสิ่งสำคัญและจำเป็นต้องทำมากขึ้นจงยอมรับความคิดใหม่และทดลองทำแนวทางใหม่ๆจงถามตัวเองทุกวันว่าเราจะทำให้ดีขึ้นได้อย่างไรเมื่อคุณถามตัวเองแบบนี้คำตอบจะปรากฏขึ้นจงเชื่อว่าคุณทำได้เพราะเมื่อคุณเชื่อว่าคุณทำได้จิตใจของคุณมันจะเชื่อว่ามีทางเปิดไปสู่คำตอบและจิตใจของคุณมันจะหาหนทางทำขึ้นจนสำเร็จจิตใจคุณเป็นกลไกที่มหัศจรรย์มันสามารถนำคุณไปข้างหน้าสู่ความสำเร็จที่งดงามแต่จิตใจดวงเดียวกันนี้ก็สามารถนำคุณไปสู่ความล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงได้เช่นกันจิตใจของคุณสะท้อนสิ่งที่สภาพแวดล้อมป้อนให้กับมันเช่นเดียวกับที่ร่างกายของคุณสะท้อนถึงอาหารที่คุณป้อนให้มันสภาพแวดล้อมกำหนดตัวเราไม่ว่าจะเป็นวิธีการเดินการหัวเราะการถือถ้วยกาแฟความชอบในดนตรีหนังสือกีฬาบันเทิงหรือเสื้อผ้าของคุณทั้งหมดนี้ส่วนใหญ่เกิดขึ้นจากสภาพแวดล้อมของคุณการอยู่กับคนที่คิดลบนานๆจะทำให้คุณกลายเป็นคนคิดลบการใกล้ชิดกับคนจุกจิกจะสร้างนิสัยจุกจิกในตัวคุณการเป็นเพื่อนกับคนที่มีความคิดใหญ่จะช่วยยกระดับความคิดของคุณการติดต่อใกล้ชิดกับคนที่มีความทะเยอทะยานสูงจะทำให้คุณอยากไขว่คว้าดวงดาวผู้เชี่ยวชาญเห็นพ้องต้องกันว่าบุคคลที่คุณเป็นอยู่ทุกวันนี้เช่นบุคลิกของคุณความทะเยอทะยานและสถานะปัจจุบันของชีวิตคุณนั้นส่วนมากเป็นผลของสภาพแวดล้อมทางด้านจิตวิทยาของคุณในอดีตผู้เชี่ยวชาญยังเห็นพ้องต้องกันอีกว่าบุคลิกที่คุณจะเป็นในอีก1 ปี5 ปี10 ปีและ20 ปีจากนี้ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมในอนาคตของคุณแทบทั้งหมดคุณจะเปลี่ยนไปแน่นอนตามเดือนและปีที่ผ่านไปดังนั้นจงระวังสภาพแวดล้อมของคุณให้ดีจงใช้สภาพแวดล้อมให้นำคุณไปสู่ความสำเร็จทุกๆขั้นตอนความสำเร็จของมนุษย์ทุกๆสิ่งประดิษฐ์คิดค้นของเราไม่ว่าจะใหญ่หรือเล็กทุกๆความสำเร็จทางด้านธุรกิจล้วนแล้วแต่ถูกจินตนาการก่อนที่จะกลายเป็นความจริงดาวเทียมที่หมุนอยู่รอบโลกนั้นไม่ได้เกิดขึ้นเพราะการค้นพบโดยบังเอิญแต่เป็นเพราะนักวิทยาศาสตร์ตั้งเป้าหมายในการพิชิตอวกาศเป้าหมายก็คือวัตถุประสงค์ซึ่งเป็นความตั้งใจอย่างหนึ่งเป้าหมายนั้นเป็นมากกว่าความฝันเพราะเป็นความฝันที่ได้รับการปฏิบัติเป้าหมายนั้นเป็นมากกว่าความเพ้อฝันประเภทฉันอยากเป็นแต่เป้าหมายเป็นสิ่งที่แน่ชัดที่จะบอกว่านี่คือสิ่งที่ฉันจะทำให้สำเร็จเป้าหมายเป็นสิ่งจำเป็นต่อความสำเร็จเช่นเดียวกับอากาศที่จำเป็นต่อชีวิตไม่มีใครพบความสำเร็จโดยปราศจากเป้าหมายเช่นเดียวกับที่ไม่มีใครอยู่ได้โดยปราศจากอากาศหายใจดังนั้นจงกำหนดให้ชัดเจนว่าคุณต้องการไปทางไหนเพราะชีวิตของคุณเป็นสิ่งสำคัญเกินกว่าที่จะปล่อยให้เป็นไปตามดวงจงตั้งเป้าหมายเพื่อให้ได้รับพลังงานและเพลิดเพลินในการใช้ชีวิตเพื่อให้เป้าหมายต่างๆของคุณได้รับการปฏิบัติจนสำเร็จแม้จะมีสิ่งมหัศจรรย์อยู่ในการคิดใหญ่แต่มันก็ง่ายมากที่จะลืมเมื่อคุณสะดุดต่อที่ใหญ่โตจึงน่าเป็นห่วงว่าความคิดของคุณจะหดรีบและเล็กลงความแตกต่างระหว่างคนสำเร็จและล้มเหลวจะพบได้ในทัศนคติของความพ่ายแพ้ต่ออุปสรรคต่อไปนี้เป็นป้ายบอกทาง5 ป้ายที่จะช่วยเปลี่ยนความพ่ายแพ้ของคุณให้กลายเป็นชัยชนะ 1. ศึกษาความพ่ายแพ้เพื่อที่จะปูทางไปสู่ความสำเร็จเมื่อคุณแพ้ควรเรียนรู้เพื่อเอาชัยชนะในครั้งต่อไป 2. มีความกล้าหาญที่จะวิจารณ์ตนเอง
ค้นให้พบความผิดพลาดและจุดอ่อนของตัวเอง จากนั้นก็ทำการปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาเพื่อให้เกิดความสำเร็จ 3. หยุดโทษโชคชะตา เพราะการโทษโชคชะตาไม่ทำให้ใครประสบความสำเร็จได้ 4. ผสมผสานความมุมานะกับการทดลอง คุณต้องมุมานะทดลองวิธีการใหม่ๆเพื่อให้บรรลุความสำเร็จที่วางเอาไว้ 5. จงจำเอาไว้ว่ามีด้านดีในทุกสถานการณ์ แค่คุณต้องค้นหามันให้เจอแล้วนำมาปรับใช้เพื่อให้บรรลุความสำเร็จ ขอบคุณหนังสือดีๆเล่มนี้ คิดใหญ่ไม่คิดเล็ก หนังสือที่หลายล้านคนทั่วโลกนำข้อคิดไปปรับปรุงชีวิตทำให้มีรายได้มากขึ้น การเงินมั่นคงขึ้น มีสายสัมพันธ์ที่ดี มีงานที่มีเกียรติ มีชีวิตที่สุขสันต์และมีอำนาจบารมี ว่าด้วยเรื่องคนโง่ คนฉลาด คนเจ้าปัญญา คนโง่ชอบเถียง คนฉลาดชอบถาม คนเจ้าปัญญาชอบสังเกต คนโง่ดิ้นรนเพื่อการดำรงอยู่ คนฉลาดดิ้นรนเพื่อการพัฒนา คนเจ้าปัญญาดิ้นรนเพื่อความเป็นอิสระ คนโง่รอให้ความสำเร็จมาหา คนฉลาดเดินไปหาความสำเร็จ คนเจ้าปัญญาปักหลักสร้างความสำเร็จ คนโง่ชอบขอความรักความเห็นใจ คนฉลาดชอบให้ความรักความเข้าใจ คนเจ้าปัญญาชอบให้ปัญญาเพื่อให้ทุกคนรักและเข้าใจตนเอง หนังสือดีเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ในวันนี้มีชื่อว่า คนโง่ คนฉลาด คนเจ้าปัญญา เขียนโดยชัยณพล หนังสือเล่มนี้เขียนขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางในการพิจารณาและพัฒนาตนเอง สาระสั้นๆในแต่ละหัวข้อนั้นอาจทำให้เราเป็นได้ทั้งคนโง่ คนฉลาดและคนเจ้าปัญญา มันคือข้อชี้แนะให้เราได้ปรับปรุงแก้ไข เพื่อให้เกิดประโยชน์และความสุขในชีวิตประจำวันของเราเอง พวกเรามาลองสำรวจตัวเองกันว่า เราเป็นคนที่มีลักษณะแบบไหน 1. ว่าด้วยเรื่องความรักและคู่ คนโง่กระหายคู่ เวลาอยู่คนเดียวจึงไม่เป็นสุข ต้องดิ้นรนพึ่งพาอาศัยคนอื่นอยู่เสมอ คนฉลาดปฏิเสธคู่ จึงเป็นสุขเมื่ออยู่คนเดียว คนเจ้าปัญญาไม่แสวงหาแต่ก็ไม่ปฏิเสธ อยู่คนเดียวก็เป็นสุขดี อยู่กับคู่ก็เป็นสุขได้ 2. ว่าด้วยเรื่องการบริหารความรัก คนโง่หลงรัก จึงจมปลักอยู่กับความทุกข์ระทม คนฉลาดสลัดรัก จึงเป็นอิสระจากพันธนาการ คนเจ้าปัญญายกระดับความรักในใจตน จากความรักธรรมดาสู่เมตตาสากล จากเมตตาสากลสู่ความบริสุทธิ์นิรันดร์ จึงถึงที่สุดของคุณค่าแห่งรัก 3. ว่าด้วยเรื่องการบริหารธุรกิจ คนโง่ทำธุรกิจด้วยความอยากได้ คนฉลาดทำธุรกิจด้วยความอยากแลกเปลี่ยน คนเจ้าปัญญาทำธุรกิจด้วยความอยากให้ 4. ว่าด้วยเรื่องระบบธุรกิจ คนโง่เรียกร้องการผูกขาดเพื่อเอาเปรียบผู้อื่น คนฉลาดเรียกร้องเสรีเพื่อแข่งขันกันอย่างเต็มที่ คนเจ้าปัญญาเรียกร้องดุลยภาพ สัมพันธ์กันอย่างสมดุลและรุ่งเรืองอย่างพอดี 5. ว่าด้วยเรื่องการบริหารระเบียบ คนโง่ทำงานเพื่อความถูกต้องตามอักขระ จึงเป็นได้แค่เสมียน คนฉลาดทำงานเพื่อความถูกต้องตามเจตนารมณ์ จึงได้เป็นผู้บริหาร คนเจ้าปัญญาทำงานเพื่อความถูกต้องต่อผลสูงสุด จึงได้เป็นเจ้าของ 6. ว่าด้วยเรื่องการทำงาน คนโง่ทำงานเพื่อเงิน จึงมองไม่เห็นคุณค่าอื่นๆของงานทำให้ได้เงินมายากเย็น คนฉลาดทำงานเพื่องานจึงได้ผลงานที่ยิ่งใหญ่ทำให้ได้เงินมาอย่างง่ายดาย คนเจ้าปัญญาทำงานเพื่อหยิบยื่นแก่สังคม จึงได้ผลงานที่น่าชื่นชม ได้เงิน ได้ชื่อเสียง มิตรมหาศาลก็ย่อมตามมาเสมอ 7. ว่าด้วยเรื่องความเพียร คนโง่มัวขยันในเรื่องที่ไร้สาระ จึงมักพบปะแต่เรื่องไร้ประโยชน์
คนฉลาดขยันในเรื่องที่มีคุณมาก มีโทษน้อยจึงได้ประโยชน์มากและมีโทษแทรกบ้างแต่เล็กน้อย คนเจ้าปัญญาขยันทำตนให้เหนือคุณและโทษจึงบริหารสถานการณ์ได้อย่างอิสระ 8. ว่าด้วยเรื่องความสันโดษคนโง่เอาสันโดษบำรุงความเกียจคร้านจึงตกต่ำคนฉลาดเอาสันโดษสรรหาคุณค่าและความพอดีจึงบริหารเก่งและสำเร็จง่าย คนเจ้าปัญญาเอาสันโดษเป็นมาตรการปล่อยวางจึงได้บุญมากและสำเร็จได้ด้วยบุญญาฤทธิ์ 9. ว่าด้วยเรื่องการบริหารทรัพย์คนโง่บริโภคความมีทรัพย์เป็นสุขกับการได้มีพอตายกลายเป็นผีคนอื่นได้ครองแทนคนฉลาดบริโภคอำนาจของทรัพย์เป็นสุขกับการได้จับจ่ายใช้สอยทำให้ทรัพย์ร่อยหรอต้องหาใหม่อยู่เรื่อยไปคนเจ้าปัญญาบริโภคคุณค่าแห่งทรัพย์เป็นสุขกับการสร้างการรักษาการสละและการพัฒนาคุณค่าของทรัพย์ 10. ว่าด้วยเรื่องความปรารถนาคนโง่ชอบตามใจตนเองจึงมีภารกิจการตามใจไม่มีที่สิ้นสุดคนฉลาดชอบควบคุมตนเองจึงมีภารกิจที่เหนื่อยยากและขัดแย้งตลอดกาลคนเจ้าปัญญาชอบล้างใจตนเองจึงมีที่สุดแห่งภารกิจณความบริสุทธิ์ 11. ว่าด้วยเรื่องการอวดตนคนโง่ชอบอวดตัวจึงได้รับความหมั่นไส้และต่อต้านคนฉลาดชอบถ่อมตัวจึงได้รับความเห็นใจและความช่วยเหลือเป็นรางวัลคนเจ้าปัญญาย่อมมั่นใจในตนเองแต่ไม่นิยมแสดงตัวไม่ยกตนไม่ถ่อมตนสำแดงบทบาทตามหน้าที่จึงได้รับความเคารพและความเชื่อถือเป็นรางวัล 12. ว่าด้วยเรื่องการบริหารสิ่งเร้าคนโง่มักไหลตามสิ่งเร้าที่เข้ามายั่วย้าจึงเหลวไหลเปลปลวนไปไม่รู้จบคนฉลาดมักปฏิเสธสิ่งเร้าที่เข้ามายั่วย้าจึงเป็นตัวของตัวเองอย่างมากแต่คับแคบอย่างยิ่งคนเจ้าปัญญานิยมบริหารสิ่งที่เข้ามายั่วย้าจึงสามารถกลั่นหาประโยชน์จากทุกสิ่งในทุกสถานการณ์ 13. ว่าด้วยเรื่องการวิพากษ์วิจารณ์คนโง่มัวแต่วิพากษ์วิจารณ์และนินทาคนอื่นไม่จริงใจกับใครจึงไม่มีใครจริงใจด้วยคนฉลาดมัวแต่วิพากษ์วิจารณ์ตนอย่างที่เป็นโดยไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงที่เป็นไปทำให้ไม่มีคนเข้าใจจริงเคียงข้างคนเจ้าปัญญาไม่วิพากษ์วิจารณ์ใครหลีกเลี่ยงการวิจารณ์ตนและคนอื่นทำให้มีมิตรแท้ 14. ว่าด้วยเรื่องการพูดคนโง่ชอบใช้อารมณ์ในการพูดคนฉลาดชอบใช้เหตุผลในการพูดคนเจ้าปัญญาชอบใช้ธรรมะในการพูด 15. ว่าด้วยเรื่องความโง่และความฉลาดคนโง่ชอบคิดว่าตนฉลาดคนฉลาดชอบคิดว่าตนโง่จึงชอบแกล้งโง่คนเจ้าปัญญาเห็นความโง่และความฉลาดที่ซ้อนกันอยู่ 15. ว่าด้วยเรื่องความคิดคนโง่ทำก่อนแล้วถึงคิดคนฉลาดคิดมาก่อนแล้วถึงทำคนเจ้าปัญญาคิดไปทำไป 16. ว่าด้วยเรื่องการบริหารเป้าหมายคนโง่มักใช้ชีวิตอย่างไร้เป้าหมายคนฉลาดมักตั้งเป้าหมายชีวิตยิ่งใหญ่คนเจ้าปัญญามีเป้าหมายน้อยนิดเพื่อสานสู่เป้าหมายใหญ่ 17. ว่าด้วยเรื่องคุณค่าคนโง่ยึดความชอบหรือความไม่ชอบเป็นสำคัญคนฉลาดยึดความถูกและความผิดเป็นสำคัญคนเจ้าปัญญายึดประโยชน์สุขสำหรับทุกฝ่ายเป็นสำคัญ 18. ว่าด้วยเรื่องจรรยามารยาทคนโง่แข็งกระด้างจึงล้มเหลวคนฉลาดยืดหยุ่นจึงกระจายตนไปตามสถานการณ์ต่างๆได้คนเจ้าปัญญาอ่อนโยนจึงเจริญงอกงามทะยานขึ้นสู่ที่สูงได้ 19. ว่าด้วยเรื่องแหล่งมิตรภาพคนโง่ชอบหาเพื่อนจากวงเล่าหรือแหล่งอบายมุขจึงได้แต่มิตรเทียมที่นำภัยมาสู่ชีวิต
คนฉลาดชอบหาเพื่อนจากงานจึงได้มิตรดีร่วมอุดมการณ์คนเจ้าปัญญาชอบหาเพื่อนจากธรรมสภาวะจึงได้มิตรแท้ที่มีรสนิยมเหนือเงื่อนไขทางโลก20ว่าด้วยเรื่องการบริหารธรรมคนโง่ดูหมิ่นธรรมะชีวิตจึงหายนะคนฉลาดศึกษาธรรมะจึงรู้ลึกและดำเนินชีวิตด้วยดีคนเจ้าปัญญาใช้ธรรมะจึงดำเนินชีวิตอย่างเหนือชั้น21ว่าด้วยเรื่องความเป็นไปได้คนโง่ชอบคิดว่าทุกสิ่งที่หวังเป็นไปไม่ได้คนฉลาดชอบคิดว่าทุกสิ่งที่หวังเป็นไปได้คนเจ้าปัญญาเห็นในสิ่งที่เป็นไปได้และเป็นไปไม่ได้จึงปรับความหวังให้สอดคล้องกับความเป็นไปได้ที่มีประโยชน์22ว่าด้วยเรื่องของความทุกข์คนโง่มัวอดทนกับความทุกข์จึงต้องทนทุกข์ตลอดไปคนฉลาดมักหนีทุกข์จึงทำให้ต้องหนีทุกข์อยู่ร่ำไปคนเจ้าปัญญาทำลายเงื่อนไขแห่งทุกข์ทำใจให้อยู่กับทุกข์ได้โดยไม่ทุกข์จึงไม่ต้องอดทนกับทุกข์และไม่ต้องหนีทุกข์ทำให้ใจอยู่เย็นและเป็นสุขได้ทุกเมื่อ23ว่าด้วยเรื่องค่าของคนคนโง่ประเมินค่าคนจากปริญญาจึงรู้จักแค่ตรายี่ห้อประติดชีวิตคนฉลาดประเมินค่าคนจากความสามารถจึงรู้จักคุณภาพของชีวิตคนเจ้าปัญญาประเมินค่าคนจากความเอื้อประโยชน์จึงรู้จักประโยชน์แท้แห่งชีวิตจริง24ว่าด้วยเรื่องการรู้จักแจ้งตนเองคนโง่อยู่กับตนก็ไม่รู้จักตนจึงกลัวตัวเองไปต่างๆนานาคนฉลาดอยู่กับตนและรู้จักตนดีแต่ไม่รู้สิ่งที่ดีกว่าตนจึงงุ่นง่านอยู่กับการสร้างเนื้อสร้างตัวปั้นตนให้เป็นแบบต่างๆคนเจ้าปัญญาย่อมรู้จักตนดีที่สุดจนทะลุความเป็นตนจึงบริหารตนได้อย่างสร้างสรรค์25ว่าด้วยเรื่องความยิ่งใหญ่คนโง่เห็นว่าตนยิ่งใหญ่จึงจมอยู่ในตัวตนอันกระจ้อยร่อยท่ามกลางเอกภพอันไร้ขอบเขตคนฉลาดเห็นว่าธรรมชาติยิ่งใหญ่หวาดกลัวและเทิดทูนธรรมชาติส่วนใดที่ตนเข้าไม่ถึงจึงโยนไว้ในอุ้งหัดของพูดผีและพระเจ้าคนเจ้าปัญญาเห็นว่าความบริสุทธิ์ยิ่งใหญ่เพราะทั้งตนทั้งธรรมชาติและวิญญาณทั้งหลายล้วนมีเป้าหมายสูงสุดที่ความบริสุทธิ์26ว่าด้วยเรื่องวิธีการดำเนินชีวิตคนโง่มักโกงเขากินกรรมจึงกระหน่ำให้เสียทรัพย์ทำให้จนอยู่ร่ำไปคนฉลาดแข่งขันแย่งกันกินอย่างถูกกฎหมายคนเจ้าปัญญาแบ่งปันกันกินตามความพอดี27ว่าด้วยเรื่องลักษณะความสัมพันธ์คนโง่เอาแต่ได้จึงเป็นที่รังเกียจของคนทั่วไปคนฉลาดมีแต่ให้จึงเป็นที่รักอย่างเหนื่อยยากแต่สุขใจคนเจ้าปัญญาจัดระบบการรับและการให้สมดุลกันจึงพอดีและเป็นที่พอใจ28ว่าด้วยเรื่องกลงชีวิตคนโง่หลงชาติตระกูลคนฉลาดหลงความรู้คนเจ้าปัญญาหลงสภาวะอันเป็นที่สุด29ว่าด้วยเรื่องธรรมชาติสัมพันธ์คนโง่พยายามหนีธรรมชาติแต่หนีเท่าไหร่ก็หนีไม่พ้นเพราะตนก็คือหนึ่งในธรรมชาติเช่นกันคนฉลาดหลงไหลในธรรมชาติพยายามอยู่กับธรรมชาติอย่างกลมกลืนจึงพึงพอใจในตนและสภาพแวดล้อมคนเจ้าปัญญาอยู่เหนือธรรมชาติจึงบริหารตนบนกระแสธรรมชาติได้30ว่าด้วยเรื่องความสัมพันธ์กับธรรมชาติคนโง่พยายามควบคุมธรรมชาติคนฉลาดพยายามผสมผสานตนเข้ากับธรรมชาติคนเจ้าปัญญาบริโภคธรรมชาติอย่างเหนือชั้นจึงคงทุกอย่างไว้ให้สมบูรณ์ได้อย่างที่มันเป็น31ว่าด้วยเรื่องความมุ่งหวังคนโง่ทำอะไรก็อ้างความหวังดีคนฉลาดทำอะไรก็อ้างความเจริญก้าวหน้าคนเจ้าปัญญาทำอะไรคำนึงถึงความพอดีทั้งโดยภาวะฐานะ
ปัจจัยกลไกและเป้าหมายจึงไม่สร้างปัญหาแต่พาสู่ความเจริญอันยั่งยืน 32. ว่าด้วยเรื่องการเวลาสัมพันธ์คนโง่พร่ำเพ้ออยู่กับอดีตที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้มักมีความคิดถอยหลังทั้งที่ชีวิตต้องก้าวไปข้างหน้าจึงขัดแย้งกับความเป็นจริงแห่งโลกอยู่เนืองๆคนฉลาดเพ้อเจ้ออยู่กับอนาคตที่ยังมาไม่ถึงจึงรู้สึกไม่พอใจกับโลกแห่งความจริงที่เป็นอยู่ตลอดเวลาคนเจ้าปัญญาย่อมยืนอยู่บนปัจจุบันเอาพลังแห่งอดีตมาสร้างปัจจุบันให้สมบูรณ์เพื่อสานสร้างอนาคตที่งดงาม 33. ว่าด้วยเรื่องความนิยมคนโง่หลงสมัยพยายามไล่ตามสมัยด้วยการทำตัวให้ทันสมัยแต่ไล่เท่าไหร่ก็ไม่เคยทันเพราะสมัยนิยมก็ไหลไปเรื่อยไม่เคยหยุดนิ่งคนฉลาดหลงการสร้างสรรค์คิดและทำสิ่งใหม่เสมอผู้คนล้วนกวดไล่ตามสิ่งแปลกใหม่แห่งยุคสมัยจึงต้องสรรสร้างหาสิ่งใหม่ๆไม่มีที่สิ้นสุดคนเจ้าปัญญาย่อมอกาลิโกเหนือการเวลาไม่ตามสมัยไม่หนีสมัยแต่ใช้ประโยชน์ทุกสิ่งในทุกสมัย 34. ว่าด้วยเรื่องการขจัดทุกข์คนโง่พอเจอทุกข์ใดๆก็โดดเข้าหาอบายมุขจึงหายนะคนฉลาดพอเจอทุกข์ใดๆก็โดดเข้าหามิตรที่ดีจึงพอคลายทุกข์ได้บ้างคนเจ้าปัญญาพอเจอทุกข์ใดๆก็โดดเข้าหาความบริสุทธิ์จึงหลุดพ้น 35. ว่าด้วยเรื่องการบริหารการเปลี่ยนแปลงคนโง่ยึดถือสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างเหนียวแน่นจึงกลัวการเปลี่ยนแปลงปฏิเสธสิ่งแปลกใหม่คนฉลาดยอมรับความไม่แน่นอนจึงทำตนให้เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยต้องเริ่มต้นใหม่ตลอดเวลาคนเจ้าปัญญาย่อมปล่อยวางสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ไม่ผูกพันกับสิ่งที่ไม่แน่นอน 36. ว่าด้วยเรื่องความผิดคนโง่เห็นแต่ความชั่วร้ายและป้ายโทษคนอื่นอยู่เรื่อยคนฉลาดย่อมเห็นความชั่วร้ายในตนเองจึงแก้ไขตนทำตัวให้ดีขึ้นคนเจ้าปัญญาเห็นความชั่วร้ายสากลจึงเข้าใจทุกคนในทุกสถานการณ์ 37. ว่าด้วยเรื่องปัญญาสัมพันธ์คนโง่ยึดถือความรู้จึงได้แต่แท่งเทียนที่ไร้แสงคนฉลาดยึดถือปัญญายาณจึงได้แสงเทียนส่องทางคนเจ้าปัญญายึดถือความบริสุทธิ์จึงได้ประโยชน์จากแสงแห่งชีวิต 38. ว่าด้วยเรื่องค่าของคนคนโง่ประเมินค่าของคนด้วยฐานะทางทรัพย์สินจึงเห็นแต่เปลือกชีวิตคนฉลาดประเมินค่าของคนด้วยภาวะทางจิตใจจึงเห็นน้ำเลี้ยงชีวิตคนเจ้าปัญญาประเมินคุณค่าของคนด้วยอดีตปัจจุบันและอนาคตจึงเห็นคุณค่าแห่งชีวิตเมื่อพิจารณาดูก็จะรู้แล้วว่าเรามีลักษณะของคนแบบไหนบางเรื่องเราอาจเป็นคนโง่บางเรื่องเราอาจเป็นคนฉลาดและบางเรื่องเราอาจเป็นคนเจ้าปัญญาผู้เขียนบอกว่าอย่ามัวโง่งมงายจงขวนขวายพัฒนาอย่าฉลาดอย่างขาดปัญญาแต่จงเป็นมนุษย์ที่เลิศปัญญายิ่งขึ้นไปขอบคุณหนังสือดีๆเล่มนี้คนโง่คนฉลาดคนเจ้าปัญญาจงเรียนรู้ที่จะเป็นนายแห่งโชคชะตาของตัวเองเพราะความรู้ที่แข็งแกร่งไม่ได้มาจากเสียงฟ้าร้องแต่มาจากความเงียบของแสงที่ส่องสว่างเส้นทางหลักการทั้ง18ข้อนี้จะทำให้คุณรู้จักตนเองมากขึ้นฉลาดมากขึ้นและเงียบสงบมากขึ้นเมื่อคุณฉลาดและเงียบสงบมากขึ้นคุณจะแข็งแกร่งขึ้นและคุณจะเป็นนายแห่งโชคชะตาของตัวเองได้ 1. ฟังมากกว่าพูดคุณเคยคิดบ้างไหมว่าทำไมธรรมชาติถึงให้เรามี2 หู 1 ปากมันไม่มีความบังเอิญในเรื่องนี้แต่มันเป็นจุดประสงค์ที่ชัดเจนเบื้องหลังความเป็นจริงนี้คือการเรียนรู้จากคนอื่นจะทำให้เราก้าวหน้าในชีวิต
จงสนใจสิ่งที่คนรอบข้างพูดให้มากขึ้นและจงพูดให้น้อยลงการพูดให้น้อยลงและฟังให้มากขึ้นมันจะสร้างความน่าเชื่อถือในตัวเราให้มากขึ้นกว่าเดิมช่วยให้ความสัมพันธ์ของเราดีขึ้นมันจะช่วยให้เรามีความรู้แตกฉานมากขึ้นทำให้เราเกิดความคิดใหม่ได้มากขึ้นลองพูดให้น้อยลงและฟังให้มากขึ้น แล้วคุณจะรู้ว่าสาระและสิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิตของคุณอย่างที่คุณคาดไม่ถึง 2. ตระหนักถึงสิ่งที่เลวร้ายที่สุดสาเหตุใหญ่ของความวิตกกังวลและผลที่ตามมาร้ายแรงของมันคือการเชื่อว่าสถานการณ์เลวร้ายกำลังรอเราอยู่ในอนาคตเราควรกลัวว่าลูกหลานของเราจะทอดทิ้งเราควรกลัวว่าการเรียนที่เราไม่เป็นไปดังหวัง เราควรกลัวว่าเราจะโดนไล่ออกจากงาน เราควรกลัวว่าสามีหรือภรรยาเราจะมาสารภาพกับเราว่ามีคนใหม่แล้วขอหย่ากับเรา และเราควรกลัวว่าสักวันชีวิตของเราอาจล้มละลาย เส้นทางแห่งชีวิตของคนเรา นอกจากจะสร้างสรรค์สิ่งที่ดีและมีความสุขไว้ให้เราแล้ว มันยังสร้างสิ่งเลวร้ายที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ไว้รอเราด้วย ดังนั้นจงคิดว่าสิ่งเลวร้ายที่คุณกลัวมากอาจเกิดขึ้นได้ทุกเวลาเพื่อให้จิตวิญญาณของคุณพัฒนากลยุทธ์การรับมือหากเกิดสิ่งเลวร้ายขึ้นจริงๆคุณจะได้มีวิธีรับมือกับมันได้ 3. เตรียมตัวที่จะล้มเหลวหนทางเดียวที่จะทำให้คุณก้าวหน้าคือการเตรียมตัวที่จะล้มเหลวความล้มเหลวถือเป็นผลกำไรที่พาเราไปสู่ความสำเร็จความล้มเหลว เป็นเหมือนเหรียญที่มีสองด้าน มันไม่ได้สร้างแต่ความทุกข์และความผิดหวังให้กับเราเท่านั้น แต่มันยังทำให้เราได้เรียนรู้บทเรียนจากความล้มเหลวด้วย มันทำให้เราค้นพบและรู้จักตัวเองมากขึ้น ปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นและเติบโตมากขึ้น มันคือหนทางที่จะทำให้คุณพัฒนาตัวเองได้อย่างแท้จริงทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวชัยชนะและความสำเร็จ ล้วนเป็นผลมาจากการลองผิดลองถูกมายาวนาน เพราะความล้มเหลวคือสิ่งที่ขัดเกลาเราให้เข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้น 4. จงระวังอันตรายของโชคลาภความมั่งคั่งที่เราปรารถนาอาจนำมาซึ่งความอัปยศเพราะเงินมีความสามารถในการเปลี่ยนแปลงผู้คน คนที่ไม่สามารถปลดปล่อยตัวเองได้ จะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มาซึ่งโชคลาภและความมั่งคั่งจนบางครั้งอาจสูญเสียคุณค่าทางศีลธรรมดังนั้นจงระวังอันตรายจากโชคลาภที่อาจเป็นพิษกับตัวคุณหากอยากมีมิตรที่จริงใจจงอย่าบอกใครเกี่ยวกับโชคลาภของคุณ 5. ไม่ยึดมั่นในความหวังเดียวเพราะสิ่งนี้อาจสร้างความเสียหายได้หากเราล้มเหลว ความโชคดีของเราคือ เราเป็นสิ่งมีชีวิตที่ฝึกฝนได้ เปลี่ยนแปลงได้และพัฒนาได้ มันจึงไม่มีเหตุผลที่เราจะฝากความหวังทั้งหมดของเราไว้ในความฝันเดียว ดังนั้นจงเพิ่มโอกาสในการประสบความสำเร็จแบบทวีคูณให้กับตัวเอง โดยการไล่ตามความฝันที่มีอยู่มากมายในโลกใบนี้ 6. จงจำไว้ว่าความตายรออยู่ที่ปลายถนน การตระหนักว่าความตายคือจุดหมายปลายทางสุดท้ายของการกระทำทั้งหมดของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งความพยายามของเรา ลองถามตัวเองดูว่าช่วงชีวิตที่ผ่านมาคุณใช้ชีวิตได้คุ้มค่าแค่ไหน จงตระหนักรู้ว่าเมื่อไหร่ที่ความตายมาเยือนเราจะไม่สามารถพกอะไรติดตัวไปด้วยได้เลย ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทอง บ้านหลังใหญ่หรือรถคันหรูแม้แต่สิ่งของที่เราถือว่าขาดไม่ได้ในชีวิตประจำวันเช่นโทรศัพท์มือถือและบัตรเครดิตเราก็ไม่สามารถเอาอะไรติดตัวไปด้วยได้เลยดังนั้นจงตระหนักถึงการดำรงอยู่ของเราในตอนนี้ว่าเราใช้ชีวิตได้คุ้มค่าแล้วหรือยัง 7. ความมั่งคั่งที่แท้จริงอยู่ในจิตใจที่พึงพอใจจงยินดีกับสิ่งที่มีและอย่ากังวลกับสิ่งที่ไม่มี ในขณะที่เรายอมให้ตนเองบ่นและคล่ำครวญถึงสิ่งที่เราขาดเราจะสูญเสียนาทีแห่งความสุขอันมีค่าไปแท้จริงแล้วเราสามารถขอบคุณทุกสิ่งที่เราทำมาได้สำเร็จเกินกว่าที่ตาของเราจะถูกฝึกฝนให้ชื่นชม
การพอใจในสิ่งที่มีและยินดีในสิ่งที่ได้คือกุญแจไขประตูไปสู่ความสุขของคุณ 8. อ่อนน้อมถ่อมตนหากคุณต้องการเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างจริงๆให้ใช้ประโยชน์จากความอ่อนน้อมถ่อมตนการโอ้อวดและภาคภูมิใจในความรู้จะทำให้เราห่างไกลจากความรู้ที่แท้จริงการอ่อนน้อมถ่อมตนอย่างถูกเวลาจะทำให้เราเรียนรู้อะไรได้อย่างหลากหลายทำให้เราสามารถก้าวต่อไปในความท้าทายและความไม่แน่นอนได้อย่างมีประสิทธิภาพอดัม แกลนต์ผู้เขียนหนังสือ Think Again ได้อธิบายถึงความอ่อนน้อมถ่อมตนอย่างมั่นใจเอาไว้ว่ามันคือการเชื่อมั่นศรัทธาในความสามารถของตนแต่ก็ยังยอมรับว่าบางทีเราก็อาจจะไม่ได้รู้คำตอบที่ถูกต้องที่สุดและเราอาจจะไม่ได้กำลังเข้าใจในปัญหาถูกจุดซึ่งนั่นทำให้เรามีความสงสัยเพียงพอที่จะตรวจสอบความรู้ความเข้าใจเก่าๆและมั่นใจมากพอที่จะวิ่งเข้าหาความเข้าใจใหม่ๆให้ลึกซึ้งขึ้นการมั่นใจหรือเชื่อมั่นมากเกินไปอาจทำให้เราปิดหูปิดตาไม่เห็นในสิ่งที่ควรเห็นไม่ได้ยินในสิ่งที่ควรได้ยินและนั่นคือการพาตัวเองไปสู่หายนะศิลปะแห่งการถ่อมตนคือทักษะที่จะช่วยให้เราเรียนรู้ได้ตลอดชีวิต 9. รับผิดชอบชีวิตตัวเองคนใจแคบตำหนิผู้อื่นคนธรรมดามักโทษตัวเองแต่คนฉลาดมองว่าความผิดพลาดทั้งหมดเป็นความโง่เขลาความรู้สึกผิดเป็นความรู้สึกที่คนเราต้องการกำจัดออกไปจากชีวิตและเส้นทางที่ง่ายที่สุดในการกำจัดมันคือการโทษคนอื่นการทำแบบนี้เป็นการละทิ้งความรับผิดชอบในการแก้ไขข้อผิดพลาดอย่างสมบูรณ์วิธีเดียวที่จะกำจัดความรู้สึกผิดออกไปจากชีวิตได้คือรับผิดชอบมีเพียงการรับผิดและรับชอบการกระทำของตัวเองเท่านั้นที่จะทำให้เราปรับปรุงแก้ไขสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกผิดได้ดังนั้นจงรับผิดชอบชีวิตตัวเองเพราะเราคือผู้สร้างชีวิตของเราเราคือผู้สร้างตัวเราเองทุกสิ่งที่เราตัดสินใจคือความรับผิดชอบอันสูงสุดของเราเอง 10. เลือกสรรคนคบหาเวลาที่เรารู้ว่ามีคนป่วยอยู่ข้างๆเรามักจะขยับตัวออกห่างเพราะกลัวเขาจะแพร่เชื้อให้เราแต่เรากลับไม่ระวังการติดเชื้อที่อันตรายที่สุดที่เราต้องเผชิญอยู่ทุกวันซึ่งนั่นก็คือผู้คนที่เราคบหาชีวิตเราจะเป็นแบบไหนขึ้นอยู่กับคนที่เราคบชีวิตเรานอกจากจะดำเนินไปตามธรรมชาติแล้วยังต้องดำเนินอยู่ท่ามกลางผู้คนที่เราเลือกให้เข้ามาอยู่ในชีวิตของเราด้วยผู้คนเหล่านี้แหละที่ส่งผลต่อชีวิตของเราจริงๆถ้าเราเลือกคบคนคิดลบคนนิสัยไม่ดีคนชอบนินทาคนอื่นคนชอบลักเล็กขโมยน้อยคนขี้อิจฉาและคนเห็นแก่ตัวเมื่อเราอยู่กับคนแบบนี้นานๆเข้าเราก็จะกลายเป็นคนแบบนี้ไปโดยไม่รู้ตัวแต่ถ้าเราเลือกคบคนคิดบวกคนนิสัยดีรักความก้าวหน้าเห็นอกเห็นใจคนอื่นรักและเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คนอื่นมันก็จะทำให้เราเคยชินกับสิ่งดีๆเหล่านี้ทำให้เรากลายเป็นคนแบบนี้ไปโดยไม่รู้ตัวเหมือนกันอยากเป็นคนแบบไหนให้พาตัวเองเข้าไปอยู่ใกล้คนแบบนั้นคนเราเปรียบเสมือนไม้เลื้อยเลื้อยไปพัวพันกับสิ่งไหนก็จะเป็นสิ่งนั้นดังนั้นจงเลื้อยไปพัวพันกับสิ่งดีๆจงเลือกสรรคนที่คุณจะคบหาให้ดี 11. กำหนดโชคชะตาของคุณด้วยการมองโลกของคุณการมองโลกของเราเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงความสำเร็จหรือความล้มเหลวของเราแม้เราไม่สามารถเลือกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตได้แต่เราเลือกได้ว่าจะจัดการกับมันอย่างไรสำหรับบางคนการหย่าร้างหมายถึงการเข้าสู่โลกแห่งภาวะซึมเศร้าและการตกเป็นเหยื่อแต่สำหรับบางคนมันเป็นโอกาสทองที่จะเริ่มต้นบนเส้นทางแห่งความรู้ในตนเองแล้วสำหรับคุณคุณเลือกเป็นคนไหนจำเอาไว้ว่าชีวิตของคุณไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณแต่มันคือสิ่งที่คุณทำกับมัน
การมองโลกในแง่ดีเปรียบเสมือนไฟฉายที่ส่องทางในอุโมงค์มืดๆเปรียบเสมือนน้ำหล่อเลี้ยงจิตใจการมองโลกในแง่ดีคือการสร้างคุณค่าให้แก่ชีวิตมันจะทำให้เราเห็นจุดแข็งของตัวเราเองและเห็นความหมายในชีวิตดังนั้นจงกำหนดชะตาชีวิตของคุณด้วยการมองโลกของคุณ 12. ทำหน้าที่ของตนให้สำเร็จเสมอ เราแต่ละคนมีบทบาทในสังคมและโลก ดวงอาทิตย์ไม่ต้องการคำสรรเสริญหรือมนต์เสน่ห์ที่จะขึ้นทุกเช้า เพราะธรรมชาติของมันต้องการเพียงขึ้นทุกวัน การตั้งใจทำงานให้สำเร็จก็เป็นหน้าที่ของเราตามธรรมชาติ จงทำงานของตนให้สำเร็จทุกวัน เหมือนดวงอาทิตย์ที่ต้องขึ้นทุกเช้า งานเป็นสิ่งสำคัญต่อชีวิตของมนุษย์ทุกคน เพราะนอกจากจะเป็นการทำเพื่อยังชีพแล้ว ยังเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้คนเรารู้สึกว่าตนเองมีคุณค่า มีความสุขและมีความพึงพอใจในตนเองด้วย จงทำหน้าที่ของตนให้สำเร็จอยู่เสมอ เพราะการสร้างความสำเร็จเล็กๆได้ทุกวัน จะทำให้เกิดการสะสมผลลัพธ์ที่ดีมากขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ขึ้น 13. อย่าเกลียดผู้ที่เกลียดชังคุณ จงเพิกเฉยต่อคนที่วิพากษ์วิจารณ์คุณด้วยความเกลียดชังและไม่หวังดี เพราะคุณยิ่งใหญ่กว่าและเหนือกว่าคนที่วิพากษ์วิจารณ์และดูหมิ่นเหยียดหยามคุณโดยสิ้นเชิง อย่าเสียเวลาอันมีค่าของคุณไปกับการเกลียดชังบุคคลเหล่านั้น เพราะพวกเขาไม่สมควรที่จะอยู่ในความคิดของคุณ อย่ากลัวคนที่ทำร้ายคุณด้วยคำวิพากษ์วิจารณ์ อย่ากลัวคำพูดที่ทำให้เสียใจและสร้างความเสียหายให้กับคุณ จงเพิกเฉยต่อมัน และให้มันกลายเป็นภูมิคุ้มกันให้กับคุณ จงจำเอาไว้ว่า อย่าเกลียดผู้ที่เกลียดชังคุณ จงรู้จักเพิกเฉย รู้จักรัก และรู้จักให้อภัย แล้วคุณจะมีความสุข 14. ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย หากทุกวันนี้คุณรายล้อมไปด้วยของฟุ่มเฟือยทุกประเภท นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมคุณถึงคิดมาก เพราะความฟุ่มเฟือยไม่ได้รักษาตัวเองได้ แต่มันต้องใช้ความมุ่งมั่นและพลังงานจำนวนมากในแต่ละวัน เพื่อให้สามารถรักษาความฟุ่มเฟือยเอาไว้ได้ แต่ถ้าคุณเลือกใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย คุณจะไม่ถูกรายล้อมไปด้วยแรงกดดันที่จะต้องชำระหนี้จ่ายสินเชื่อและบัตรเครดิต จงหลงไหลในของรอบกายให้น้อยลง แล้วชีวิตคุณจะปลดหนี้ได้เร็วขึ้น จงค้นหาความพึงพอใจอย่างเรียบง่ายในชีวิต เน้นให้ตัวเองมีความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆ แล้วคุณจะเห็นความสุขในชีวิตมากขึ้น 15. จงควบคุมชีวิตของตัวเอง ใครก็ตามที่สามารถทำให้คุณโกรธได้ เขาจะกลายเป็นนายของคุณ คนอื่นสามารถทำให้คุณโกรธได้ ก็ต่อเมื่อคุณปล่อยให้ตัวเองถูกรบกวนจากพวกเขา ทักษะการควบคุมตัวเอง คือความสามารถในการควบคุมอารมณ์ ความคิด และพฤติกรรมของตัวเองเมื่อเผชิญหน้ากับแรงกระตุ้นและสิ่งล่อใจ มันคือทักษะชีวิตที่สำคัญยิ่งประการหนึ่ง ซึ่งช่วยให้เราสามารถลิขิตชีวิตของตัวเองให้เจริญงอกงามได้ เพราะเมื่อคุณเอาชนะใจตนเองได้ คุณจะเป็นนายของตัวเอง 16. มิตรภาพอยู่เหนือความมั่งคั่ง ความมั่งคั่งที่แท้จริงคือเพื่อนแท้ เพราะเพื่อนแท้จะอยู่เคียงข้างเพื่อสนับสนุนเราร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเรา คอยตักเตือนชี้แนะสิ่งดีๆและไม่กดขี่กันและกัน เพื่อนแท้คือคนที่คอยช่วยเหลืออย่างจริงใจไม่หวังสิ่งตอบแทน เป็นเพื่อนที่หวังดี มีแต่สิ่งดีๆ ให้กันด้วยความจริงใจ เพื่อนแท้คือคนที่คอยนั่งอยู่ข้างๆเวลาไม่สบายใจ แม้ไม่มีคำพูดใด ก็ทำให้สบายใจและเป็นที่พึ่งทางใจให้เราได้ ดังนั้นจงอุทิศตนเพื่อปลูกฝังมิตรภาพที่แท้จริง เพื่อสร้างผลกำไรมหาศาลในการลงทุนระยะยาว 17. มองหาแง่บวกในทุกสถานการณ์ คนฉลาดจะมีความสามารถในการตระหนักถึงข้อดีที่จะได้รับจากสถานการณ์ที่กระทบจิตใจ คนโง่มักจะคอยถามตัวเองว่าทำไมมันต้องเกิดเรื่องแบบนี้กับฉันด้วย ในขณะที่คนฉลาดจะบอกตัวเองว่า
ขอบคุณสวรรค์ที่ทำให้ฉันยังมีชีวิตอยู่ต่อไปในเรื่องเลวร้ายยังมีสิ่งดีๆซ่อนอยู่เสมอขอแค่คุณพยายามมองหามันคุณจะเห็นบทเรียนที่ทำให้ชีวิตของคุณสมบูรณ์ขึ้นคุณสามารถมองให้เห็นด้านบวกในทุกสถานการณ์ได้ด้วยการตั้งคำถามเชิงบวกแทนที่คุณจะถามตัวเองว่าทำไมต้องเกิดเรื่องแบบนี้กับฉันด้วยให้คุณตั้งคำถามใหม่ว่า เราสามารถเรียนรู้อะไรที่เป็นประโยชน์จากเหตุการณ์นี้ได้บ้าง 18. หยุดกังวลเกี่ยวกับสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของคุณ การกังวลเกี่ยวกับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้นั้นเป็นการเสียเวลา มันจะมีบางเรื่องที่เราทำอะไรไม่ได้จริงๆ เมื่อไหร่ที่รู้สึกฝืนมากเกินไป การปล่อยไปอาจเป็นสิ่งที่ดีที่สุด การยอมรับ การเข้าใจและการปล่อยวาง จะทำให้ตัวเองได้ออกมาเริ่มต้นใหม่ จงเรียนรู้ที่จะปล่อยวางสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของเรา ในชีวิตนี้สิ่งใดที่อยู่เหนือการควบคุมของเรา สิ่งนั้นกำลังสอนให้เรารู้จักปล่อยวาง เมื่ออายุของคุณมากขึ้นเวลาของคุณก็จะเหลือน้อยลงเมื่อเวลาของคุณเหลือน้อยลงคุณก็ควรจะเรียนรู้ให้ได้ว่าควรจะใช้เวลาไปกับเรื่องอะไรจงใช้ชีวิตอย่างมีศิลปะเพื่อจะได้สร้างแต่กรรมดีให้เกิดผลดีกับชีวิตของคุณ 1. ศิลปะแห่งการปล่อยวางการปล่อยวางเป็นสิ่งที่ยากที่สุดที่เราสามารถทำได้ในชีวิต มันคือเครื่องมือที่ทรงพลังที่เรามีเพื่อการเติบโตและเยียวยาตนเอง การปล่อยวางเป็นศิลปะที่ต้องฝึกฝนและอดทน มันคือการละทิ้งความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ มันคือการละทิ้งนิสัยหรือพฤติกรรมที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อเราอีกต่อไป มันคือการละทิ้งสิ่งเก่าเพื่อให้เรามีที่ว่างสำหรับสิ่งใหม่ ท้ายที่สุดแล้ว มันคือการปลดปล่อยการยึดติดกับอดีต เพื่อให้เราสามารถโอบรับปัจจุบันได้อย่างเต็มที่ การปล่อยวางคือการรับรู้ความเจ็บปวดโดยการปล่อยให้ตัวเองรู้สึกและแสดงมันออกมา ไม่ว่าจะเป็นการร้องไห้ การเขียนบันทึก การพูดคุยกับเพื่อนที่ไว้ใจ หรือทำอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่การเก็บกดความเจ็บปวดเอาไว้ การปล่อยวางคือการเต็มใจเผชิญหน้ากับความกลัว เผชิญหน้ากับอารมณ์ด้านลบ และจดจ่ออยู่กับปัจจุบัน เรื่องบางเรื่องที่แก้ไขอะไรไม่ได้ มันมีแต่จะทำให้เราเป็นทุกข์ จงอย่าทำให้ตัวเองเป็นทุกข์ จงปล่อยวางเพื่อให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปตามเวลา การปล่อยวางไม่ใช่การปล่อยปละละเลย แต่มันคือการไม่แบกทุกข์มายึดไว้ในใจ 2. ศิลปะแห่งการให้อภัย การให้อภัยคือกุญแจไขประตูไปสู่ความสุข คุณไม่อาจมีความสุขได้เลยถ้าคุณยังแบกความรู้สึกเกลียดหรือความขุ่นเคืองใจเอาไว้ มหาตมะคานธีกล่าวเอาไว้ว่า หากเราต้องแก้แค้นกันทุกครั้งที่เราทำผิด สุดท้ายก็คงไม่เหลือตาให้มองเห็น และไม่เหลือฟันให้เคี้ยวอาหาร การแก้แค้นไม่สามารถนำความสงบมาให้ใครได้ ถ้าใจเราเต็มไปด้วยความโกรธและความเกลียด ใจของเราก็จะไม่มีที่ว่างให้กับความรักและความสุข การให้อภัยจะปลดปล่อยใจของเราให้เป็นอิสระจากความโกรธและความเกลียด มันจะทำให้มีที่ว่างในใจสำหรับความรัก การให้อภัยไม่ได้แปลว่าเรายอมรับในพฤติกรรมของคนอื่น และมันก็ไม่ได้แปลว่าเราจะเชื่อใจคนที่ทำผิดกับเราได้อีก แต่มันคือการทำเพื่อตัวเราเอง มันคือการปลดปล่อยตัวเราเอง มันคือการทิ้งทุกอย่างเอาไว้ข้างหลังเพื่อให้เราก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง 3. ศิลปะแห่งการเลือกคบคน คุณต้องพร้อมที่จะเสียเพื่อนและคนรู้จักบางคนที่ทำให้คุณเจ็บปวดและเดือดเนื้อร้อนใจอยู่เนืองๆอย่าคาดหวังที่จะเปลี่ยนแปลงคนที่ใจร้ายกับคุณ คนที่ดูถูกคุณและทำให้คุณรู้สึกต้อยต่ำ คนที่เห็นแก่ตัวและหลงตัวเอง คนที่คอยอิจฉาริษยาคุณ คนที่มีค่านิยม มีมุมมองและมีพฤติกรรมที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดและไม่สบายใจ
คุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงพวกเขาได้จงถอนตัวและถอยออกให้ห่างจากคนเหล่านี้เพราะคนที่คุณคบหาและสนิทสนมสามารถทำให้คุณเติบโตและตกต่ำได้ ถ้าคุณใช้เวลาอยู่กับใครบางคนเป็นเวลานานนิสัยของเขาจะมีอิทธิพลต่อตัวคุณการที่คุณได้พบเจอแต่ละคนในชีวิตล้วนมีความหมายบางคนเข้ามาเพื่อทดสอบคุณบางคนก็เข้ามาเพื่อหลอกใช้คุณและบางคนก็เข้ามาเพื่อสอนคุณแต่ไม่ว่าใครจะเข้ามาแบบไหนสิ่งที่สำคัญที่สุดคือคุณต้องรู้จักเลือกคบคนที่จะช่วยดึงเอาคุณสมบัติดีๆในตัวคุณออกมาเลือกคบคนที่จะช่วยให้คุณก้าวหน้าและอยู่เคียงข้างคุณเสมอจงตรงไปตรงมากับผู้คนที่อยู่รอบตัวคุณโดยการกระทำที่ซื่อสัตย์และมั่นคงจงรักษาคนดีที่คอยอยู่เคียงข้างคุณเอาไว้ดุจสมบัติอันล้ำค่าและจงถอยให้ห่างจากคนที่ใจร้ายใจดำกับคุณ 4. ศิลปะแห่งการขอโทษการยกมือยอมรับว่าตนได้ทำผิดพลาดไปและขอโทษนั้นเป็นเครื่องหมายแสดงว่าคนผู้นั้นมีวุฒิภาวะและมีปัญญามีคนจำนวนมากที่ไม่ยอมรับว่าตัวเองทำผิดเลือกที่จะโทษคนอื่นและหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบแท้จริงแล้วการขอโทษและขอให้ยกโทษให้นั้น เป็นเหมือนการปลดเปลื้องเราให้หลุดพ้นจากความรู้สึกผิด มันสามารถลบล้างความเจ็บปวดออกไปได้ จงเป็นผู้ใหญ่พอที่จะยอมรับความผิดพลาด จงฉลาดพอที่จะเรียนรู้จากความผิดพลาด จงเข้มแข็งพอที่จะแก้ไขความผิดพลาด และจงรู้จักขอโทษอย่างจริงใจ 5. ศิลปะแห่งการขอบคุณ เราควรขอบคุณผู้ที่ทำให้เรามีความสุข เพราะพวกเขาเปรียบเสมือนคนดูแลสวนดอกไม้ที่คอยทำให้จิตวิญญาณของเราเบ่งบานสดชื่นอยู่เสมอ วันนี้คุณต้องขอบคุณใครบ้าง การรู้จักขอบคุณถือเป็นเรื่องที่ดีต่อสุขภาพ จากผลวิจัยในปีคศ 2015 ของมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียพบว่าผู้ที่รู้จักสำนึกรู้คุณคนอื่นนั้น จะนอนหลับสนิทได้อย่างมีคุณภาพและมีอารมณ์ดี คนที่รู้จักคิดบวกและปรับตัวได้ดีขึ้น เป็นผลมาจากการรู้จักขอบคุณมากขึ้น การรู้สึกขอบคุณไม่ใช่สิ่งที่ลูกพึงกระทำต่อพ่อแม่ หรือผู้น้อยพึงกระทำต่อผู้ใหญ่ที่มีพระคุณต่อเราเท่านั้น แต่มันคือความรู้สึกบางอย่างที่เราสามารถใช้เป็นพื้นฐานของการดำเนินชีวิตได้ จงขอบคุณทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้น เพราะมันคือบทเรียนที่มีค่าที่จะทำให้เราเติบโตขึ้น 6. ศิลปะแห่งการฟัง มันไม่ใช่การฟังด้วยหูเพื่อให้ได้ยินเท่านั้น แต่มันคือการฟังด้วยหัวใจ การฟังด้วยหัวใจจะทำให้เรารับรู้ความรู้สึกและความต้องการของคนอื่นได้ มันยังสามารถลดความขัดแย้งและความไม่เข้าใจกันได้อย่างดีมาก ทุกความสัมพันธ์จะต้องมีความขัดแย้งเกิดขึ้นเป็นปกติ เพราะมนุษย์มีความต้องการที่แตกต่างกัน จงเรียนรู้ที่จะฟังคนอื่นแบบไม่ตั้งคำถามและไม่ตัดสิน ฟังด้วยความเข้าใจ และฟังให้รับรู้ได้ถึงความรู้สึกของพวกเขา แล้วคุณจะเข้าใจพวกเขามากขึ้น การเข้าใจคนอื่นจะทำให้ชีวิตคุณง่ายและงดงามยิ่งขึ้น 7. ศิลปะแห่งการคิดและทัศนคติ พื้นฐานของความสุขเริ่มต้นที่ความคิดและทัศนคติที่มีต่อชีวิต คุณสามารถมีความสุขมากเท่าไหร่ก็ได้ตามที่ใจคุณต้องการ ประสบการณ์ในชีวิตทุกอย่าง คุณสามารถนำมาปรับเปลี่ยนให้เกิดความหมายเชิงบวกได้เสมอ บางครั้งเมื่อเราต้องเผชิญกับเรื่องเลวร้ายในชีวิต เราคงมองเห็นข้อดีได้ลำบาก แต่ถ้าเราพยายามมองหาข้อดีที่ซ่อนอยู่ได้ เราก็จะรู้ว่าแท้จริงแล้ว ทุกประสบการณ์ในชีวิตจะให้ของขวัญอะไรสักอย่างที่มีประโยชน์ต่อชีวิตของเรา เราแค่ต้องมองหามันให้เจอเท่านั้นเอง ความแตกต่างระหว่างชีวิตหรูหรากับชีวิตธรรมดาไม่ได้ขึ้นอยู่กับความหรูหราหรือความธรรมดา ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิต
แต่มันขึ้นอยู่กับความคิดและทัศนคติที่คุณมีต่อชีวิตความคิดและทัศนคติของคุณก็เปรียบเสมือนกับแปรงทาสีที่คุณสามารถหยิบมันขึ้นมาแล้วทามันลงไปที่จิตใจของคุณแค่คุณต้องเลือกว่าต้องการสีอะไรเท่านั้นเอง 8. ศิลปะแห่งการถ่อมตนจงวางตนให้ต่ำต้อยที่สุดเพื่อก้าวสู่จุดสูงสุดเพราะความแข็งแกร่งย่อมพ่ายแพ้ต่อความอ่อนนุ่มผู้ใดแม้มีฐานะร่ำรวยหรือมั่งคั่งด้วยทรัพย์สินมีความรู้ความสามารถยอดเยี่ยมมียศถาบรรดาศักดิ์และมีชื่อเสียงมากแต่หากขาดความอ่อนน้อมถ่อมตนมีแต่ความอวดรู้และหยิ่งยโสทรนงตน ชอบยกตนข่มคนอื่นและชอบแสดงอำนาจบาดใหญ่ย่อมถูกสังคมรังเกียจจนกลายเป็นผู้โดดเดี่ยวชาวจีนโบราณเปรียบคนที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนดังน้ำเพราะน้ำมีคุณสมบัติที่อ่อนนุ่มธรรมชาติของน้ำมีการปรับเปลี่ยนตัวเองอยู่เสมอเมื่อถูกบรรจุไปในภาชนะใดก็จะมีรูปทรงเหมือนภาชนะที่บรรจุนอกจากนี้ น้ำยังสามารถหลบหลีกสิ่งขวางกั้นและเมื่อน้ำต้องแสดงพลังอันแข็งแกร่งมันก็สามารถทำลายทุกสิ่งที่ขวางหน้าให้ย่อยยับได้ในพริบตาการอ่อนน้อมถ่อมตนไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นคนอ่อนแอแต่หมายถึงการมีสติปัญญาในการใช้ชีวิตมันจะทำให้คุณมีชีวิตที่สงบสุขและสามารถเผชิญกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตได้ การใช้ชีวิตด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนจะทำให้ชีวิตของคุณสวยงามและประสบความสำเร็จ 9. ศิลปะแห่งการปฏิเสธมันง่ายมากที่คุณจะเคยชินกับการตอบรับและตามใจคนรอบข้างในชีวิตประจำวันแต่การยืนกรานในความคิดเห็นของตัวเองและพยายามโน้มน้าวคนอื่นบ้างเป็นสิ่งที่ดีการตกเป็นเบี้ยล่างตลอดเวลานั้นเป็นชีวิตที่แย่ ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อความนับถือและความมั่นใจในตัวเอง คุณจำเป็นต้องเรียนรู้และยอมรับว่าคุณเอาใจใครบางคนได้เพียงช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น ความต้องการของคนอื่นอาจเป็นเรื่องสำคัญ แต่ความต้องการของคุณเองก็สำคัญเช่นกัน ดังนั้นเมื่อถูกขอให้ทำบางอย่างที่คุณไม่อยากทำจริงๆ ก็ต้องขอไม่ทำหรือบอกปฏิเสธไป ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายเพื่อนร่วมงานหรือคู่ชีวิตคุณไม่จำเป็นต้องตะโกนตอบว่าไม่ออกไปตรงๆแค่คุณต้องทำให้อีกฝ่ายเข้าใจคุณโดยที่คุณเองก็มีทีท่าว่าเข้าใจพวกเขาด้วยเหมือนกันจงกล้าที่จะปฏิเสธคนอื่นในสิ่งที่คุณไม่อยากทำจริงๆแล้วอะไรๆในชีวิตของคุณมันจะง่ายขึ้นสตีฟ จ็อบส์ได้กล่าวสุนทรพจน์ไว้ว่า การที่ผมรู้ว่าผมกำลังจะตายในอีกไม่ช้าเป็นเครื่องมือที่ดีที่สุดที่ผมเคยมีในชีวิตมันทำให้ผมตัดสินใจทำเรื่องต่างๆที่สำคัญได้เร็วมากข้อจำกัดทุกอย่างของมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นความคาดหวังศักดิ์ศรีหรือความกลัวจะเสียหน้าทุกอย่างมันหายไปอย่างสิ้นเชิงเมื่อความตายปรากฏขึ้นตรงหน้าสิ่งที่หลงเหลืออยู่มีเพียงสิ่งเดียวที่เป็นแก่นแท้ของความสำคัญ คือการรู้ว่าตัวเองกำลังจะตาย มันเป็นวิธีที่ดีที่สุดที่ทำให้ผมหนีพ้นกับดักของความคิดกลัวการสูญเสีย คุณเกิดมาตัวเปล่า มันไม่มีเหตุผลเลยที่คุณจะไม่ทำตามหัวใจตัวเอง ไม่มีใครอยากตายหรอก แม้แต่คนที่พูดเสมอว่าอยากขึ้นสวรรค์ก็ยังไม่อยากตาย แต่อย่างไรก็ตาม ความตายเป็นปลายทางสุดท้ายของทุกคน แม้ในโลกนี้จะไม่มีใครหนีพ้นความตายได้ แต่ความตายก็เป็นสิ่งที่วิเศษที่สุดของชีวิต เพราะมันมีหน้าที่ในการเปลี่ยนผ่าน มันทำให้คนรุ่นเก่าหายไปเพื่อเปิดทางให้คนรุ่นใหม่ได้เข้ามาแทนที่ ทุกวันจะมีโอกาสใหม่ๆลอยเข้ามาในชีวิตคุณเสมอ ในขณะเดียวกันเมื่อวันหนึ่งผ่านพ้นไป ก็จะมีผลลัพธ์ของวันนั้นเกิดขึ้น อย่าปล่อยให้โอกาสเหล่านั้นผ่านไปอย่างสูญเปล่า การเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไม่ต้องใช้เวลาหลายเดือนหรือหลายปี คุณสามารถเปลี่ยนมันได้ทีละก้าวในทุกๆวัน
จงเริ่มต้นตั้งแต่ตอนนี้ จงใช้ชีวิตเพื่อตัวเองตั้งแต่วันนี้ อย่ามัวรีรออีกต่อไป จงใช้ชีวิตของคุณให้เต็มที่เดี๋ยวนี้เลย สูตรโกงเพื่อพาตัวเองไปสู่อิสรภาพทางการเงิน คือหนึ่งในวิธีที่ดีที่สุด ที่จะช่วยให้คุณมีชีวิตได้ตามใจปรารถนา ขอเพียงคุณทำตามสูตรโกงนี้ คุณจะเริ่มมองเห็นผลลัพธ์ได้ทันที บางคนอาจมองว่าผลลัพธ์นั้นเล็กน้อย แต่สิ่งเล็กน้อยที่คุณทำในวันนี้ จะช่วยให้คุณมีฐานะมั่นคงขึ้นในวันหน้า ไม่ว่าคุณจะกำลังเก็บเงินก้อนแรกในชีวิต หรือกำลังอยากปลดหนี้ให้ตัวเอง สูตรโกงนี้จะหนุนหลังให้กับคุณทำให้คุณใช้เงินเป็น หาเงินเก่งและเก็บเงินอยู่ทำให้คุณสร้างความมั่งคั่งในทุกย่างก้าวของชีวิตคุณได้ หนังสือดีเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ในวันนี้มีชื่อว่า Money Hack สูตรโกงของคนหาเงินเก่ง เขียนโดยลิซ่าโลแวน หนังสือเล่มนี้มีข้อมูลจำเป็นในทุกๆเรื่อง มันจะสอนให้คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองเพียงเล็กน้อย เพื่อให้คุณเก็บเงินอยู่โดยไม่รู้ตัว สอนให้คุณเลิกใช้เงินเกินตัว และสอนให้คุณเลือกแผนชำระหนี้ที่ดีที่สุดเพื่อปลดปล่อยตัวเองจากหนี้ หนังสือเล่มนี้มีสูตรโกงให้ได้เรียนรู้ทั้งหมด 6 บท สูตรโกงบทที่ 1 เลิกใช้จ่ายแบบไร้สติ กี่ครั้งกี่หนแล้วที่คุณตั้งตารอให้ถึงวันเงินเดือนออก แล้วได้แต่สงสัยว่าเงินของคุณหายไปไหนหมด ซึ่งคุณน่าจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าใช้เงินไปกับอะไรบ้าง สุดท้ายการใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆที่คุณไม่รู้ตัวนี่แหละที่กลืนกินเงินในบัญชีของคุณไปจนหมด มันเป็นเรื่องยากที่คุณจะป้องกันไม่ให้ตัวเองติดกับดักการใช้เงิน ถ้าคุณยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคืออะไร ดังนั้นคุณต้องรู้ก่อนว่าปกติแล้วคุณมีพฤติกรรมการใช้เงินอย่างไร ด้วยการย้อนดูรายการใช้เงินผ่านบัตรเครดิต และทบทวนการใช้ชีวิตในแต่ละวัน แล้วคุณจะรู้ว่าตัวเองใช้จ่ายไปกับอะไรบ้าง เมื่อรู้แล้วก็ต้องวางแผนจัดกระเป๋าทางการเงินใหม่ในแต่ละเดือน โดยเริ่มต้นจากเรื่องที่สามารถทำได้ ไม่กดดันและไม่ทรมานตัวเองจนเกินไป แทนที่คุณจะไล่ทุกการใช้จ่ายออกมายาวเหยียด ให้คุณแบ่งเงินเดือนใส่กระเป๋าแค่3ใบคือ กระเป๋าสำหรับค่าใช้จ่ายที่จำเป็น 50% กระเป๋าสำหรับเงินออม 20% และกระเป๋าสำหรับค่าใช้จ่ายอื่นๆ 30% กระเป๋าใบแรกให้คุณกันเงิน 50% ไว้สำหรับรายจ่ายที่จำเป็น ตั้งแต่ค่าเช่าบ้านหรือค่าผ่อนบ้าน ค่าเดินทาง ค่าของกินของใช้ และอื่นๆ ซึ่งเป็นรายจ่ายประจำทุกเดือนที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต กระเป๋าใบที่ 2 คือเงินที่คุณใส่ไว้ในบัญชีเงินฝาก ไม่ว่าจะเป็นการออมเงินระยะสั้นหรือสะสมไว้ใช้ตอนเกษียณ นอกจากนี้ยังรวมถึงเงินที่คุณใช้ชำระหนี้ทุกรูปแบบด้วย ซึ่งรวมกันแล้วต้องไม่เกิน 20% กระเป๋าใบสุดท้าย คือเงินที่ใช้ไปกับเรื่องที่ไม่ใช่รายจ่ายประจำ เงินส่วนนี้เป็นเงินที่คุณสามารถลดหรือตัดออกได้ เพื่อจะได้นำไปใส่เพิ่มในกระเป๋าใบที่ 2 ของคุณ เพื่อที่คุณจะได้มีเงินออมมากขึ้นและปลดหนี้ได้เร็วขึ้น คุณสามารถเลิกใช้จ่ายอย่างไร้สติได้ ด้วยการเปลี่ยนรายการสั่งซื้อเป็นรายการรอซื้อ เวลาที่คุณอยากซื้ออะไรบางอย่าง ให้หยุดรอสัก 10 นาที เมื่อผ่าน 10 นาทีไปแล้ว ถ้าคุณยังอยากซื้อมันอยู่ และของนั้นราคาไม่ถึง 300 ก็ให้ซื้อได้เลย แต่ถ้ารอครบ 10 นาทีแล้วคุณยังตัดสินใจไม่ได้ และของนั้นราคามากกว่า 300 ก็ไม่ต้องซื้อมันแล้ว การทำแบบนี้จะช่วยให้สมองของคุณมีเวลาข่มความตื่นเต้นตอนอยากซื้อ ช่วยยับยั้งการใช้จ่ายอย่างไร้สติให้คุณได้ แม้การใช้จ่ายผ่านบัตรจะทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้น แต่ทุกครั้งที่คุณจ่ายผ่านบัตร คุณมักไม่รู้สึกว่าได้จ่ายเงินซื้ออะไร ไม่เหมือนการใช้เงินสด เพราะการใช้เงินสดมันจับต้องได้ มันทำให้คุณรู้สึกถึงผลกระทบจากการใช้จ่ายทันที หากคุณไม่อยากใช้จ่ายอย่างไร้สติ
ลองหันมาใช้จ่ายทุกอย่างเป็นเงินสดดูสัก1 เดือนแล้วคุณจะประหลาดใจที่ได้เห็นการใช้จ่ายเงินของคุณเปลี่ยนไปหากคุณมีความจำเป็นต้องรูดบัตรเพื่อใช้จ่ายจริงๆให้ใช้สูตรโกงจ้างตัวเองให้ใช้เงินก่อนซื้อของผ่านบัตรทุกครั้งคุณต้องตรวจสอบดูเงินในบัญชีอย่างจริงจังว่ามีเงินพอที่จะซื้อมันและมีเงินพอที่จะโอนเงินจำนวนเท่ากันเข้าบัญชีเงินออมหรือไม่ การทำแบบนี้มันจะทำให้คุณได้คิดยิ่งของที่คุณอยากซื้อมีราคาสูงมันจะยิ่งทำให้คุณคิดหนักเพราะมันอาจทำให้คุณมีเงินในบัญชีเหลือไม่พอใช้ถึงสิ้นเดือนมันจะเป็นสัญญาณบอกว่าคุณไม่ควรจ่ายเงินซื้ออะไรหนักๆในตอนนี้เมื่อมองในแง่ดีการโอนเงินเข้าบัญชีเงินออมทุกครั้งที่ใช้จ่ายนอกเหนือจากแผนที่วางเอาไว้ ยอดเงินเก็บสะสมของคุณก็จะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเป็นทวีคูณสูตรโกงบทที่2ออมเงินอย่างหลักแหลมหากคุณอยากเพิ่มเงินออมให้ลองพยายามออมเงินเพิ่มจากเดิมอีกสัก10%การออมเงินเพิ่มอีก10%จะช่วยสร้างกันชนทางการเงินในช่วงเวลาอันสั้นให้คุณได้หากยังไม่สามารถเพิ่มเงินออมได้ถึง10%คุณสามารถเก็บเงิน100 บาทไว้เป็นเงินออมก่อนได้อย่าเพิ่งคิดว่าเงินจำนวนน้อยนิดไม่อาจสร้างความเปลี่ยนแปลงได้เพราะสิ่งสำคัญคือการเพิ่มโอกาสในการออมเงินของคุณให้มากขึ้นการออมเงินมีหลากหลายช่องทางให้คุณเลือกการเปิดบัญชีตลาดเงินก็อาจเป็นทางเลือกที่น่าพอใจบัญชีตลาดเงินมีลักษณะคล้ายบัญชีออมทรัพย์อย่างมากเพียงแต่จะอนุญาตให้คุณทำธุรกรรมผ่านเช็ค และบัตรเดบิตได้ไม่กี่ครั้งในแต่ละเดือน บางธนาคารอาจกำหนดเงินฝากขั้นต่ำเพื่อเปิดบัญชีไว้หลายหมื่นบาท ซึ่งคุณอาจต้องรักษายอดเงินจำนวนหนึ่งเอาไว้ในบัญชีตลอดเวลา แต่ผลตอบแทนที่ได้รับคืออัตราดอกเบี้ยที่สูงกว่าบัญชีออมทรัพย์อื่นๆ แม้ว่าเงินของคุณจะเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อย แต่ก็นับเป็นเงินที่เพิ่มพูนมากขึ้นเรื่อยๆ การออมง่ายๆอีกแบบคือการออมเงินแบบกลุ่ม ซึ่งเป็นทางเลือกยอดฮิตที่ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงพลังของการรวมกลุ่มออมเงินเพื่อเป้าหมายเดียวกัน ถ้าอยากออมเงินด้วยวิธีนี้ คุณต้องมีเป้าหมายในการออมที่เหมือนกันกับกลุ่มเพื่อนที่อยากออมเงินในจำนวนเท่าๆกัน และต้องมีคนที่พร้อมบริหารจัดการเงินของกลุ่มด้วย ตัวอย่างการออมเงินแบบกลุ่มเพื่อนคือการรวมกลุ่มเพื่อนที่ต้องการออมเงินเหมือนกัน10 คนโดยที่ทุกคนมีเป้าหมายเดียวกันคือต้องการออมเงินให้ได้คนละ 10,000 บาทภายใน10 เดือนแต่ละคนต้องส่งมอบเงิน 1,000 บาทให้คนที่บริหารจัดการเงินของกลุ่มทุกวันที่1ของเดือนเมื่อคนที่บริหารจัดการเงินของกลุ่มรวบรวมเงินได้ครบแล้วก็จะมอบให้คนที่ได้เงินออมคนแรกตามลำดับที่ตกลงกันไว้ซึ่งลำดับการออมเงินลำดับ1ถึง10ขึ้นอยู่กับกฎและข้อตกลงร่วมกันของกลุ่มทำแบบนี้หมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆจนครบทุกคนการออมเงินแบบกลุ่มนี้ให้เริ่มต้นจากเป้าหมายเล็กๆก่อนจำนวนเงินจะได้ไม่สูงมากจากนั้นค่อยเพิ่มจำนวนเงินออมมากขึ้นเรื่อยๆสูตรโกงบทที่3เปลี่ยนตัวเองเป็นคนปลอดหนี้ปัจจุบันนี้คุณสามารถตรวจเครดิตบูโรแบบสรุปได้ฟรีหรือยอมเสียค่าธรรมเนียมนิดหน่อยเพื่อขอรับรายงานข้อมูลเครดิตได้ง่ายๆผ่านทางเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันของทางธนาคารแค่คุณเตรียมบัตรประชาชนและตอบคำถามเพื่อยืนยันตัวตนก็สามารถเข้าถึงข้อมูลเครดิตของตัวเองได้แล้วรายงานแบบสรุปนี้จะแสดงข้อมูลรายการบัญชีสินเชื่อในช่วง3 ปีที่ผ่านมาพร้อมประวัติการชำระเงินรายงานข้อมูลเครดิตถือเป็นพื้นฐานสุขภาพทางการเงินของคุณดังนั้นจงหมั่นตรวจสอบมันเป็นประจำเหมือนอย่างที่คุณทำเวลาตรวจสุขภาพร่างกายคุณสามารถยื่นขอตรวจสอบข้อมูลเครดิตของตัวเองได้เรื่อยๆเพื่อให้มั่นใจว่าตัวเองมีเครดิตการเงินที่เป็นปกติเมื่อรู้จักหนี้ของตัวเองแล้วขั้นตอนแรกของการปลดหนี้คือเช็คยอดหนี้ทั้งหมดรวมถึงอัตราดอกเบี้ยโดยการล็อกอินเข้าไปในบัญชีบัตรเครดิตหรือดูจากใบแจ้งยอดที่ส่งมาครั้งล่าสุด
อย่าชำระเงินล่าช้าเพราะคุณอาจโดนเรียกเก็บดอกเบี้ยรายปีสูงกว่าอัตราดอกเบี้ยปกติการไม่ยอมชำระหนี้แม้แต่ยอดขั้นต่ำให้ตรงเวลาจะทำให้คุณโดนค่าปรับดังนั้นอย่าปล่อยให้ตัวเองชำระเงินล่าช้าเด็ดขาดเพราะราคาที่ต้องจ่ายนั้นมันสูงเกินไปหากคุณมีประวัติการชำระเงินตรงต่อเวลาอยู่เสมอลองโทรหาผู้ออกบัตรเพื่อขอลดอัตราดอกเบี้ยรายปีถ้าหากอัตราดอกเบี้ยของคุณอยู่ระหว่าง 16-25%คุณอาจโน้มน้าวให้ผู้ออกบัตรลดอัตราดอกเบี้ยลงได้เมื่อเจรจาขอลดดอกเบี้ยได้แล้วก็เริ่มจ่ายหนี้ที่มีอัตราดอกเบี้ยสูงที่สุดก่อนเมื่อกำจัดหนี้ที่มีดอกเบี้ยสูงได้แล้วให้นำเงินก้อนนั้นมาจ่ายหนี้ที่มีดอกเบี้ยรองลงมาโดยบวกกับเงินที่เคยจ่ายอยู่เดิมทำตามวิธีนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าคุณจะใช้หนี้หมดทุกก้อนถ้าหากหนี้ดอกเบี้ยสูงเป็นก้อนใหญ่คุณสามารถจ่ายหนี้ก้อนเล็กที่สุดก่อนการใช้หนี้หมดเป็นก้อนๆอย่างรวดเร็วจะช่วยให้คุณมีแรงจูงใจที่จะใช้หนี้ต่อไปเรื่อยๆการจ่ายหนี้บ่อยขึ้นจะทำให้หนี้คุณหมดเร็วขึ้นแม้คุณจะได้รับใบแจ้งหนี้เป็นรายเดือนแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะจ่ายหนี้ได้เดือนละครั้งในเมื่อเจ้าหนี้คำนวณดอกเบี้ยเป็นรายวันก็แสดงว่ายิ่งคุณจ่ายยอดค้างเร็วเท่าไหร่คุณยิ่งจ่ายดอกเบี้ยของรอบบินถัดไปให้น้อยลงได้เท่านั้นยิ่งยอดค้างเฉลี่ยรายวันเหลือน้อยเท่าไหร่คุณก็ยิ่งเสียดอกเบี้ยรอบบินถัดไปน้อยลงเท่านั้นดังนั้นอย่าลังเลที่จะจ่ายหนี้ให้บ่อยขึ้นเพื่อให้หนี้คุณหมดเร็วขึ้นหากคุณมีปัญหาชักหน้าไม่ถึงหลังอย่าละเลยการชำระหนี้จนลงเอยด้วยการชำระล่าช้าการขอความช่วยเหลือเป็นเรื่องยากก็จริงแต่มันจะช่วยประหยัดเงินให้คุณได้ในระยะยาวอีกทั้งยังช่วยไม่ให้คุณต้องเผชิญกับความเครียดและความเสียใจลองโทรหาผู้ให้กู้เพื่อสอบถามว่ามีแผนหรือโครงการให้ความช่วยเหลือคุณได้หรือไม่จงอย่าลังเลที่จะโทรหาผู้ให้กู้ถ้าหากคุณกำลังประสบปัญหาเรื่องการเงินอย่างหนักสูตรโกงบทที่4ทำเงินทำเงินทำเงินการฝึกฝนทักษะสามารถทำเงินได้หัวใจสำคัญก็คือการศึกษาหาความรู้อย่างต่อเนื่องการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆเพื่อเพิ่มความรู้ให้ตัวเองนั้นไม่จำเป็นต้องสิ้นเปลืองเงินทองมากมายการเรียนรู้เกี่ยวกับสายงานในด้านอื่นๆหรือทักษะที่สามารถนำมาปรับใช้กับงานประจำนั้นไม่เพียงช่วยเสริมความมั่นใจแต่ยังทำให้คุณดูเด่นขึ้นมาเมื่อถึงเวลาเลื่อนขั้นด้วยหากอยากประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานคุณจำเป็นต้องอาศัยความช่วยเหลือไม่ใช่แค่จากหัวหน้าหรือเพื่อนร่วมงานที่พร้อมให้การสนับสนุนแต่ยังหมายถึงการหาพี่เลี้ยงซึ่งอาจเป็นใครสักคนในสายงานเดียวกันหรือคนที่มีประสบการณ์ในการทำงานมากพอที่จะแนะแนวทางให้คุณได้ในยามจำเป็นพี่เลี้ยงที่ดีจะทำหน้าที่เป็นทั้งผู้คอยให้กำลังใจและให้คำปรึกษาซึ่งช่วยย้ำเตือนให้คุณเห็นคุณค่าในตัวเองจากการวิจัยพบว่าพนักงานที่มีพี่เลี้ยงมีแนวโน้มจะได้รับค่าตอบแทนสูงกว่าและได้เลื่อนตำแหน่งมากกว่าแถมพวกเขายังเต็มที่กับงานและได้รับการเติมเต็มจากงานที่ทำมากกว่าด้วยซึ่งจะเป็นผลดีเมื่อถึงเวลาต้องพูดคุยกันเรื่องค่าตอบแทนจงค้นหามูลค่าของตัวเองให้เจอแล้วฝึกฝนเรียนรู้ให้เกิดความชำนาญเพื่อจะได้เจรจาต่อรองเงินเดือนเพื่อจะได้เรียกร้องสิทธิประโยชน์อื่นๆจากการทำงานหากอยากทำเงินเพิ่มคุณสามารถหาอาชีพเสริมทำนอกเวลางานอาชีพเสริมตามฤดูกาลหาเงินจากการแชร์บ้านให้เช่าสอนพิเศษออนไลน์และใช้รถเป็นป้ายโฆษณาเป็นต้นสูตรโกงบทที่5ปูเส้นทางอนาคตจงตั้งปณิธานเรื่องเงินในวันเกิดของคุณผู้คนมักชอบตั้งเป้าหมายใหม่ให้ชีวิตในวันที่1 มกราคมแต่เมื่อเป็นเรื่องของเงินวันปีใหม่อาจไม่ใช่โอกาสเหมาะที่จะตั้งปณิธานกับตัวเองเพราะมันเป็นช่วงที่เพิ่งผ่านวันหยุดยาว
จึงน่าจะเป็นช่วงที่กระเป๋ากำลังแห้งอยู่แทนที่คุณจะตั้งปณิธานเรื่องเงินในวันปีใหม่ให้คุณตั้งเป้าหมายทางการเงินทุกปีของคุณในวันเกิดของตัวเองคุณรู้หรือไม่ว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหนกว่าเงินลงทุนหรือเงินฝากของคุณจะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวสมการง่ายๆนี้จะช่วยบอกให้รู้ว่าคุณนำเงินไปไว้ในที่ที่ควรอยู่แล้วหรือยังสมการนี้มีชื่อว่ากฎเลข72คุณแค่ต้องหารเลข72ด้วยอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำหรืออัตราผลตอบแทนที่คาดว่าจะได้รับจากการลงทุนหากบัญชีเงินฝากของคุณให้อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 1% นั่นเท่ากับว่ากว่าเงินทุนของคุณจะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวก็ต้องใช้เวลาถึง72ปีถ้าอัตราดอกเบี้ยของคุณอยู่ที่ 2%ก็ต้องใช้เวลา36ปีสำหรับกองทุนรวมดัชนีที่ให้อัตราผลตอบแทน 10%ก็ต้องใช้เวลากว่า7ปีเงินถึงจะเพิ่มเป็นทวีคูณจงใช้กฎเลข72เป็นเครื่องมือเตือนใจไม่ให้คุณเก็บเงินเอาไว้ในบัญชีเฉยๆเพราะคุณสามารถนำเงินไปลงทุนให้ได้ผลตอบแทนที่มากกว่าได้กองทุนตลาดเงินนับเป็นตัวเลือกที่ได้รับความไว้วางใจจากบรรดานักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้ไม่มากเพราะมีกองทุนประเภทนี้เพียงไม่กี่กองทุนเท่านั้นที่มีมูลค่าหุ้นเคยตกลงไปต่ำกว่าราคาที่ควรจะเป็นเนื่องจากเป็นกองทุนที่เกิดขึ้นครั้งแรกในช่วงทศวรรษที่ 1970อัตราเติบโตของกองทุนรวมตลาดเงินนั้นแทบจะเท่ากับบัญชีออมทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนสูงต่างกันก็เพียงกองทุนจะให้เงินปันผลกับคุณเมื่อคุณซื้อหน่วยลงทุนจากกองทุนรวมตลาดเงินก็เท่ากับคุณปล่อยเงินกู้ระยะสั้นให้กับองค์กรที่เป็นเจ้าของกองทุนนั้นๆและเมื่อบริษัทหรือรัฐบาลคืนเงินให้คุณก็จะได้รับดอกเบี้ยในรูปแบบของเงินปันผลซึ่งสามารถถอนออกมาเป็นเงินสดหรือจะนำกลับไปลงทุนเพิ่มเติมก็ได้กองทุนรวมตลาดเงินมีเป้าหมายที่เรียบง่ายคือการตรึงราคาหน่วยลงทุนเอาไว้ให้อยู่ในระดับที่ควรจะเป็นโดยทั่วไปมักใช้เงินลงทุนขั้นต่ำมากกว่าเงินเปิดบัญชีเงินฝากแต่คุณจะถอนเงินออกมาเมื่อไหร่ก็ได้ที่ต้องการแม้การลงทุนประเภทนี้จะไม่ได้รับความคุ้มครองเหมือนเงินฝากในธนาคารแต่เนื่องจากมีความเสี่ยงต่ำมากจึงเป็นไปได้ยากที่คุณจะขาดทุนหนักข้อด้อยของกองทุนรวมตลาดเงินคือมักจะปรับตัวไม่ทันอัตราเงินเฟ้อถ้าพักเงินไว้นานเกินไปอาจสูญเสียมูลค่าเงินได้สูตรโกงบทที่6อย่าให้ใครพลากเงินของคุณไปหนึ่งในวิธีที่ง่ายที่สุดเพื่อช่วยให้เงินปลอดภัยคือตั้งการแจ้งเตือนสำหรับทุกกิจกรรมที่เกิดขึ้นในบัญชีของคุณตัวอย่างเช่นแจ้งเตือนยอดเงินคงเหลือแจ้งเตือนยอดการซื้อสินค้าแจ้งเตือนการฉ้อโกงการแจ้งเตือนด้วยข้อความเหล่านี้มีประโยชน์เพราะหากบัญชีของคุณมีการเคลื่อนไหวผิดปกติมันจะเตือนคุณทำให้คุณรู้ได้ทันทีเพื่อให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นคุณควรตั้งรหัสผ่านให้ยากเข้าไว้โดยรหัสผ่านของคุณควรมีลักษณะไม่เหมือนใครตั้งให้ยาวและซับซ้อนเข้าไว้ถ้าบัญชีไหนมีระบบยืนยันตัวตน2ขั้นตอนคุณก็ควรตั้งระบบนี้ไว้ด้วยอย่าแจกจ่ายรหัสของคุณกับคนอื่นจงปกป้องรหัสพินของคุณรหัสพินที่คุณใช้เข้าบัญชีธนาคารหรือกดเงินจากตู้ ATM จากนักต้มตุ๋นที่รู้วิธีฉกฉวยข้อมูลของคุณเมื่อคุณเปิดบัญชีใหม่ที่เกี่ยวกับการเงินของคุณไม่ว่าจะเป็นประกันชีวิตหรือบัญชีเพื่อเป้าหมายอื่นๆคุณต้องใส่ชื่อผู้รับประโยชน์ลงในบัญชีของคุณการใส่ชื่อผู้รับประโยชน์ไม่ได้หมายความว่าคนคนนั้นจะเข้าถึงบัญชีคุณได้ตอนที่คุณยังมีชีวิตอยู่แต่เขาจะเป็นคนที่จัดการกับบัญชีของคุณตอนที่คุณจากไปแล้วคุณควรเก็บเอกสารสำคัญและข้อมูลทางการเงินเอาไว้ในตำแหน่งสำคัญของบ้านเพื่อให้ง่ายสำหรับคนที่คุณรักที่ต้องเข้ามาจัดการแบบไม่คาดคิด
การจัดเก็บเอกสารสำคัญไม่ได้มีประโยชน์แต่ตอนที่คุณเสียชีวิตแบบกระทันหันแต่มันยังมีประโยชน์มากถ้าคุณป่วยและต้องการความช่วยเหลือในการจัดการด้านการเงินดังนั้นจงสร้างแฟ้มสำหรับเหตุฉุกเฉินเพื่อเก็บเอกสารของคุณเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับกรมธรรม์ประกันภัยรายการค่าใช้จ่ายประจำกำหนดชำระและบัญชีที่ใช้ชำระ รายการบัญชีทางการเงินและเป้าหมายของแต่ละบัญชี รายการรหัสผ่านเพื่อเข้าถึงบัญชีออนไลน์หรือรหัสผ่านเข้าสู่ตัวจัดการรหัสผ่านของคุณทางออนไลน์พินัยกรรมและแนวทางการจัดงานศพหรือบริการอื่นๆเอกสารเหล่านี้ควรเข้าถึงได้ง่ายและควรมีคนที่ไว้ใจมากกว่าหนึ่งคนที่รู้วิธีเข้าถึงเมื่อจัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้วควรตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลปีละครั้งเพื่อให้ข้อมูลทันสมัยอยู่เสมอขอบคุณหนังสือดีๆเล่มนี้สูตรโกงของคนเก่งเงินถ้าคุณไปถามคนรวย10 คนว่าทำยังไงถึงจะรวยพวกเขาจะบอกวิธีที่ต่างกันไม่ว่าจะเป็นวิธีทำหรือวิธีคิดบางวิธีอาจจะเหมาะกับคุณและใช้ได้ผลบางวิธีอาจจะไม่เหมาะกับคุณและใช้ไม่ได้ผลแต่มันจะมีสิ่งหนึ่งที่ทุกคนในโลกนี้ใช้ได้ผลและคนรวยทุกคนก็ใช้เหมือนกันนั่นก็คือสูตรของความร่ำรวยไม่ว่าคุณจะเป็นใครไม่ว่าคุณจะมีความสามารถอะไรและไม่ว่าคุณจะทำงานหรือทำธุรกิจอะไรถ้าคุณทำตามสูตรนี้คุณจะรวยได้อย่างแน่นอนถ้าคุณอยากยกระดับฐานะการเงินของคุณให้รวยขึ้นสูตรง่ายๆของความรวยคือระดับความทะเยอทะยานบวกระดับความสามารถบวกระดับความกล้าบวกระดับความพยายามบวกระดับความมุ่งมั่นจะได้ผลลัพธ์เท่ากับชีวิตของคุณคนรวยทุกคนมี5สิ่งนี้และคนที่รวยระดับมหาเศรษฐีทุกคนจะมี5สิ่งนี้ในระดับที่สูงมากๆดังนั้นจงมีทั้ง5สิ่งนี้ให้มากที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้อย่างแรกที่คุณต้องมีถ้าอยากรวยคือความทะเยอทะยานจงทะเยอทะยานให้มากขึ้นเพราะสิ่งที่คุณเป็นและสิ่งที่คุณทำมันจะอยู่ที่ระดับความทะเยอทะยานของคุณคนทั่วไปฝันอยากนั่งเครื่องบิน First Class แต่มหาเศรษฐีฝันอยากนั่งเครื่องบินของตัวเองจงมองความทะเยอทะยานในแง่บวกจงตั้งเป้าหมายให้ใหญ่เข้าไว้แล้วยกระดับความสามารถของคุณด้วยการเรียนรู้และลงมือทำให้มากขึ้นคุณต้องมีความกล้ากล้าที่จะพาตัวเองไปหาโอกาสกล้าที่จะพาตัวเองไปเจอผู้คนกล้านำเสนอตัวเองและกล้าแสดงความสามารถของตัวเองออกมาคนรวยทุกคนมีความกล้ามากกว่าคนทั่วไปพวกเขาเอาชนะความกล้าได้ด้วยการลงมือทำด้วยความพยายามไม่ล้มเลิกความพยายามและความมุ่งมั่นไม่ย่อท้อคือสิ่งที่จะทำให้ความฝันของคุณเกิดขึ้นจริงคนที่หาเงินเก่งจะเป็นคนที่มีอะไรพิเศษกว่าคนทั่วไปคุณอาจมองว่าคนหาเงินเก่งเป็นคนเจ้าเล่ห์ฉลาดเกมโกงหรือเชื่อใจไม่ได้เพราะคุณมีความเชื่ออยู่ลึกๆว่าไม่มีใครที่จะหาเงินได้เยอะโดยไม่เอาเปรียบคนอื่นความจริงข้อหนึ่งก็คือไม่ว่าคุณจะเกลียดอะไรคุณจะไม่มีวันเป็นสิ่งนั้นได้ถ้าคุณคิดลบกับคนที่หาเงินเก่งคุณก็จะไม่มีวันหาเงินเก่งการคิดลบมันจะทำให้คุณปฏิเสธที่จะมองคุณสมบัติและความสามารถของคนที่เหนือกว่าคุณทำให้คุณไม่เรียนรู้เพื่อที่จะทำให้ได้อย่างเขาถ้าคุณเกลียดคนรวยคุณก็จะไม่มีทางเรียนรู้จากคนรวยเมื่อคุณไม่เรียนรู้คุณก็จะไม่มีทางรวยเช่นกันถ้าคุณเกลียดคนหาเงินเก่งมันก็ไม่มีทางเลยที่คุณจะเป็นคนหาเงินเก่งอย่างไรก็ตาม99%ของคนรวยคือคนหาเงินเก่งถ้าคุณอยากรวยคุณก็ต้องเป็นคนที่หาเงินเก่งให้ได้อย่างไม่มีข้อแม้ที่สำคัญคุณต้องคิดบวกกับการหาเงินโดยเฉพาะวิธีของคนที่หาเงินเก่งอย่างฉลาดคนหาเงินเก่งทั้งโลกมี3ข้อที่เหมือนกันคือ 1.
มีความฉลาดแน่นอนว่าคนหาเงินเก่งคือคนฉลาดแต่เขาไม่ได้ฉลาดเหมือนคนทั่วไปมันไม่ใช่เพราะสมองดีไม่ใช่เพราะการศึกษาดีหรือมีความรู้เยอะแต่มันเป็นเพราะพวกเขาเป็นคนชอบคิดชอบหาไอเดียและชอบวางแผนพวกเขาไม่เคยหยุดคิดถึงวิธีที่จะหาเงินไม่เคยหยุดหาไอเดียที่จะสร้างสรรค์และทำอะไรบางอย่างเพื่อให้คนซื้อมัน ถ้าคุณอยากเป็นคนหาเงินเก่งจงเป็นนักคิดจงโฟกัสที่ความท้าทายอย่าโฟกัสที่เงิน 2. ความกล้าไม่มีคนหาเงินเก่งคนไหนที่ไม่กล้าเพราะความกล้าจะทำให้เข้าหาผู้คนกล้าพูดกล้าขายและกล้านำเสนอตัวเองความกล้ามันจะทำให้คำพูดและการกระทำของคุณน่าสนใจมากขึ้นถึง10เท่า ถ้าคุณกล้าเข้าไปทำความรู้จักผู้คน มันจะทำให้คุณเปลี่ยนจากคนธรรมดาเป็นคนที่น่าดึงดูด ถ้าคุณกล้านำเสนอบางสิ่ง คุณจะทำให้ก้อนหินธรรมดากลายเป็นอัญมณีในความรู้สึกของผู้คนที่อยู่ตรงหน้าคุณได้ ความกล้า มันจะทำให้คุณขายเกือบทุกสิ่งในโลกได้ เคล็ดลับที่จะทำให้คุณกล้าไม่ใช่การนึกถึงเงิน แต่มันคือการนึกถึงสิ่งที่คุณต้องการมากที่สุดในชีวิต ซึ่งเงินนี่แหละที่จะทำให้คุณได้มันมา ไม่ว่าคุณจะต้องการเวลา ต้องการอิสระ ต้องการชีวิตที่สะดวกสบาย ต้องการธุรกิจในฝัน ต้องการสุขภาพที่ดีหรือต้องการอะไรก็ตาม จงนึกถึงสิ่งที่คุณต้องการมากที่สุดในชีวิต แล้วคุณจะกล้าทำทุกสิ่งที่คุณไม่เคยทำ และเมื่อคุณทำแล้ว คุณจะชอบมัน 3. ความขยัน คุณไม่มีวันเป็นคนหาเงินเก่งถ้าคุณขี้เกียจหาเงิน เพราะคนหาเงินเก่งต้องขยัน ต้องคิด ต้องหาไอเดีย ต้องวางแผน ต้องโทร ต้องส่งข้อความ ต้องออกไปหาผู้คน ต้องสังสรรค์และต้องทำบางสิ่งตลอดเวลา ยิ่งคุณเริ่มจากศูนย์คุณยิ่งต้องขยัน ต้องตื่นเต้นและต้องมีความสุขสุดๆกับการหาเงิน จงจำเอาไว้ว่าสิ่งที่คุณทำซ้ำๆในช่วงเวลานานพอ มันจะกลายเป็นตัวคุณ และถ้าคุณมีความฉลาด มีความกล้าและมีความขยัน การหาเงินจะกลายเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณ สาเหตุที่ในโลกนี้มีคนเพียง1%ที่ประสบความสำเร็จและร่ำรวย อาจเป็นเพราะคน99%มัวแต่คิดแต่ไม่ลงมือทำ มีเพียงคน1%เปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่ทั้งคิดทั้งวางแผนและลงมือทำ หรืออาจจะเป็นเพราะคน99%ลงมือทำแล้วล้มเลิกไปก่อน มีคนเพียง1%เท่านั้นที่มีวินัย มีความอดทนและลงมือทำอย่างจริงจังจนบรรลุผลสำเร็จ เหตุผลที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งอาจเป็นเพราะว่าคน99%ไม่กล้าเป็นตัวของตัวเอง มีคนเพียง1%เปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่กล้าเป็นตัวของตัวเอง การกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองจะทำให้คุณมั่นใจในตัวเอง มั่นใจว่าคุณดีพอในแบบที่คุณเป็น จงจำเอาไว้ว่าเมื่อคุณเป็นตัวของตัวเองแล้วคุณจะทรงพลัง ไม่ว่าคุณจะล้มเหลวกี่ครั้ง จงพยายามต่อไป จงปลดปล่อยสิ่งที่คุณเป็นออกมาให้โลกได้เห็น เพราะบางสิ่งที่แตกต่างในตัวคุณจะสร้างความสำเร็จให้กับคุณ อย่าทิ้งความเป็นตัวเองเพื่อให้คนอื่นยอมรับในตัวคุณ จงเป็นสิ่งที่คุณชอบไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นชอบ ไม่มีใครเพอร์เฟกต์และไม่มีใครเป็นที่รักของคนทั้งโลกได้ แต่ทว่าการเป็นตัวของตัวเองและยอมรับในตัวเองคือสิ่งที่สำคัญที่สุด คนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลกนี้ไม่ใช่คนเก่งที่สุด แต่คือคนที่เป็นตัวของตัวเองมากที่สุดต่างหาก ดังนั้นจงเป็นตัวของตัวเองแล้วคุณจะประสบความสำเร็จ ขอบคุณหนังสือวิธีเป็นคน1%ที่หาเงินเก่งที่สุด ความลับแห่งความมั่งคั่งจากการหาเงิน การเก็บออมและการทำให้เงินงอกเงย หลักการในหนังสือเล่มนี้สามารถนำไปใช้ได้ตลอดกาล ถ้าตลอดหลายปีที่ผ่านมา คุณเป็นคนที่ทุ่มเททำงานหนักเพื่อหวังว่าสักวันจะเป็นเศรษฐี แต่จนถึงทุกวันนี้ถุงเงินของคุณก็ยังว่างเปล่า จงตั้งปณิธานของคุณให้แน่วแน่
นับตั้งแต่วันนี้ แล้วบอกกับตัวเองว่า ฉันจะต้องมั่งคั่งร่ำรวย จากนั้นก็ทำตาม7วิธีนี้ เพราะมันจะช่วยให้คุณมั่งคั่งร่ำรวยได้ วิธีที่1ทำให้ถุงเงินของคุณเพิ่มพูน เงินทั้งหมดที่หามาได้ คุณต้องใช้จ่ายเพียง9ส่วน อีก1ส่วนคุณต้องเก็บออมเอาไว้ จงบอกตัวเองว่า ส่วนหนึ่งของเงินทั้งหมดที่หามาได้ เป็นของฉันที่จะต้องเก็บรักษาไว้ จงพูดกับตัวเองแบบนี้ทุกเช้ากลางวันและเย็น จงจดจำเอาไว้เสมอว่า ต้องเก็บออมไม่น้อยกว่า1ใน10ของเงินที่หามาได้ การทำแบบนี้จะทำให้เงินของคุณพอกพูนขึ้น ทุก1ส่วนที่คุณเก็บออมไว้ มันจะเพิ่มพูนขึ้น มันจะทำให้ถุงเงินของคุณหนักขึ้น และถุงเงินของคุณมันจะเต็มแน่นได้ในที่สุด วิธีที่2จงควบคุมการใช้จ่ายของคุณ สิ่งที่เราเรียกว่าค่าใช้จ่ายที่จำเป็น มันจะเพิ่มขึ้นจนเท่ากับรายได้ของเราเสมอ ดังนั้นอย่าสับสนระหว่างค่าใช้จ่ายที่จำเป็นกับความปรารถนาของคุณ มนุษย์ทุกคนมีความปรารถนามากเกินกว่าที่พวกเขาจะตอบสนองมันได้ เพราะฉะนั้นจงศึกษาการใช้ชีวิตของคุณให้ละเอียด แล้วคุณจะพบค่าใช้จ่ายที่สามารถลดให้น้อยลงและตัดทิ้งไปได้ จงจดบันทึกค่าใช้จ่ายของคุณ จงปกป้องถุงเงินของคุณด้วยการจัดสรรงบประมาณค่าใช้จ่าย ให้จ่ายแต่สิ่งที่จำเป็น จ่ายเพื่อความสุขของคุณ และเพื่อตอบสนองความปรารถนาอันควรค่าของคุณ จ่ายทุกอย่างได้ แต่ต้องไม่เกิน9ใน10ส่วนของเงินที่หามาได้ทั้งหมด วิธีที่3จงทำให้เงินของคุณงอกเงยขึ้น เมื่อฝึกเก็บออมเงินแล้ว เมื่อรู้จักปกป้องเงินด้วยการควบคุมค่าใช้จ่ายได้แล้ว จากนี้ก็ต้องหาวิธีให้เงินทำงานเพื่อให้เงินงอกเงย อย่าลงทุนโดยไม่มีความรู้ เพราะมันจะทำให้คุณสูญเสียเงินทั้งหมดไป คุณต้องลงทุนในตัวเอง เพื่อจะได้เรียนรู้วิธีที่จะทำให้เงินของคุณหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย จงเรียนรู้วิธีที่จะทำให้เงินแต่ละบาททำงานให้คุณ เพื่อให้มันออกลูกออกหลานเป็นรายได้ให้กับคุณ วิธีที่4ปกป้องทรัพย์สมบัติของคุณจากการสูญเสีย หลักการสำคัญประการแรกในการลงทุนก็คือ ความมั่นคงปลอดภัยของเงินทุนของคุณ ก่อนจะยอมลงทุนคุณต้องศึกษาอย่างรอบคอบ อย่าหลงผิดไปกับความฝันลมๆแรงๆ อย่าหลงผิดไปกับความมั่งคั่งที่จะได้มาอย่างรวดเร็ว ก่อนที่คุณจะวางใจเอาเงินไปลงทุนด้านใดก็ตาม จงศึกษาอันตรายต่างๆที่อาจมีอยู่เต็มไปหมดในการลงทุนนั้นๆ จงอย่ามั่นใจในตัวเองมากเกินไป คุณควรจะขอคำปรึกษาจากผู้ที่มีประสบการณ์ในการนำเงินไปสร้างผลกำไรจะดีกว่า จงปกป้องเงินของคุณด้วยการลงทุนในกิจการที่ปลอดภัยซึ่งคุณสามารถเรียกเงินทุนคืนได้ทุกเมื่อ วิธีที่5จงทำให้เคหสถานของคุณเป็นการลงทุนที่มีผลกำไร ไม่มีครอบครัวใดจะมีความสุขกับชีวิตได้เต็มที่ ถ้าพวกเขาไม่มีบ้านเป็นของตัวเอง ดังนั้นจงเป็นเจ้าของบ้านของคุณเอง การมีบ้านเป็นของตัวเองจะสร้างความมั่นใจ และทำให้มีมานะในการทำงานมากขึ้น การจ่ายเงินค่าเช่าบ้านไม่ทำให้คุณมีบ้านเป็นของตัวเอง แต่การจ่ายเงินผ่อนบ้านไม่กี่ปี เมื่อผ่อนหมดเราก็จะมีบ้านเป็นของตัวเอง วิธีที่6จงประกันรายได้สำหรับอนาคต มีหนทางมากมายที่คนเราสามารถเตรียมการอย่างปลอดภัยให้แก่อนาคตของตัวเอง การทำประกันชีวิตก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เราจ่ายเงินไว้แล้วได้ผลตอบแทนภายหลัง มันสามารถเป็นหลักประกันในอนาคตให้เราได้ วิธีที่7จงเพิ่มพูนความสามารถในการหาเงิน สิ่งที่มาก่อนความสำเร็จคือความปรารถนาที่ชัดเจน ความปรารถนาที่ชัดเจนจะทำให้เราเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ การเรียนรู้และพัฒนา
จะทำให้เรามีความสามารถมากขึ้นและมีความชำนาญมากขึ้นสิ่งเหล่านี้จะทำให้เราหาเงินได้มากขึ้นและสะสมทรัพย์ได้มากขึ้นจงสร้างพลังอำนาจของตัวเองจงศึกษาให้เป็นผู้รู้มากขึ้นและจงฝึกความชำนาญให้มากขึ้นเราไม่อาจปฏิเสธได้ว่าเงินตราคือเครื่องมือที่ใช้วัดความสำเร็จของทางโลก เงินตราคือสิ่งที่ทำให้เราสามารถหาความสุขจากสิ่งที่ดีที่สุดในโลกใบนี้ เงินตรามีเหลือเฟือสำหรับผู้ที่เข้าใจในกฎง่ายๆของการหาเงิน การจัดการเงินตราในยุคปัจจุบันยังคงใช้กฎเดียวกับที่เคยใช้ควบคุมมันได้ ในยุคที่มีเศรษฐีเดินกันเกลื่อตามท้องถนนของนครบาบิโลนเมื่อ 6,000 ปีก่อน ดังนั้นจงตั้งใจและทุ่มเททำงานหนัก ทำตามกฎ5ข้อของทองคำ ทำครั้งแล้วครั้งเล่า แล้วคุณจะประสบความสำเร็จและร่ำรวย 1. ทองคำย่อมหลั่งไหลมาเรื่อยๆสู่ทุกคนที่เก็บออมไม่น้อยกว่า1ใน10ของรายได้ทั้งหมด เพื่อสร้างหลักฐานสำหรับอนาคตของตนเองและครอบครัว 2. ทองคำย่อมเต็มใจทำงานอย่างขยันขันแข็งให้กับเจ้าของผู้ชาญฉลาดที่รู้จักนำมันไปใช้ให้เกิดดอกผลทวีคูณขึ้น 3. ทองคำย่อมภักดีเหนียวแน่นกับเจ้าของผู้รอบคอบที่นำมันไปลงทุนภายใต้คำแนะนำของคนที่ฉลาดในการจัดการ 4. ทองคำย่อมหลุดลอยจากมือของคนที่นำมันไปลงทุนธุรกิจหรือจุดประสงค์ที่เขาไม่คุ้นเคยหรือที่ผู้เชี่ยวชาญในการเก็บรักษาทองคำไม่เห็นด้วย 5. ทองคำย่อมหลบหนีจากคนที่บังคับให้มันหารายได้แบบเป็นไปไม่ได้หรือจากคนที่ทำตามคำแนะนำล่อใจของคนเจ้าเล่ห์เจ้าอุบายหรือจากคนที่นำมันไปลงทุนด้วยความอ่อนประสบการณ์และด้วยความปรารถนาอันเพ้อฝันของตนเองจงปฏิบัติตามหลักการด้านการเงินที่เขียนไว้ชัดเจนในหนังสือเล่มนี้เพื่อไปสู่ชีวิตที่สมบูรณ์พูนสุขขอบคุณหนังสือเศรษฐีชี้ทางรวยขอให้วันนี้ของคุณเป็นวันที่ดีและมีความสุขขอให้วันนี้ของคุณเป็นวันที่ดีกว่าเมื่อวานขอบคุณที่เข้ามารับฟัง Key Story ถ้าชอบกดไลค์ถ้าคิดว่าดีและมีประโยชน์กดแชร์ให้คนที่คุณรักและถ้ารักในการพัฒนาตัวเองกดติดตามเลยค่ะ